ได้เดินทางมาถึงมณฑลพิธีวัดพระธาตุเจ้าสิริจอมตองในวันนี้ตอนนี้ครูบาอาจารย์เดินทางที่เราได้กราบอาราธนานิมนต์เดินทางมาถึงเป็นส่วนใหญ่และกำหนดการเวลาของเราก็ถึงกาลเวลาที่จะได้ประกอบพิธีอันเป็นมังคลกรรมในการสวดอบรมสมโภชพระมหาธาตุเจ้าจอมตองของเฮาศรัทธาญาติโยมสาธุชนที่อยู่บริเวณตังลุ่มศาลาเจริญพรขึ้นมาตังบนตอนนี้เฮาจะได้ประกอบพิธีอันเป็นมังคลกรรมเป็นลำดับต่อไปครับได้โอกาสอันเป็นมงคลเก้าขอกราบนิมนต์หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีเจ้าอาวาสวัดพระธาตุเจ้าสิริจอมตองได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยหน้าสัตพันธ์ศรัทธาญาติโยมเฮาปนมมือขึ้นจะได้บูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพียงกันเจริญศรัทธาเฮาทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยสมทานอเบญจศีลพร้อมกันนะครับอิมินาสกาเลนะทังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะทังธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะทังสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามายังพันเตติสาลาเนนะสหะปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมายังพันเตติสาลาเนนะสหะปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมายังพันเตติสาลาเนนะสหะปัญจศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังกัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ทิสรณะกมานังนิทิตัง อามะพันเต ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวละมะนีสิกขาปะตังสมาติยามิ อาตินนาตานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาตินนาตานาเวละมะนีสิกขาปะตังสมาติยามิ กาเมสุมิสสาจาลาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาลาเวละมะนีสิกขาปะตังสมาติยามิ มุสาวาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาตาเวละมะนีสิกขาปะตังสมาติยามิ สุลาเมรยามัจจปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุลาเมลายามาจาปมาตัฏฐานาเวละมณีสิกขาปะตังสมาติยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสิเลนะสุขติงยันติสิเลนะโภคสัมปตาสิเลนะนิพุติงยันติตัสสมาสิลังวิโสทะเย สาธุสาธุสาธุ ครับในโอกาสลำดับต่อไปศรัทธาญาติโยมขอชี้แจงศรัทธาญาติโยมที่นั่งใกล้เทียนเนอะนั่งใกล้เตียนทั้งหมดขยับหน่อยเนอะโยมเนอะหันเตียนอยู่ตั้งหน้าขยับหน่อยนะครับจะได้เจริญพรเจ้าภาพแล้วก็นิมนต์ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระได้ไปจุดเตียนขยับนะครับ เจ้าหน้าที่เตรียมชนวนเตรียมพร้อมเนอะตอนนี้โอกาสกาลเวลาเราพร้อมแล้วเรา
เราจะได้ประกอบพิธีในเบื้องต้นจะได้ทำการจุดเทียนมงคลต่างๆ จะได้กราบไหว้สาครูบาอาจารย์พระเถระในพระอารามแล้วก็จะได้เจริญพรญาติโยม ถ้าได้ยินชื่อก็เจริญพรลุกมาจุดเทียนตามลำดับครับ ในเบื้องต้นเก้าขอกราบนิมนต์หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์ ได้เมตตาจุดเทียนพุทธวิปัสสีเล่มหน้าตู้เตียนใจนะครับ กราบนิมนต์ครับศรัทธาญาติโยมที่นั่งบริเวณรอบๆเจริญพรประนมมือขึ้นเน้ออธิษฐานจิตเอาบุญเอาบารมีโดยหลวงพ่อโดยพร้อมเพรียงกันนะครับเล็บรูปที่สองเก้าขอนิมนต์ท่านอาจารย์ท่านเจ้าคุณพระอมรเวที จุดเตียนพุทธมงคลซ้ายนะครับกราบนิมนต์ครับรูปที่สามขอกราบนิมนต์ท่านอาจารย์ท่านพระครูปรัตสุวัฒนมงคลสิทธิคุณ จุดเตียนมงคลขวานะครับ แล้วขอเจริญพรญาติโยม จุดเตียนนวโลกุตระเก้าเล่มบริเวณตั้งหน้านี่เนอตั้งหน้าหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีเนอญาติโยมที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้ให้ลุกมาเลยนะครับ เตรียมพร้อมนะครับก่อนอื่นเบื้องต้นกับนิมนต์ท่านอาจารย์ท่านพระครูวิบูลย์สุวรรณวัฒน์จุดเตียนนวโลกุตระธรรมเล่มที่หนึ่งกับนิมนต์นะครับ ตรงกลางตรงบนนะครับอาจารย์หน้าสัตพันธ์เลยครับ หน้าสัตพันธ์เล่มบนเลยครับญาติโยมดังต่อไปนี้ให้ลุกมาเลยเนอท่านที่หนึ่งคุณป้อสงวนพิทักษ์สิทธิ์เจริญพรลุกมาข้างหน้าเลยนะครับ คุณพ่อสงวนพิทักษ์สิทธิ์อันที่สองคุณแม่วิไลพรพิทักษ์สิทธิ์ท่านที่สามคุณวรรณะธรรมศิวาศักดิ์ท่านที่สี่คุณสุพรามณีธรรมศิวาศักตินะครับ เจริญพรจุดเล่มถัดลงมาเลยเนอะข้างบนเนี่ยท่านละหนึ่งเล่มครับ ท่านที่ห้าคุณปรวตีธรรมศิวาศักติท่านที่หกคุณปรียาสุขเบญจสิริสุขเบญจสิริครับท่านที่เจ็ดคุณกมลชนกสนิทกลางท่านที่แปดคุณนิสาสุรเดชนนทกุลเจริญพรท่านที่อาตมาได้เอ่ยนามไปแล้วให้จุดข้างหน้านะครับหน้าบริเวณที่สัตพันธ์เป็นเทียนนวโลกุตระธรรมทั้ง9เล่มครับแล้วท่านต่อไปที่จะได้เอ่ยรายนามจะได้เจริญพรจุดเทียนธาตุทั้ง4ธาตุทั้ง4จะอยู่4มุมนะครับให้สังเกตราชวัตรนะครับให้สังเกตราชวัตรจะมีเทียนอยู่4เล่ม4มุมครับธาตุทั้ง4คือธาตุดินน้ำลมไฟทั้ง4ทิศจากเล่มนี้ก่อนนะครับฝั่งนี้นะครับเจริญพรคุณครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะศรัทธาญาติโยมที่นั่งอยู่ก็ประนมมืออธิษฐานในจิตในใจเนอะนะอธิษฐานเอาบุญด้วยกัน ถือว่าเป็นประเพณีที่เราได้จัดสืบทอดสืบต่อกันมา เจริญพรคุณโยมเบญจาโคสิทธิ์ชัยวัฒน์เจริญพรมุมนั้นคุณเบญจาโคสิทธิ์ชัยวัฒน์ดูเจ้าหน้าที่เทียนชนวนเลยเนอร์นะอยู่ตรงไหนนะครับท่านที่สองเจริญพรคุณไพศาลเสียงหานท่านที่สามเจริญพรคุณแม่จิราพรนัทธรรมพัฒน์ครับท่านที่สี่เจริญพรคุณอรุณีเดชพิทักษ์ทั้งสี่มุมนะครับไปทีละมุมนะครับและอีกท่านนี้ขอเจริญพรมานั่งที่หน้าท่านหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์ได้จะให้เป็นตัวแทนจุดเตียนขันห้านะครับเจริญพรคุณอาณาจักรพิมพ์สารนะครับพิมพ์สารนะครับขออภัยสำหรับญาติโยมรายชื่อนะครับอันพิษนะขอสุมาอภัยที่ได้อาจจะรายนามพิษพลาดไปนะเจริญพรเดี๋ยวคุณโยมรอสักครู่นั่งรอได้เลยเจ้าหน้าที่เตียนชนวนหากจุดพร้อมแล้วเอาเตียนชนวนมาข้างหน้าเนอนะครับเอาเตียนชนวนข้างหน้าญาติโยมเพื่อนั่งอยู่ประจำที่นะครับญาติโยมหากจุดเทียนเรียบร้อยเพื่อนั่งอยู่ประจำที่เจ้าหน้าที่เตียนชนวนดึงออกสั้นเลเนอร์เอามาตั้งหน้าโยมอาณาจักรได้จุดเตียนขันห้าทั้งห้าเล่มเลยนะโยมเนอจุดทั้งห้าเล่มเลยเนอแล้วจะได้นิมนต์ท่านอาจารย์จะได้นิมนต์ท่านอาจารย์ท่านพระครูพุทธศาสตร์สุปดิษฐ์ได้โยงขันห้าตามอริยประเพณีล้านนาเป็นลำดับไปอธิษฐานเลยลูกอธิษฐานแล้วจุดด้วยกันเลยแล้วกับนิมนต์หลวงพ่อท่านพระเจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์ได้เป็นตัวแทนศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาได้โยงขันห้าไว้นะครับกับนิมนต์โยสันเนสิโนวะลาโปธิมูเลมาลังสะเสนังมหันติงวิจโยสัมโพธิมากันจิงอนันตัญญาโนโลกุตโมตังปนัมมามิพุทธังตังปนัมมามิธัมมังตังปนัมมามิสังฆังตังปนัมมามิกัมมทานะกัมมทานังสาธุสาธุโอกัสสะพันเตคานเดปปัญญาลัตนะพันแพ้พระแก้วเจ้าตั้งแห่พระการอันทะลงยังอนันตาติคุณญาณอันวิเศษนั้นเป็นที่พึ่งแก่เทเวศและสัพพะหมู่สัตตาส่วนอัจฉริในวันนี้ก็เป็นวันดีทิฏฐิอันวิเศษเหตุว่าเดือนเก้าเพ็งอบรมสมโภชพระทักขิณโมลีถาดเจ้าบัดนี้เจ้าสมณะศรัทธา
และมูลศรัทธาบุคาตั้งหลายตั้งสองกันนะกะนานายตั้งไปในและไปนอกไปในไม่มีไว้สาปาลมีธรรมประดิษฐ์พระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีเจ้าอารามธิปติวัดพระธาตุเจ้าสีจอมตอง พร้อมกำโดยปีโกสามเณรผู้ช่วยเจ้างาวาดโยตนโยององหนแห่งห้องไปนอกไม่เมกุรุปัฏฐากสันนิบาตตันเขาจุดหนุ่มเท่ายิงใจก็ได้ปากันสนงคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังตุปาบุพาลาจาดวงดอกเข้าตอกดอกไม้และลำเตียนมาจำเนียนเวียนวางตั้งไว้ใส่ในเนื้อคานปันเป็นแหกโกดากส่วนปัตมวิภาคเบื้องต้นหัวตีโมขาตั้งลายขอถวายปุจญายังพระมุนีตนสักสวาดกับตั้งพระบาทและสรีลาธาตุเจดีย์ตั้งเกาไมสาเลมหาโพธิลูกขจาตนั้นมีหลายโกฏมากนานา ส่วนตุติยะภากางันทวนสองแงมบ่อเศร้าขอถวายปุจญายังพระนาวโลกุตลธรรม เจ้าเก่าพระการ10กับตังพระปริญญาติธรรมมนุลานเลิศแล้วอันเป็นปฏิบแก้วส่องมากาต่างส่วนตาตียาวานนันทวนสามแงมบ่อนเศร้าขอถวายปุจญายังพระอริยสังฆเจ้าทั้งหลายไม่มีพระอัญญากุลทัญญาถิ่นเจ้าเป็นก้าวตลับต่อเต่าถึงสมุติสังขาบัดนี้เป็นปริโยสารส่วนจตุทาวานอันทวนสี่งามล้นที่บังอาจสั่งขัญญาขอถวายปุจญายังกุลปัสมัทธกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานดวงวิเศษนั้นเป็นเหตุหรือปัญสัตทั้งหลายได้ลอดยอดถึงเวียงแก้วยอดเดลปานส่วนปัญจมาวานโกถากอันทวนคบหาผู้ขาตั้งหลายขอถวายปุจญายังกุลครูบาอาจารย์เจ้าผู้สั่งสอนยังกรรมฐานตั้งหลายไม่มีพระมหากัสสปะถิ่นเจ้าเป็นก้าวทลาบต่อเต่าถึงครูบาอาจารย์ครูบาเจ้าสีวิตใจครูบาเจ้าใจยะวงศาครูบาพระบาทตากผ้าครูบาเจ้าพรหมจักรและหลวงปู่ครูบาพระพรหมมงคลนั้นเป็นครูบาอาจารย์แห่งผู้ขาดตั้งหลายบาทนี้ผู้ขาดตั้งหลายขอนบน้อมใบลวดขอสุมาล้อนว่าสมณะสัทธาและมูลสันดาผู้ขาดตั้งหลายได้ประมาทตั้งอเนกญาติหลอนด้วยกายญาวจีมโนกรรมยินสีตั้งอกอริยบทตั้งสี่รู้แจ้งที่ได้กระทำก็ดีบ่รู้แจ้งที่ได้กระทำดังอันก็ดีผู้ขาดตั้งหลายก็กลัวเป็นตัวขอพระแก้วเจ้าโพธิคุณนาจุงมีธรรมเมตตาไหวนาปฏิกังรับเอายังปรมามิสาปุจจาสุมาแห่งผู้ขาดตั้งหลายแล้วจริงอัจฉริเตสนาคามาละโลดโอดเสียยังโตสัสนาโตโพธิกายเป็นอติวิปากโกอโหสิกรรมขออย่าได้เป็นนิวรณธรรมกรรม
อันแก่นกล้าอันจังห้ามฮับตับเสียนยังหุ่นต่างอันจักขึ้นเมื่อสู่จันฟ้าและนิลปานขอเป็นอุตตมตานนันประเสริฐมุดใสแก่เจ้าสมณสัตตามูลสัตตาผู้ขาดต่างหลายนั้นจุงจังมีเตียงแต่ดิลีปุตตาปุจจามหาติจาธรรมปุจจามหาปัญญาสังฆปุจจา มังอาลาภาปุจจาลาหิปุจจาญาโตปุติญาติจาสาวกเกปะปัญจสมาติกันเตตินเนโสกัปปริเตเวตาติเสปุจจาญาโต เนปุเตอากุโตนัสสกาปุญญสังกาตุงอิเมตมะปิเกนะจิมินาคิตุปัมบุปาลาจาปุจจากลวะกัมเมนาเมตตายาบุตรสาตสนัญจาลภามิหังยาวนุปาจโตพุทโธเมตตายโยเตวะโปจิโตสังสาเลสังสลันโตปิอัปปัญเยนะขมามิหังนิปานะปัจจโยตุโนนิจจัง ท่านอาจารย์ท่านพระครูพุทธศาสตร์สุปดิษฐ์ได้โยงขันธ์ห้าเป็นที่เรียบร้อยลำดับต่อไปจะได้เจิมและเป็นลำดับต่อไปเก้ากับนิมนต์เดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีเจ้าวาดวัดพระธาตุเจ้าสรีจอมตองได้เมตตาเจิมเตียนใจแล้วก็จุดเตียนใจเป็นลำดับไปเมื่อหลวงพ่อท่านเจ้าคุณได้เมตตาเจิมเตียนใจเป็นที่เรียบร้อยเราขอกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระทุกรูปได้สวดคาถาจุดเตียนใจเป็นลำดับไปนะครับศรัทธาญาติโยมอยู่ในอาการอันสงบเนอะจะได้จุดเตียนใจหรือว่าเตียนมหาใจมงคลเป็นเตียนมงคลเล่มเอกของมณฑลพิธีที่นี่ที่เฮาท่านทั้งหลายได้กราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ได้มาเจริญพุทธมนต์สวดมนต์ตันสมโพธิพระบรมธาตุในโอกาสประเพณีประจำปี 2568 นี้เมื่อตอนนี้หลวงพ่อท่านเจ้าคุณได้ได้เจิมเตียนเรียบร้อยหลวงพ่อจะได้อธิษฐานจิตแล้วจะได้จุดเตียนใจกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ได้สูตรคาถาจุดเตียนใจโดยพร้อมกันณบัดนี้ครับพุทโธสัพพัญโยตัญญาโนธัมโมโลกุตตันโลวาโรสังโฆมังคัมพัลลันโตจังอิเจตังรันตันนันตายังเอตัสสังอนุภาเวนะข้าอุปัฏฐวาอันตรายาจนาสันโตสัพพะโสถีภาวันตุเตก่อนที่จะได้อาราธนาพระเถรานุเถระได้สูตรมนต์เจริญพุทธมนต์สวดมนต์ตันอาตมาภาพขอเจริญพรคุณแม่อำพันธ์พรหมเสนมาเป็นตัวแทนพี่น้องศรัทธาญาติโยมได้จุดเตียนน้ำมนต์ที่บาทน้ำมนต์บริเวณตั้งหน้าเจริญพรโยมแม่อยู่ตั้งใดมาตั้งเพเนอร์
วิปัตติปฏิภาหายาสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะทุกขวินาศยาผลิตังพลูธมังคลังวิปัตติปฏิภาหายาสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะพยาวินาศยาภริตังพลูธมังคลังวิปัตติปฏิภาหายาสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะโรกาวินาศยาภริตังพลูธมังคลัง ภริตวานเมตตังสเมตาพทันตาอวิคิตาจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจะลุเปคิริสิขรตเตจันตลิเควิมาเนทีเปรเทจารเมตรวนากหเนรัมวัตุมิเคเตภูมิทานโยจันตุโลกปลาลาจายมลาจาอินโดเวสสุวรรณลาจาอริยเมตไตรโยโพเดสันทาวการนโยอริยสาวกาจาปุณโดนจนากัลยาณาจาสมาธิทิเยวาพุทเทปัสสนาธรรมเมปัสสนาสังเคปัสสนาพุทเทสัครวานธรรมเมสัครวานสังเคสัครวาอิโตทานะโตยาวะปรัมราอิมาสมิงสุจักวาเลสุเทวันตายังมุนิวรวัจนังสานทโวเมสุนันโตธรรมัสสวนากาโลยัมปทันตาธรรมัสสวนากาโลยัมปทันตาธรรมัสสวนากาโลอะยัมปทันตาสมันตาจักวาเลสุอัตรกัจจันตุเตวตาสัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมขทังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปัญจมาเลจิโนนาโตปันโตสัมพุทธิมุตตัมมังจตุสัจจัง สิสิธรรมจังกังปวันตะเย เอเตนะสัจจวัจเจนะโหนตุเตจายังมังคัลลังอาคิปะโหมโบปังชินเนดาตวาหสิติกัปปะโกรติโยอภิลุปโปมหาปัญโยดาเลนโต กัตตยัง นิพพานังปรมังสุขังพุทธังสรณังกัจจามิธัมมังสรณังกัจจามิสังฆังสรณังกัจจามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจจามิตุติยัมปิ ธัมมังสรณังกัจฉามิ ตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจจามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจจามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจจามิตติ ยัมปิสังฆังสรณังกัจฉา จามินะโมเมสัมปะพุทธานังตัวติงสาวาลาลักขโนตันนังกะโลมาวิโลเมตังกะโลมายาโสสะลานังกะโลโลกายโตติปังกะโล โจตินทโลโกนทันโยจนะปะโมโคมัง กะโลปุลิสัสสัมโพสุมาโนสุมาโนดิโลเลวะโตลันติวัตโน โสภิโตโกนาสัมปันโนอนุทัสสิจาโนตโมปันตุโมโลกาปโจโตนาลาโทวาลาสาลาติปันตุโม มุต ต ตะ โล โลสัตตะสะโลสุเมโตอาคาภุคาโลสุจโตสัพพะโลกะโพปิยาทัสสินาลาสัพโพอันตตัสสิกาโลนิโกธัมมทัสสิตโมโนโสสิตโตอาสัมโมโลเกติโสจาวาดาตปัสสิจานุปโมสิกิสัพพะอิโตสัตตาเวสสะโพสุขตายาโกกะคุสันโดสัตตาวะโหโคนาคามโน นัญจา
ตัสสะโพธิลิสัมปันโนโมสักกายะปุงคาโวอันดาวิสันติสังฆตาอิเมพุทธามาหิติกากาโลนาปุณณสัมปันนาสปาโลกาภิปูจิตาพุทธมาคาภุคาลาเตปิสังฆาปุณณาสุปิธรรมตังปะดังเอเตพุทธาติตาจามังคลาหุนติสัพพตาดาวิสติเมพุทเทมิสัมปันตันเตสังญาเนนะสีเลนะขันติเมตตาภเลนะจาเตปิโนอนุรักขันโตอโรคาเยนะปานิสันตัสสะหัสสะนิตุขติโสนะปัจจติอัตถวิสติปุณตปาลิตังเมตตโยอุตตโลละโมปัสสิโนโกสัลลาภิปุติกาโสนะจะสังกิจโจลายโยโพธิสัตตาอิเมตัสสานุกัมเมนะสัมโพธิปะปุณิสันติอนาคาเตนปัญญาสัตตาทิลาลัตถปยาคาลนาสิยุงอนุกัมเมนะสัมโพธิปะปุณิสันติอนาคาเตเตนะสัจจวัจเจนะโหนตุเตจยมังคลังเอวะเมสุตังเอกังสัมมายังภะคะวะสักเกสุวิหารันติกัมปิลังวันตุสามิงมหาวันเนตาภิกขุสังเกนะสัตติปัญญามันเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพหิวะอรหันเตหิตัสสะหิจาโลกาตาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันเดปันติตาหุนติภะคะวันตังดัสสะนัญญาภิกขุโอยันตุนังสุทธาวัสสะกายิกานังเทวานังเอตาดาโหสิหยังโขปัคควาสะเกโสวิหารติกาปิลาวัตถุสามิงมาตาภิกขุสังเขนะสัตติงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจาโลกาธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปาติตาอุนติภะคะวันตังดัสสะนัญญาภิกขุสังฆัญจายันโนนามายัมปิเยนะภะคะวะเตนุปัสสังฆามัยยามาอุปัสสังฆามิตวาภะคะวันโตสันติเกปัจเจกคาถาภาสัยยามาติอัตถโคตาเทวตาสยัตถปินามาภาลวะปุริโสสัมมิจิตังวาภาลังปัสสะระยะปัสสาริตังวามิจยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเตเวสุอันตรายตาภะคะวะโตปุระโตปัตโตระหังสุอัตถโพภวันตังอภิวาเดตวะเอกามันตังอัตถังสุเอกามันตังทิตาโคเอกาเทวตาภะคะวะโตสันติเกมังคทังอาภาเจสัมมาโยปวัตนัสสมิงเทวกายาสัมมาคตาคตัมหาอิมังธรรมะสัมมายังทักขิตาเยวติอัตถโคอัปปะลาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคตังอัปปสิตัตระภิกขโวสัมมาทะหังสุจิตตังอัตตโนอุจุมะกะกังสุสารติวานิตานิกะหิตวะอินทาลิยานิรักขันติปันติตาติอัตถโคอัปปะระเทวตาภะวันโตสันติเกอิมังคทังอาภาสิจิตวะเกลังจิตวะปะลิลังอินทะกิลังหันจามหันเนจาเตจาลันติสุทธาวิมาลาจาภูมาสุตันตาสุ
สุนาคาติอัตตะโคอัปปะราเทวตาภควะโตสันติเกมังคทังอปัสสิเยเกจิพุทธังสารนังคัตตาเสนาเตคัมมิสันติอปัยาภูมิปหายามนุสังเทหังเทวกายังปาริปุเรสันติเตอัตตะโคภควาโกอัมมันเตสิเยปุยเยนาปิกาเวทัสสะโสโลกาธาตุโสเทวตาสันนิปติตาวันติปันทาวัตตังรัสนายาปิกุสังคัญจาเยปิเตปิกาเวอาหิสุงอติตามัตตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิปะคะวันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงสยตาปิไมหังเอตาระหิเยปิเตปิกาเวมวิสันติอนาคตมัตตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยตาปิไมหังเอตาระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทศิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิสาธุกังมนาสิกาโลนทาภาสิสามิติเอวัมปันเตติโคเตภิกขุภังกวันโตปัจจสสงภะคะวาเอตาทาวโวจาสิโลมังกาโนกัสสามิยัตตาบุมมาตันดันสิตาเยสิตาคิลิกาปะรังปะอิตัตตาสัมมาอิตาโรเสงหาวาสันลินาโลมาหังสาปิสัมปุโนโอตาตามานัสสะสุดาวิปัสสันมามานาวิลาปิญโยปัญจสัตเตยะตวาวันเนกาปิลาวันดาเวตาโตอามันตายิสัตตาสาวกเกสัสเนระเตเทวกายาปิกันตาเตวิจานันดาภิกขวตจังอัตตปมากะลงสุตวาบุตตัสสะสะสะนังปะตุหงยานังอมานุสานาดัสสะนังอเปเกสัตตมัตตคุงสังหัสสังอัตถสัตตลิงสัตตังเอเกสังหัสสะนังมนุสานามันตสุงอเปเกนันตมันตคุงทิสาสัพพะพุตตาหุตัญจะสัพพังอภิญญายาวาวกิตวานาจักขุมาตาโตมันตัญญิสัทธาสาวกเกสัสเนระเทวกายากันตเตวิจานาภิกขวเอโวหังกิตายิสามิกิลาหิงันดงบุปัสโสสัตตาสาหัสสะวัญญขาภุมมากัมปิลาวันตังวาอิติมันโตยุติมันโตวันนาวันโตยัสสะสิโนโมทามานาอภิกรรมมงภิกขุนังสามิติงวันนังสัสสังหัสสะเหมังวัตาญคานานันตวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัสสะสิโนโมทามานาอภิกรรมมุงภิกขุนังสามิติงวันนังสัตตากิลาติสัสสะสัญญคานานันตวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัสสะสิโนโมทามานาอภิกรรมมุงภิกขุนังสามิติงวันนังอิเจเตโสลัสสะสาสายคานันตะวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัสสะสิโนโมทะอภิกรรมงภิกขุนังสามิติงวันนาเวสามิตาปัญจสัตตายคานันตะวันนิโนอิติมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัสสะสิโนโมทะมานาภิก
ภิกขุนังสมิติงวานังกุมเพโลราชคาหิโกเวปุลลัสสนิเวสานังพิญโยนังสัตตาสหัสสัง ปายิรูปัสสติกุมพิโลลาจาคังหิโกโสปะคาสเมติงวันดังปุริมันจติสังลาจาตตะลาโทปัสสะสติกันตปานังอติป ปฏิมหาราชาย ยัสสะสิโสพุทธปิตัสสะบังอวงอินทนามามหาปะลาอิติมันโตจุติมันโต วันโตยัสสะสิโนโมทามานา นาปิกามงปิโกนังสมิติงวันดังตักขินันจานิสังลาจาวิลุนโหตปัสสะสติกุมบันดานังอติปติมหาราชายัสสะสิโสพุทธปิตัสสะภาวะอินทนามามหา มาลา อินติมันโตจุติมันโตอนาวันโตยัสสะสิโนโมตตมานังปิกามงปิกุนังสมิติงปันนังปัจจมั มัน นจติ สังลาจาวิโลปังโคปัสสะสตินาคานังอติปติมหาราชายัสสะสิโสพุทธปิตัสสะภาวะอินทนามาม พาลาอิติมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัสสะ สิโนโมตตมานาปิกามงปิกุนังสมิติอุตตรัญญาดิสังลัญญากุเวโลตัปปัสสะสติยัคขานังอติปติมหาราชายัสสะสิโสพุทธปิตัสสะภาวะอินทนามามหาปลาอิน ติมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัสสะสิโน โนโมตัมมนาปิกามงปิกุณังสมิติงวันนังปุริมาติสังตัตตะลันโตตักขิเนนาวิลุณหโกปัจจิเมนาวิลุปังโคกุเวโลอุตตลัง ทิสังจัตตาโล โลเตมาราชาสัมปันตายะตุโลติสัตตันตันตระมานาอัตถังสุวรรณเนกปิลวัตเวเตสังมัญญาวิโนทัสสะภู วันจานิกาสันธามัญญากุเดนโด เวเดนโดเวโตจาวิตุตโตสังอาจันทโนกัมมะเสโตจากินโนคันโดนิกันโดจาปานันโดอุปมัญโยจันเดวสุโตจามาตาลิจิตตาเสโนจาคัมดังโปนาโลราชาจโนสัพโพอาคูปัญจสิกโกเจวะ สุริยวัจจะสายเตจันเยจาราชโนคันดาปัสสังราจุปิมุทมานาปิกามงปิกุนังสมิติงวานัง นาปัสสะดาคาสิสัลลัสสะสังอาตาจักกะกัมปัลลัสสะตตาภูปัญญาคาสังอายาติปิยามุนาตัตตะลันตาจาคุณาคายัสสะสิโน เอลาวันโนม มา หา นาโคโสภะคาสมิติงวานังเยนาคาราเชสาสาติปาติสาปะเควิสุทธาจังคูเวลาสเตวันนามัจจปัตตาจิตตาราสุปันนาอิติเตสานัมบังอภัยยันตถานาคาราชานามาสิสุปันนาโตเขมามะกาสิพุทโธ สันหาเฮวาว าจาหิอุปา วังหา ยันตินาคาสุปันนาสรณามะกังสุพุทธังจิตาวชิราหัตเถนะสามุทังอสุลาสิตา ตาโลวัสวัสเสเตอิติ ติมันโตยัสสะสิโนกาลกัญชามหาวิสมา สุลาธานาวิคัส สาเวปจิตติสุจิตติ จาปหาลโทนามุจิสหสตัญจาภา ภา ลิ ลิ ปุ พุ ต ต ตา ตา นั นั ง ง ส ส พ พ เพ เพโวจนามกาสันหันนายายตวาภาลิงเสนังราหูพัตตามุ มุปะคา มุงสัมมาโยธานิบันตันเตสัมมิติงวันนังอาโปจเตวาปัตตาวิจเตโจวายโยตันดาคมุงวารุณาวารุณาเทวาสมโมจายสสสะสหมิตาการุณากายิกาภูเทวา ยาสาสิโนตัสเสเตตัสสะทากายาสเปนันนตาวันนิโน จ
จุติมันโตวันหาวันโตยัสสะมิโนโมตามานาอภิกรรมุงภิกขุนังสามิติงวานังเวดุจจะเทวาสาลิจาสัมมาจตุเวยามา จันตสุปนิสาเทวาจันตมาคุปุราคิตาสุริยสุปนิสาเทวายุริยมาคุปุราคิตานาคตาเนปุราคิตวาภูมันทพลาหกาวาสุนังวาสโวเสโตสะโก ปะกะปุรินทะโต ตัสสิเตตัสสะทากายาสัมเปนันนันตาวันนิโนอิติมันโตโยติมันโตวันนาวันโตยัสสะสิโนโมดัมมนาภิกขมงภิกขุนังสมิติ วานังอัตถะคุสหปุเทวาสัลลามะกิสิกาลิวะอลิต ตกาจโลจาจาอุมมาบุปานิบาสิโนวาลุนาสหธรรมจังอจุตตาจังเนจักขสุรยารุจิราอาภูอาคูวัสสาวเนสิโนตัสสิเต ตัสสะทากายาสัมเพนันนันตาวันนิโน จุติมันโตวันหาวันโตยัสสะสิโนโมทามานาอภิกรรมุงภิกขุนังสมิติงวานังส สัม มา มา นา นา มั มั ง ง อา อา สั สั ม ม มา มานามานุสสามนุสุตตมากิปะปะโตสิกาอาภูอาภูมโนปะโตสิกาอัตตาภูหาระ โยเทวาเจจาโลหิตาวาสิโน ปาราคามหาปาราคามาภูเทวายัสสะสิโนตัสเสเตตัสสะตากายาสัพเพนันนันตาวันนิโนอิติ มันโตจุติ นิมันโตวันนาวันโตยัสสะสิโนโมดัมมานาภิกขมงภิกขุนังสามิติงวันนังสุขะคารุมหารุณาภูเวคานัสสะสหะ อุตันตะไคหาปะโมกขาปุเทวาวิจังคณาสันธามัตตาหาลาคัจจามิสักกัจจายัสสะสิโนตันนายังอาคาอภิวัสสติตัสสิเตตัสสะทากายาสัพเพนันนันตาวันนิโน อิติมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัสสะสิโนโมดัมมานาภิกขมงภิกขุนังสามิติงวันนังเขมิยาตุสิตายามาคันตกาจายัสสะสิโน ลามาเสตาโชติมานาจังอาสวานิมานารติโนอาคูอัตตาคูปารานิมิตา เสเตตัสสะทากายาสั สั ม ม เพ เพนานันตวันเนโนอิติมันโตยุติมันโตวันนาวันโตยัสสะสิโนโมตมานาภิกขมงภิกขุนา สมิติงวันนังสัตเตเตเทวานิกายา สัพเพนันนันตวันนิโนนามันวาเยนาอาคัจฉุงเยจันเยสาดิสาสังอาปวุตตาจติมังคิลังโอคา ตินามานา นาสวังตังเขโคคาตาลังนาคังจันดังวาอาสิตาสิตังสุพรหมาปารามัตโตจาปุตตาอิติมันโตสังอาสันนังกุมาโลติโสจาสุปะคาสมิติงวานังสังอาสนัมมาโลกานังมหาพรหมาปิติตติอุปาปันโน จุติมันโตปิสัมมากายโยยัสสะสิโน อิสราภูปัญเจกาวาสาวันติโนเตสัญจามัจจโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจาสัพเพอภิกันเต สัตเตเตเว สัมพรหมเกมาลาเสนาภิกามิปัสสะกันอัสสะหันมิยังเอทา ขันธัต ทาปันตัตตาราเคนาปันธามัตตุโวสัมมันตาปาริวาเรตามาโวมุจจิตาโกจินังอิติตัตตามหาเสโน นาเสนังอเปสยิปานินาตาลามหันจาสาลังกัตตวานาเพลาวังยัตถาปาวุสังโกเมโคตานายันโตสาวิจุโก ตัสจุดาวันติสังคุโทอาสายังวาเส ตัญจะสัพพังอภิญญ
ยาวาวาคิตวานาจังกุมาตโตอมันตายิสัตตาสาวะเกสาสเนลาเตมาลาเสนาภิกันตเตวิจานาตาภิกขโวติจังอัตตปะมะกะลุงสุตวะพุทธัสสะวิตาลเกหิปักกะมุงเนสังโอลัมพิวิจิยงสัพเพจิขมาวยาติ ติตายาสสิโนโมตันติสังฆปุเตหิสาวกาเตชะเนสุตติมังอาสัมมัยยสุตตังมังอาสัมมัยยสุเตจังอัตโตมังคัลลันโสตะเก ธรรมจิตเตลาหุ โลวะเตดัมมัจจเกปัลลาภเวเทวตาสัมมิติตัตตาปะมายานัปปะกาธัมมัมปิสัมมโยเจตาคณนาโตอาสัง ไขโย โยติเยสันตาสันตาจิตาติสาลานาสัลลันดาเอตาโลกันเตเลวะบุมมาจะเทวะกุณา คานาคาหานัพยาวัตตาสัพพะกาลังเอเตอายันตุเทวากามเยเมโลลาเจวะสันโตสันสังเอตุมุนิวาราวัจจันังโสตุมัคคังสัมบัคคังสัมเปสุจักยังพระมุนโนยังอเมหิกันตังบุญยังสัมปันติสาดังกังสัมเปตังอนุโมทิตวาสัมบัคคาสาสเนรตารักขาสุวิเศษสันโตสาสันดัสสะจันโลกันสังบุญทิปังวันโตสัมปันดาสาสันนัมปิจันโลกันยะเทวารักขันตุสัมสัทธิงอนโตสุขีสัพเพปาริวาเรหิอัตตโนอันนิกานาวันตุสังฆาสัพเพหิยติปิลาจโตวันจุลโตวันมนุสโตวันอมนุสโตวันอาคิโตวันอุดังกโตวันปิสัจจโตวันอนุกโตวันกันทกโตวันนาคตโตวันจันนปัตตาโลกโตวันสัตตมะโตวันสันติติโตวันสัพพุริสโตวันจันดาติกัสสมิกะโคนากุกุลาหิวิจิกามานิสัพพะเทปิอาจาตาลัจจสุขาลามังอิสายะกาสะเทมินานาไวยะโตวานาโลภะโตวานานารูปะทวัตโตวาหาระกังกันดันตุปันติตันดันโตปันดายะตัตตะคันตัสสะตัสสะปารามิโยตัสสะอุปปารามิโยตัสสะปรมัตถปารามิโยปัญจมหาปาลิจเกติโสจาริยปัจฉิมปเวกัมภาวะกันติงชัตติงอภินิกามันนังปัฏฐานาจาริยังโพธิปัลลังเกมัลลวิจยังสัพพัญญุตายานาปฏิเวดังนาวโลกุตตะลาดัมเมปิสัพเพปิเมพุทธคุณเนอวัจจิตวาลิยติสุปกาลันตะเลสุติยามารติงปาลิตังกาลนโตอายัสสัมมาอนันตเตโลวิยกาลุญญาจิตังอุปันดาเปตวะโคติสัตตาสาเสสุจักกวาเลสุเทวตายัสนัมปฏิคันอันติยัญจเวสาลิยัมปุเลโลกามนุสตุปิกะสัมพุทันติวิดัมบยังคิปะมันดาลาดาเปสิปาริตันตามันดามเหเกวัมเมสุตตังเอกังสัมมายังภะคะวะสวัสดิยังวิหารติเจตาวันเนอนันตปินติกัสสะอารัมเมอัตตะโคหัญญัตตระเทวตาปิกันตายายาปิกันตะวันนาเกวัลละกัปปังเจตวันดังอุปเสตาเยนะภะคะวะเตนุปสังกัมเมอุปสังกัมเมตวะภะคะวันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัตตสิเอกมันตังโกสาเดวตาภะคะวันตังอัตถยาจัปปสิกะหุเทวานุสัจจมังคลานิกจินตยุงกังกัมมันนาโสดานังโพหิม
มังคลามุตตัมมังอาเสวันนาจะบาลานังบัณฑิตานัญญาเสวันนาปูจาจะปูจานิยานังเอตัมมังคลามุตตัมมังปฏิปฏิสัมวโสจัมบุเปจะกตาปุญญาตาอัตตสัมมาปณิติจาเอตัมมังคลามุตตัมมังพาหุสัจจัญจสิปัญจวินัยโยจะสุสิกิโตสุปาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลามุตตัมมังมัตตาปิโตอุปัฏฐานังพุทธตาลัสสะสังฆาโอหันนาคุลาจะกัมมันตาเอตัมมังคลามุตตัมมังนันจะธัมมัจจริยญาญาตกานันจะสังฆาโอหันนาวัจจานิกัมมานิเอตัมมังคลามุตตัมมังอรติวิรติปปะมัจจปันนาญสัญญโมอัปปะมะโตจะธัมเมสุเอตัมมังคลามุตตัมมังอรโวจันติวะโตจะสันตุติจักตัญญูตากาเลนะธัมมัสสวานังเอตัมมังคลามุตตัมมังขันติยโสวัจจะสัตตาสัมบันดานัญญาตัสนังกาเลนะดัมปัสสะกัจจะเอตัมมังคลามุตตัมมังตะโพจะพรหมจาริยัญจะอริยสัจจานันตสันนังนิพพานาสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคลามุตตัมมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตังยาสนากัมปติอสุกังวิรัจจังเขมังเอตัมมังคลามุตตัมมังเอตติสานิกัตตวัตสัพพตมาปาราจิตาสัพพันธาโสติกัจจันติตันเตสัมมังคลามุตตัมมันติมหามังคลาสุตตังนิติตังยานิตาบุตานิสัมมาคตานิบุมมานิวายานิวังันตาลิเกสัตถะสุมาณะภวันตุอะโตปิสักกัจจสุนันตุปัสสิตังตัสสมาหิปุตตานิสาเมตตาสัพเพเมตังคารตามนุสิยาปัจจายติวาจารตุจารติเยบาลิงตัสสมาหิเนลคัตตาอัปปมัตตายังกินจีวิตังอิตังวาหุลังวาสังเกสุวายารังตันนาปนิตังนาโนสัมมังอติตตาคเตนะอิตัมปิพุทเทรัตตันังปานิตังเอเตนะสัจเจวันตุวันติหันตุขยังวิราคังอมตังปานิตังยัตถคาสัจจยายามุนีสัมมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสัมมาทิกินจิอิตัมปิธัมเมรัตตันังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหันตุยังพุทธเสโตปริวานายิสุจิงสมาธิมานันตาลิกัญญามาหุสมาธินาเตนะสัมโมนาวิจติอิตัมปิธัมเมปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุเยปุคลาอัตตสัตตังปัสสัทธาจตาลิเอตานิยุคานิหุนติเตทักขินายาตวกาเอเตสุทินานิมหาภลานิธัมปิสังเกลตันนังปานิตังเอเตนะสุวัติหุนตุเยสุปยุตตามานัสสะทะเอนะนิกัมมิโนโคตมัสสะสนัมหิเตปฏิปัตตามันตังวิไคยลัตตังดานิพุทธิพุทธามานาอิตัมปิสังเกลตันนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุยักอินทกิโลนาวิสิโตสิยาจันตุปิวัตเตปิอาสัมภกัมปิโยตันทุปัมมังสัพปุริสังวันธามิโยอริยสัจจานิอเวจจปัสสัตติสังเกลตันนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิหุนตุเยอริยสัจจานิเวภาวยันติกัมปิลปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตหุนติปุสัพพมัตตาเตภวังอัตถมัมมาติยันติอิตัมปิสังเกลตันนังตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิหุนตุสหวัสสัสสนะสัมปัฏยตยสุธรรมาจาหิตาภวันติสังกายติติวิจิกินจิตัญญาศิลปัตตังวะปิยายติกินจิอตุอาปเยยวิปมุตโตจายามติตานานิอัปปโภกตุงอิตัมปิสังเกลตันนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติหุนตุกินจามิสุกัมมังกะโลติปะปะกังกายเยนะวัญญายุทธเจนะสวะอัปป
มโพโสตัสสะปฏิจจทายะอภาปัตตาติตาปัตตัสสะวุตตาอิตัมปิสัจเจนะสุวัตติหนตุวันนะปะคุมเพยัตถาปุจิตังเกกิมานามาเสปัตตามัสสามิงกิมเหธัมมวะลังอเทสเยนิพพานาคัมบิงปาลัมบังอิตายะอิธัมปิพุทเทรัตตันังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติหนตุวะโลวะลันโยวะละโตวะละโลอนุตตโลธัมมวะลังอเทสเยอิธัมปิพุทเทรัตตันังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติหนตุอินังปุรานังนาวังนัตติสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกสัมมิเตกินาปิจาวิลุนหิฉันทานิปติทิลายัตถายัมปติโปอิตัมปิสังเกรัตตันนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติหนตุยานิทัพพุทธานิสัมมาคัตตานิภูมานิวายานิวาอันตาลิเกตถาคตังเทวามนุสัพพุจิตังพุทธังนัมมัสสะมาญาณิทัพพุทธานิสัมมาคัตตานิภูมานิวายานิวาอันตาลิเกตถาคตังเทวามนุสัพพุจิตังธัมมังนัมมัสสะมาสุวัตถิหนตุยานิทัพพุทธานิสัมมาคัตตานิภูมานิวายานิวาอันตาลิเกตถาคตังเทวามนุสัพพุจิตังสังฆังนัมมัสสะมาสุวัตถิหนตุรัตนะสุตังนิติตังยัสสานุภาวะโตยัคขาเทวานันเสนติพินสันดังยัมมิเจวานุยุญจันโตรัตติดิวามาตันติโตสุขังสุปันติสันโตยัปะปังคันจินาปัสสติเอวามาติกุณโนเปตังปริตันตังบันนามาเหกัลลันนิยมบัตตากุสัลเลนะยันตังสันตังบัดังอภิสัมเมนจาสโกโจจโสโจจสุวัจโจจสมุตโตอนาติมานิสันตุสัพโพจสุปโลจาปกิจโจจานิปะโกจาอาปะคัมโบกุเลโสอนันโนกินโดนัจจพุนดังสัมมาจาเลกินจิเยนะวินโยปัลเลอุปวัตโยสุกินโนวะเกมิโนหุนตุสัมเปสัตตาภวันตุสุขิตัตตาเยเกจิปานาปุตติตัสสะวะตาวะลาวานาวะเสสะติขาวะเยมะหันตาวะมัจจิมารัสสะกานุขตุลติตาวะเยจาติตาเยตุเลวะสันติอวิตุเลบุตาวะสัมภเวสีวะสัมเปสัตตาภวันตุสุขิตัตตานัปปะโรปะลังนิกุมเปตานาติมันเยตาคันตาจินากินจิวะยาโยสันนาปฏิฆาสัญญานัญญามัญญสะดุขมิจฉยามาตายตาดิยังพุทธังอายุสัยกาพุทธามานุรักเกเอวัมปิสัพพะพุเตสุมาณสัมภวเยอปาลิมานังเมตัญจสัพพะโลสมิงมานะสัมภวเยอปาลิมานังพุทธังอัตโธจาริลิยัญจาสัมปัตตังอเวลังสัมปัตตังดิตัญจลังนิสินโนวาสยโนวายาวัตตสวิกตังเมโตเอตังสติงอติตยามัมมะเมตังวิหาลังอิตัมมาอุติติญานุปะคัมมาสิลวัฏสเนนะสัมปันโนสุเวนยกิตังนาหิจตุคัปปะสยังปุณณเลติติกาลนิยเมตตาสุตตาสัมมาสิวิสัจตินัมติปะมันตาขยังวิยายันนาเสติวิสังโฆลังเสสัญจเปปาลิสยังอนักขิตัมพิสัมปัตตสัมปันตาสัมปปานินังสัมปัสโสปินิวาเรติปาริตันตังปนามาเกวินโลภะเขหิเมเมตังเอลาปเตหิเมยัพยาปุเตหิเมเมตังขันธาโพตังปะเกหิจาปนะเกหิเมเมตังดิปัตตะเกหิเมยตุปะเตหิเมเมตังอุปะเตหิเมมะมังอาคาโกหิงสีม
มามังหิงสีทิปัตโกมามังจัตุปัตโตหิงสีมามังหิงสีปะหุปันโตสัมเปสัตตาสัพเพปันนาสัพเพพุทธาจักเกวัลลาสัพเพมันทาลานิปัสสันตุมากิจจิปะปะมะกัมมาอัปปมันโนพุทโธอัปปมันโนธัมโมอัปปมันโนสังโฆปัมมานาวันดานิสิลิงสัพพานิอหิวิจิกาสัตตปานิอุณานาภิสาลภูมุสิกากัตตเมลักขะกัตตเมปาลิตาวัติกัมมันตุดานิโสหังนะโมหังกาวันโตนะโมสันตานังสัมมาสัมพุทธานังคันธปาลิตังนิติตั อัง ง ปุเรนตัมโบติสัมบาเลนิบัตตังโมรายโยนิยังเยนะสังวิหิตาระคังมหาสัตตังวันเนจาราจิรัสสังไวยามันตาปิเนวาสักขิงโสคันนิโต พระมมันตันติอารักตัง ปาริตันตัมปนามเหอุเทนตยัญจักคุมาเอกาลจาลิสวันโนปัตตังวิปปาโสตังตังนัมมัสสามิหาริสวันนังปัตตังวิปปาสังตยัญจักขุตาวิหารโมติวาสังเยปัมมานาเวตโค สัพพะธัมเมเตเมนะโมเตจัมมาปะลายันตุ ตุนัมบัตโตพุทธานังนัมบัตโตโพธิญาณโมวิมุตตานังนัมโมวิมุตติยาอิมังโสปาลิตังคัตวโมโลจารติสันนังอเปตยัญจักขุมาเอกาลจาลิสวันโนปันดังวิปปาโสตังตังนัมมัสสามิ ยาลิสวันนัง ปันดาวิปปาสังตยัญจักขุตาวิหาเรมุรติงเยบรมนาเวตาคุสัพพะธัมเมเตเมนะโมเตจัมบังปะลายันตุนัมมัตตุพุทธานา มันโดมุติยานัมโมวิมุตตานังนัมโมวิมุตติยาอิมังโส โส ปะ ปา ลิ ริ ต ตังกัตถวโมโลวัสสมะกัปปัญญิติโมระปาริตังยัสสานุสรเรเนนาปิอันตาลิเกปิปานิโนปฏิธรรมติกัจจันติภูมิยังวิยาสัมปัตตาสัพโพ ปะนาวาจาลัม อายาคาโจลาดิสัมปวะคนันนาจา ยามุต ตานังปาริตันมัตนามเหสุตังเอกังสัมมายังภควา สวัสดิยังวิหารติเจตวัน เนอนันตปินติกัสสะอาลัมเมตตะโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขวติมดันเตติเตวิกขุบังกวะโตปัจจโสสุงภ ปักขวา อิ อิ ตาตะโวจามุตาบุพังภิกขเวเทวาสุรสังฆ กัมโมสัมมุปายุนโหอาโห โหสิอัตตะโคภิกขเวสโกเทวา นา นา มิ มิ น น โท โท เท เท เว เว ตา ตาว ะ ว ติ ติ ง ง เส เส อ อ มันเตสิสัจเจมาลิสาเทวานังสังฆามาคตานังอุปัจจยาพยังวา สัมมิตัตตังวา โล โล ม ม หังโสวามัมเมวะตัสสมิงสัมมาเยตัจจคังอุโลกายะธรรมมังหิโวตัจจคังอุโลกายะตังยัมภเวสติพยังวา ตัตตังวา โล โล ม ม หั หั ง ง โส โส วาว า โส โส ปายิยิสติโนเจเมตัจจคังอุโลกายะตาอัตตา ปัจจาปฏิสาเทวาลาสัจจตัจจคังอุโลกายตาปัจจาปฏิสาอิโวเทวาลาจัสสันตัจจคังอุโลกายตังยัมภเวสติ พยังวาจัมปิตัตตังวาโลมาหั หั ง ง โส โส วั วัน น โส โส ปา ปัง ยิ ยิสติโนเจปัจจาปฏิสาเทวาลาจัสสันตัจจคังอุโลกายตาหัตถวรุณาสาเทวาลาสัจจตัจจคังอุโลกายตาวรุณาสากิโว เทวาลาจัสสัต ตัจจคังอุโลกายตังยัมภเวสติมยังวาสัมปิตตังวาโลมหังโสวาโสปังยิสติโนเจวารุณาสาเทวาลาจัสสันตัจจคังอุโล กายตาอัตตาอิสานัส สะเทวาลาสัตตจักขังอุโลกายตาอิสานัสสะหิโวเทวาลาจัสสัตจักขังอุโลกายตังยัมภเวสติ พยังวาจัมปิตัตตังวาโลมา หั หั ง ง โสวาโสปะหิยิสติติตังโคปันนาภิกขังเวสักกัสสวะเทวานามินดัสสะนัจจขังอุโลกายตังปัญจปฏิสวะเทวาลาจัสสะนัจจขังอุโลกายตังวัลลุนัสสวะ เทวาลาจัสสัตจักขังโอโลกายตังอิสานัสสวะเทวาลาจัสสัตจักขังโอ อุ โล โลกายตังยัมภเวสติมยังวาสัมปิตตังวาโลมาหังโสวาโสปะเฮเยตาปิโนปิ
ทัตตังกิสาเหตุสังโฆหิภิกขเวเทวานามินโนอวิตาโคอวิตาโมโหวิโลจัมเปอุนตาลาสิปาลายิติอังอัญจโคภิกขเววังวันดามิสเจตุมหักขังภิกขเวอลัญญาคตานังวาลุกขมูลคตานังวาสุญญาคาลคตานังวาอุปัจจยปยังวาจัมปิตตังวาโลมาหังโสวามะเมวัตตัสสมิงสัมมาเยอนุสรายดาอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิจาจาลันนะสัมปันโนสุงกัสโนโลกาวิโดอนุตตโลอุลิสันธัมมัสสาลันติสัตตาเทวามนุสสานังพุทโธภะคะวะติมะมังอิโวภิกขเวอนุสรตังยัมบวิสติปยัมบาสัมปิตตังวาโลมาหังโสวาโสปะหิยิสติโนเจมังอนุสรายตาตธัมมังยะตสัคขะโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโปวินโยอิติสังพิกเวอนุสรตังยัมบวิสติพยังบาสัมปิตตังวาโลมาหังโสวาโสปะอิยิสติโยเจธัมมังอนุสลายตาตาสังฆังอนุสลายตาสุปฏิปันโนวัตโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนสังฆวัตโตสาวกสังโฆยัญญปฏิปันโนบังฆวัตโตสาวกสังโฆสัมมิญญปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยันติดังจันตาเลปุริสายุคานิอัตตาปุริสัมภุคลาเอสัมภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยนายโยทักขินายโยอัญชลิกาลานิโยอนุตตลังปุญญเขตังโลกัสสติสังฆังวิโวภิกขเวอนุสรตังยัมบวิสติมยังวายัมปิตตังวาโลมาหังโสวาโสปะหิยิสติตังกิสาเหตุตถาคโตหิภิกขเวอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิตาลโควิตาโดโสวิตาโมโหอวิโลกจัมเพอนุตตลสีอัปปาลายิติอิตามะโวจาภะคะวาอิตังวัตวสุขโตอัตตาปะลังอิตาทาวโวจาสัทธาลันเยลุคามุเลวะสุญญาคาเลจาปิงขโวอนุสาเลตาสัมพุทธังพยังตุมาคันโนสิยาโนเจพุทธังสลายตาโลกาเจตังนาลาสัพพังอัตตาธัมมังสลายตานิยานิกังสุเตสิตังโนเจธัมมังสลายตานิยานิกังสุเตสิตังอนัสสังขังสลายตาปุญญเขตังอนุตตลังเอวัมพุทธังสลันตันังธัมมังสังฆัญจาวิกโวปยังวาสัมปิตตังวาโลมาหังโสนะเหสติติตัจจคสุตังนิติตาปัสสเนหินันตัสสะสัสเนสันตุสัมมันเตงมนุเสหิจันเดหิสันตากิมปิสักกาลิปิปาลิสานัญจตัสสันดามหิสายาจักขุติยายันเตสิสีมหาวิโลปริตันตัมพนามเหวิปัสสิสานามัตโตจักขุมันตัสสะสิเลมัตโตสิกิสัพเพนามัตโตสัมปะพุทธานุกัมปิโนเวสัพพุสานามัตโตนักตะกัสสะปะปะติโนนามัตโตกักขุสันดัสสะมาลเสนาปะมาติโนโคนาคัมมันัสสะนามัตโตสัมมันัสสะวุสิมัตโตกัสสะปัสสะนามัตโตวิปามุตตัสสะสัพพติอังกิลาสัสสะนามัตโตสักกายปุตตัสสะสิลิมัตโตโยอิมังธัมมัมะติสิสิสัพพะทุกขาปะโนทานังเยจะปินิพุทธาโลเกนาพุทธังวิปัสสิสุงเตจันนาอภิสุนามหันตาวิตัสสะลตาหิตังเทวามนุสสานังยังนัมมะสันติโกตัมมังวิจจาจาลนะสัมปันนังมหันตังวิตัสสะลทังวิจจาจาลนะสัมปันนังพุทธังวันดามะโคตัมมันติเตจันเยจะสัมพุทธาอเนกสัตตะโกตโยสัพเพพุทธาสัมมาสัมมาสัพเพพุทธามหิติกาสัพเพตัสสะภะโลเปตาเวสาลเจอุปาคตาสัพเพเตป
ติจานาติอาสัทธพันธานามุตตะมังสิงหตันดังดันเตเตปาลิสัสสุวิสารตาธรรมจักขังภวะเตติโลเกอัปปติวัตติยังอุเบตตาบุตตะธัมเมหิอัตตาลสาหินายกาตวัตติสลักขานุเปตาสิตายานุพยัญชนะทลาพยามปะพยาสุปปาสเปเตมุนิกุญจลาบุตตาสัพพัญยุโนเอเตสเปหินาสวาจินามหาปภามหาเตจามหาปัญญามหาปลามหากาลุนิกาทิลาสเปสานังสุขาวะหาภิปานันดาบันดิดานัจจตนาลินนินังคติปันตุมังอาสัสสะสัลลานัญจังอิตาสินโลกัสสะทะเพเตปรายนาติสหังปัสสะปะเทวันทามิปะลิสุตตะเมวัจจสามัสสะเจวะวันทามิเตตถาคเตเนคามเนจาปิสัพพทาสัทธาสุเขนารักขันตุพุทธาสันติกราตุวังสิคิโตสันโตมุตโตสัพพะพเยนะสัพพะโลกาวินิมุตโตสัพพะสันตาวันจิตโตสัพพะเวลามาติกันโตนิพุตโตจตุวังภวะสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลกโกวินาศตุมาเตภวัตวันตาลายโยสุเกภวะภิวาทนาสิลิสานิจจังพุทธปัจจายิโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปาลิตังยัมปันนันตัสสานิสินทานัทโทวันนังอุตตะกัมปิวันนาสิติสัมภเมวะปาลิสายังโสตินาคัมภะพุทธานังยัญจาติติตังคันเนเทระสังคุริมาลาสาปาริตันตัมบนามเหยะโตหังบัคขินิงอลิยายะจติยายะโตนาปิจานามิสัญจิจาปนังชีวิตาวโลเบตาเตนะสัจเจนะโสติเตหุนตุโสติขัปปัสสะปุจจังโคสติสังฆโตดัมมานังวิจโยตันตาวิลิยัมปิติปัสสันติปุจจังขาจันตันตาปัลเลสัมมาดุเบกาปุจจังขาสันเตนเตสัมปันดัสสินามุนินาสัมปันดักขันตาภวิตาวัตันติอภิญญายานิปานายาจาโพนิยาเอเตนะสัจจวัจเจนะโสติเตหุนตุสัพพตาเอกัสสมิงสัมมาเยนะโตโมกขัลลานัญจกัสสะปังกิลาเนทุกิเตติสวะปุจจังกิสัตตะเตสัญญิเตจตังอาภินันติตัวโลกามุจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจจวัจเจนะโสติเตหุนตุสัพพทาเอกถาธัมมาลาจปิเกลันเยนะปิลิลิโตโยนาเทเลนะตัญเยวานะเบดวานะสารลังสมโมทิตวาจังอาปดาธัมมังบุตตาสิดานะโสเอเตนะสัจจวัจเจนะโสติเตหุนตุสัมปดาปะหินะเตจังอาปดาตินันดัมปิมเหสินามัคคะหัตตกิเลสาวะปตานุปันติ อิตินาสัจจวัจเจนะโสติเตหุนตุสัพพะทาปุจจังคาปาลิตังนิติตังปุญญาลาบังมังหะเตจังวันนากิติมังหายาสังสัพพะสัตตาอิตังจะตังตังสุนันตุอาเสสะโตอัตตปราชาอิตังจะตังปริตันตังยันตุนิมิตตังอวังมังคลัญญโยจะมันนาโปสกุณาสันสันโตปัมปังกังวุนโตสุปินนังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสัมเบนตุยันตุนิมิตตังอวังมังคลัญญโยจะมันนาโปสกุณาสันสันโตปัมปังกังวุนโตสุปินนังอากันตังธรรมานุภาเวนะวินาสัมเบนตุยันตุนิมิตตังอวังมังคลัญญโยจะมันนาโปสกุณาสันสันโตปัมปังกังวุนโตสุปินนังอากันตังคานุภาเวนะวินาสัมเบนตุมังคลุนิโกนันโตอิตายังสัมปปานินังปุเรตวะภาลามิสัมปปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะอุนรุเตจยะมังคลังชัยยันโตโหติยามุเลสกายานังนาติวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยะสุจยะมังคเลหปัลลา
จิตตปัลลังเกสิเสปัตตวิปกคะเลกะปิเสเกสัมปะพุทธังอากัปปะโตปะโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปาปัตตังสุโหติตังสุขันโนสุโมโหโตพระมัจจลิสุปัฏฐคินังกายกรรมังวัจกรรมังปัฏฐคินังปัฏฐคินังมโนกรรมังปณิทิเตปัฏฐคินากัตตนาลพันตเตปัฏฐ ปัต คิ กิ เน เนนะคัตตยังคบุตันนังบาบาคาหินิวารณาปริตัสสานุภาเวนะ ตัวเตสังอุปัฏฐเวนะคัตตยักขปุตตานังปัปปังคาหานิวาลนาปริตั ตั ส ส สา สานุภาเวนะหันตัวเตสังอุปันดเวนะคัตตยัคขปุตานังปะปะกาหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตัวเตสังอุปันดเวโสอันตลันโตสุขิโตวิลุนโหบุตตสาสเนอโรโคสุขิโตหิ สหัสเปหิยาติปิ สาตารตาสุขิตาวิลุนหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโอหิสังอาสเปหิยติปิเตอัตตารตาสุขิตาวิลุนหาพุทธศาสเน โลกาสุขิตา โอทัสสังอาสเปหิยติปินติเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวัลลังเอเตนะสัจจวะเจนะหนตุเตจยมังคลังนัตติเมสารนังอัญญังธัมโมเม สารนังวะลังเอเตนะสัญญาวะเจนะโหนตุเตจยมังคลัง นัตติเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวัลลังเอเตนะสัจจวัจเจนะหนตุเตจยมังคลังยังกินเจรัตนังโลเกวิจจติเวเวตังพุทโธรัตนั พุ ง ทธัสสะมังนาติตัสสะมาสุทิภวันตุเตยังกินจิรัตตันังโลเกวิจจติวิวิตังพุทโธรัตตันังธรรมสมัง ติตัสสมมาสติภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิจจติวิวิตังพุทโธรัตนังสังฆสมังนาติตัสสมา สุทิภวันตุเต หิลิงโกตปันสัมปันนาสุขดัมมาสัมมาหิตาสันโตสัพพุริสาโลเกเทวะธัมมาเทวุจเลสันติปะคาปัตตนา สันติปัฏฐาวันจนามาตาปิตาจานิคันตา จตเวทปฏิกามันติงอติอุณสสาวิจโยธัมโมโลเกอนุตตโลสัพพสัตตายิตัตตายะตังตวังคันนายิเทวเตปริวัจเจราจาดันเดอมนุเสหิปาวะเกปยะเกนะเกวิเสพุเต สัพพะสัมมามาลา นะโมโตตัมเปตัวกาลมาลิตังตัสเสวะอนุภาเวนะหนตุเทวสุขิสัตตาสุตตสีลังสัมมาตายาดัมมังสุจาริตังจเลตัสเสวะอนุภาเวนะติตังบุญจังดาลานังวัจจานังคาลุงพะเลสังเดสานังสุตวาตัสสะอายุปาวาตาติติสักกัตวาบุตตาลตานังอุสัตตังอุตตมังวาลังอิตังเนวมนุสสานังสัพเพทุกขาวุปัสสะเมนตุเตสักกัตวาธัมมารัตนังอุสัตตังอุตตมังวาลังปะลิลาอุปัสสะมานังธัมมเตเจนะโสตินา ตุวัฏวาสัพเพพยาวุปัสสะเมนตุเตสักกัตวาโอ สั สั ต ต ตังอุตตมังวาลังอาหูนายังปะหูนายังสังขันเตเจนะโสตินานะสันโดปันดังวาสเปโรคาอุปัสสะเมนตุเตเปสัจจังเทวามนุสสานังกตุตังติติกัง ละสังฆัมปิลัง ลาวานันเจวะสัพพะพยาธิวินาสันตุเอกาทวิติจุปัญจสัสสตตาทินังตัฏฐายาวะทุกขาวินาสันตุชีวิตานัง ดันตุเตชีวิตานังดัดดันตัส สายุวันนังสุขังพลังชีวิตานานุภาเวนะหนตุเทวสุขิสัตตาชีวิตานังจโยตัตวาโอสัตตังอุตตมังวาลังสาลีลังทุกขังนาสิติ เวสัจจังทานานุตตมังกัสสมา กัลยากัลยานังนิจจายังสัมปรายานังปุญญานิปัลโลกัสสมิงปานิตาหุนติปานินาอิมินาชีวิตาเนนะตุมากังกิงมังวิสติ ติขายุกาสัทธา หุนตุสุ
ขิตาวันตุสัพพะทานโยโสดาดันติสักกัจจังศีลาวันติสุตาติสุนันนาดันดังวัลลังดัตตวายวิตานังมหาพลังเอวัง มหิติ กายสายันดิดังปุญญาสัมปันตาตัสสมาดิลาภสังสันติบัณฑิตาติกาธาปุญญาตันติอติอุณาสาวิจโยนิติโตสิริติเตมติเตโจจัยยสิทธิมาเอเตมหาคุณาปริเมตตาปุญญาติกาลสา ปันตะลยานิวาลนาสมัทสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตวัตติงสามหาปุริสลักขณานุภาเวนะหสิตายานุปยัญชนะนุภาเวนะหตุตลาสัตตมังคลานุภาเวนะจัปปันนาลังสียานุภาเวนะเก ตุ ตุ มาลานุภาเวนะทัสสะปะละมิตานุภาเวนะ ทัสสะอุปปาลมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปรมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตจานุภาเวนะอิทธา นุภาเวนะพลานุภาเวนะ ยยะธัมมานุภาเวนะจตุลสิทธิสาสะธัมมขันธานุภาเวนะนวโรกุตละธัมมานุภาเวนะหัตถังกิกัมมะคานุภาเวนะหัตถสัมมาปฏิยานุภาเวนะจลปิญญา นุภาเวนะจตุสัจจายานานุภาเวนะทัสสะพลายานานุภาเวนะสวัญโยตายานานุภาเวนะเมตตากรุณามุติตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพะปาลิตานุภาเวนะรัตนะตายาสารนานุภาเวนะตุหัง ภาวะโตคาโทมานัสสุปายาสาวินาสันตุสัพพะอันตรายาปิวินาสันตุสัพพะสังฆปะตุยังสัมเมจันตุติกายุตาตุยังหนตุสัตตวัจจสิเวนะสัมมากิโกหนตุสัพพะทากัสสะปัมปดานาภูมิคังคามหาสัมพุทธารักกะเทวตาสัทธาตุมเหอนุรักขันโตอติโลเกศิลปุณโนสัจจังโสจยานุตตยเตนะสัจเจนะกามิสัจจกิริยามนุตตลังอวจิตวาพลังสลิตปะภะเกจิเนสัจจพลัมวาสยสัจจกิริยามกัสสังสันติปะขาปัตตนาสันติปดาวัญญนามัตตาปิตาจันติกันตาจตเวดาปฏิกัมมาสาสัจเจกเตมยังมาปัจจลิโตรัสสกาลิสันเนวตกังปัตตวายทาสิกขีสัจเจนะเมสมโมนาเทสะเมสัจจปารามิติทิยาสนากตาพุทธาเจตวามาลังสัมวังอันดังจันตุสัจจังเยปิวิงสุนัลลาสัพพะตานังกัลลันตโยบุตตาอันตวิสัตตินายกาสเปปฏิติตาไมหังมันดาเกเตมุนิสลาสิเสวติติโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจันเนสังโฆปฏิโตไมหังอุเลสัพพะคุณังกะโลอัตเยเมอนุโลโตสาลิพุทโธจัตตกินเนกนทันโยปิติภาคัสสมิงโมกขันลานโนจวามะเกตักกินเนสาวะเนไมหังอสุงอนันตลาอุลาคัสสะโพจัมมหานะโมอุปโสวิเทภาคัสสมิงสุริโยวะปะพังกะโลนิสินโนสิลิสัมปันโนสุปิโตมุนิกุมภาวกุมาลกัสสะโพเดโลมหิสิจิตตัมปะทะโคโสไมหังวัฏเนดิจังปฏิตาสิกุณกะโลปุณโนอังคุริมาโลจาอุปาลีนันตสิวลีเมปัญจมหาทิลานัลเตติลกามะสัสิติมาเดลาจิตวันตาจิโนลัสสะจิลันตาศิลาเตจินังขมังเกสุสันติตารัตนังบุรโตอสิดากิเนเมตตาสุตกังดัจจกังปัญจโตอสิวะเมอังคุลิมาลกาตัมโมลาปลิตัญจอัตนาติยาสุตกังอังกสิจนาสิสิสาภกาลสันติตาจินานังปลสัญญมาปะกาลลังคเตวะสัตโตเมสักขเจนะสัมมาสัมพุทธะปัญจเลวตาปิตาจัตตาภะเฮระจันตุปันตวาเสสาวินายังยันตุอนันตาคุณเตจัสสะจินนาปัญจลามาจามิวิหารันตังมหิตาเลสัตตาภะเลนตุมังสเปเตมาปุริสัสสะปาอิเจวะเมกะโตระโค
เวนะอินนะโว ธัมมานุภาเวนะจิตตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตตันตรายโยจลามิธัมมานุภาวะบาลิโตติจยาปัญจราปันนารัสสะคาถานิติตาพุทโธมังคลาสัมพุทโธ พุทโธทิปัตตุตัมโมพุทธมังคลามาคัมมาสัพพะทุกขะปะมุญจเลธัมโมมังคลาสัมพุทโธคัมภีโลทุทัสโสอนุงธัมมามาคัมมาสัพพะพยาปะมุญจเลสังโฆมังคลาสัมพุทโธอนุนาโล สังฆมังคลามาคัมมาสัพพะโลกาปมุญญเลโยโสภะคะวะสัมมาติงสัพพะละมิโยปุเรตัวสัมปะกิเลเสปัญจิตวานุตตโลสัมมาสัมโพธิงติเตโวสักกานามาติสักโกพรหมานามาติพรหมาโลกานาโถภคัยยาวันตาติหิการะเนหิภคะวะติรัตนาโม ภะคะวะอิติปิ อะระหังอะระหังวันตโสภะคะวะอะระหันตัง สารนังกัจจามิอะระหัน ตังศีลัสสานามามิปัตตโมวะจิลาปังกาโลโสภะคะวะอิติปิสัมมาสัมพุทโธ โสภะคะวะสัมมาปังก วะสัมมาสัมพุทธังสรณังคัจฉามิสัมมาสัมพุทธังศีลัสสานามามิตุติโยวะจิลาปังกาโลโสภะคะวะอิติปิวิชชา ลานะสัมปันโนวิญญาณลานะ สัมปันโนวันตโสภะคะวะวิจจาจาลนะสัมปันนังสารนังคัจฉามิวิจจาจาลนะสัมปันนังศีลสานามามิตติโย จิลาปะกะโลโส ภะคะวะอิติปิสุขโตสุขโตวันตโสภะคะวะสุขตังสารนัง กัจจามิสุขตังศีลาสานามามิ จตุโตวะจิลาปะกะโลโสภะคะวะอิติปิโลกวิโตโลกวิโตวันตโสภะคะวะโลกวิตังสารนัง กัจจามิ โลกวิตังศีลสานามามิปัญจโมวจิราปะกะโลโสภะคะวะอิติปิอนุตตโรอนุตตโลวัตตโส ภะวะอนุตตลังสารนัง กัจจามิอนุตตลังศีลสานามามิจัตโตวัจจิลปะกะโรโสภะคะวะอิติปุริธรรมสารติ ปุริสานัมมา สาลันติวันตโสภะคะวะปุริสธรรมสารติ สารนั นั ง งคัจฉามิปุริสธรรมสารติงสีรสานามามิสัตตโมวจิระปะกะโลโสภะคะวะอิติปิ สันทาเทวามนุษย์สานังสัทธาเทวามนุษย์สานังวัตตโสภะคะวะสัทธาลังเทวามนุษย์สานังสารนังกัจจามิสัทธาลังเทว วามนุสสานังศีลสานามามิงัตตโมวัจิลาปะกะโลโสภะคะวะอิติปิพุทโธ พุทโธวัตตโส โสภะคะวะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังศีลสานามามินาวโมวัจิลาปะกะโลโสภะคะวะอิติ ปิปัคคะวะภะคะวะวัตตโส ภะคะวะวัต ภะคะวันตัง สารนังคัจฉามิภะคะวันตังศีรสานามามิดัสสะโมวจิลาปะคะโรโสภะ คะวะ อิติปิวัตตังสารนังคัจฉามิวัตตังศีลสานามามิชัยยปะกาลังนิติตังทุกขปัตตาจันติทุกขปัญญาปันตาจันติปัญญาโสกปันตาจันติโสกังวนตุสัมเป ปานิโน
เวตาวตาจะหัมเมหิสัมปันตังปุญญังสัมปันตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมปะสัมปติสิทธิยาดานังดาดันตุสัตตายาสีลังลักขันตุสัพพดาภาวันนามิลัตตาหุนตุขัจจันตุเทวตาคัตตาสัพเพพุทธาปรัปปัตตาปัจเจกันนันจยังพลังอาลาหันตานันจะติเจนะลักขังพันธามิสัพพะโสสุขพุทธานังอุปัฏโทสุขัสสะธรรมเตสันนาสุขสังคัสสะสามัคคีสัมมัคคันนังตัปโปสุขคัตติโยเตโตจันเนตัสสมิงเยโคตาปฏิจายิโนวิจจาจัลนะสัมปันโนโสเสโตเทวามนุเสดิวันตามปฏิอาทิโจรติมาปฏิจันติมาสันนัตโตคัตติโยตัปปฏิจายิตาปฏิพรหมโนอัตตาสัมภามโหรัตตังพุทโธตปฏิเตจัสสาโรคยาปลมาลาปาสันตุเทอนังวิสัสสะปรมายตินิพพานังปรมังสุขังวันตาเมพุทธังสัพพังเมโตสังฆามาตาเมปันเตวันตาเมธัมมังสัพพังเมโตสังฆามาตาเมปันเตวันตาเมสังฆังสัพพังเมโตสังฆามาตาเมจาริโยสัพพเมโตสังฆมัตตาเมปันเตวันตามิคัมมัทานังสัพพเมโตสังฆมัตตาเมปันเตวันตามิโกระเมยังสัพพเมโตสังฆมัตตาเมปันเตวันตาเมริยังสัพพังสัพพทาเนโสปฏิติตาจเนลตาตุมหาพุทธิงพุทธโลปังสันตานังกาโลเกเตวะโลเกปมาโลเกจุมโพธิเปลังกาติเปสลิลาตาตุโยเจสาตาตุโยอรหันตาสาตุโยเจจันโตนะเสติสาเสธรรมาคันเตสเปสังปนาเตติยังอาหังวันตามิสัพพะโสวันตาประเดชพระคุณหลวงพ่อครูบาสองเมืองเนอวันตามีบันเตสัพพังอปาราดังคมาดาเมบันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมดิตาบังสามินาคตังปุญญังสาธุสาธุอนุโมตามิ อายุวันโดสุขังปะลา สาธุสาธุสาธุ พระสงฆ์ทั้งนั้นได้เมตตาเจริญพุทธมนต์สวดมนต์ตันเป็นที่เรียบร้อยลำดับต่อไปจะเป็นการประเคนเครื่องกัปปิยพันธ์แก่ครูบาอาจารย์ศรัทธาญาติโยมท่านเจ้าภาพดังรายนามที่อาตมาภาพจะได้เอ่ยดังต่อไปนี้ยังมาต้องลุกแต่เนอะขออนุญาตเอ่ยรายนามครบก่อนค่อยลุกทีเดียวแล้วก็แบ่งข้างหน้าตั้งฝั่งด้านหน้ามี9 รูปฝั่งข้างหลังมีอีก20 กว่ารูปรวมทั้งหมด37 รูปที่เจริญพุทธมนต์สวดมนต์ตันสมโภชพระบรมธาตุในค่ำคืนนี้เจริญพรอันเจ้าภาพดังรายนามต่อไปนี้คุณพ่อสงวนพิทักษ์สิทธิ์คุณแม่วิไลพรพิทักษ์สิทธิ์เจริญพรคุณวรรณะธรรมศิลาศิวาศักติคุณสุพรามณีธรรมศิวาศักติคุณปราวตีธรรมศิวาศักติคุณปรียาสุขเบญจสิริคุณกมลชนกสนิทกลางคุณนิสาสุรเดชนนทกุลคุณเบญจาโคสิทธิ์ชัยวัฒน์คุณไพศาลเสียงหาน
คุณแม่จิราพรนัทธรรมพัฒน์คุณอรุณีเดชพิทักษ์คุณอาณาจักรพิมพ์สารคณะอุโบสถศีลวัดพระธาตุสีจอมตอง คุณอดิศักดิ์คุณกนกวันสิทธิวงศ์กูลพร้อมโดยครอบครัว คุณชายน้อยเพื่อนโกสุม คุณพ่อซักคุณแม่สมศรีสุภาอินพร้อมลูกหลาน แม่ชีอมรศิริ คุณสุวิสาและคุณอิทธิสากลิ่นปทุม เจริญพรญาติโยมที่มีรายชื่อทั้งหมดทั้งมวลนี้ เพิ่ม ได้ เพิ่มนิดหน่อยหนึ่งคุณแม่จิราพรและโยมปริชัดนัทธรรมพัฒน์คุณสิรินทิพย์นัทธรรมพัฒน์หรือว่าหลินสีรุ้งคุณกิตตินีพรชัยวิรัตหลีทั้งหมดเจริญพรลุกประเคนเลยโยมที่เหลือโยมพร้อมโยมไพเราะมาไพเราะมาประเคนทั้งหลังไว้ลงมาเอาแม่ชีโยคีสถานนอนวัดเฮาโยมพ่อโยมแม่มาลุกมาประเคนเลยลุกเลย ญาติ เอา โย มาม เลย เจริญพรไลเนอร์ที่มีรายชื่อถ้านอกจากนั้นก็เจริญพรคณะสัทธาที่อยู่บริเวณในวัดพระธาตุสีจอมตองไปประเคนทายทานที่ศาลาบาทเนอร์สถานเนอร์ถวายพระสมโพธิพระพุทธรูปในศาลาบาท50 องค์เนอร์สถาญาติโยมที่อยู่ตังลุ่มเนอร์เจริญพรเนอร์สถาที่อยู่ตังลุ่มถ้าได้ยินเสียงเจริญพรเดินไปที่ศาลาบาทไปถวายพระสมโพธิพระพุทธรูป50 องค์เนอร์สถาญาติโยมสำหรับญาติโยมพิธียังบัดแล้วแต่เนอร์สถาเนอร์ฟังเมื่อเตื้อ คืนนี้สถาญาติโยมอย่าเพิ่งกลับพิธียังไม่เสร็จหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์บอกว่าถ้าคืนนี้ภัยอยู่จนแล้วพิธีก็คือวันพุกมาเจ้านะอยู่จนเสร็จพิธีก็คือเบิกเนตรแล้วประมาณถวายจังหันเจ้าพระเรียบร้อยจะแจกพระธาตุด้วยนะสถานเนอฟังเมื่อกันเตื้ออยู่ด้วยกันก่อนฟังเมื่อเตื้ออยู่ด้วยกันร่วมบุญด้วยกันเดียวหลังจากที่พระสงฆ์อนุโมทนาแล้วญาติโยมประเคนครบหรือยังครับยังบัครบด้านนอกข้างหลังประเคนเดนเนอร์หลังจากครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระอนุโมทนาฮื้อปอนศรัทธาญาติโยมแล้วก็จะเป็นการแสดงพระธรรมเทศนาต่อไปเนอศรัทธาญาติโยมฟังปิกกันเตื้อหลังจากแสดงพระธรรมเทศนาเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นการสวดเบิกสูตรเบิกตลอดไปเรื่อยๆยะถาวาริวหาปูลาปาลิปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติอิติตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโดปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวันจันโตสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตตวันตรายโยสุขิติขายุโกภวสัพพิติโยวิวัตจันตุสัพพะโลกโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิติขายุโกภวสัพพิติโยวิวัตจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิติขายุโกภวะอภิวาทนาเสเลสเนจังบุตถาปัจจายโนจัตตารโลธรรมาวัฏฐานติอายุวันโนสุขังลังภว
ตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธอนุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต อันนมยังสาธุกรังกะโลมาเสสาธุสาธุสาธุวันนี้พิธีเฮาก็ได้เรียบร้อยลงไปในตอนที่หนึ่งขโยมเข้ามาเลยขโยมต่างวัดต่างบาครูบาอาจารย์เข้ามารับทายทานหย่งครัวหย่งหยังเข้ามาได้เลยเอาจะอีตังบืดพร้อมกันหมดเนาะ ศรัทธาญาติโยมยังประหยัดน้ำเตนเนอร์ท่านอาจารย์ท่านพระครูพุทธศาสตร์สุปดิษฐ์ว่าถ้าแล้วหมดเรียบร้อยก็หยาดน้ำกำเดียวบริยาแต่ไม่ได้เมื่อละนะหัวอยู่แต่วัดครูบาอาจารย์องค์ใดที่เป็นครูบาอาจารย์ท่านใดที่ถวายหัววัดแล้วก็ยังไม่ได้ตานตอบขอนิมนต์ฮับตานหัววัดกำเนอนิมนต์ฮับตานหัววัดกำศรัทธาญาติโยมจะได้ขยับขยายไปตังธรรมาสเนอร์จะได้แสดงธรรมมาเทศนาสมโพธิองค์พระบรมธาตุในค่ำคืนนี้ญาติโยมสาธุชนยังไม่ต้องลุกไปไหนนะฟังพระธรรมเทศนากันแรกด้วยกันก่อนการแสดงพระธรรมเทศนากันแรกคือกันธรรมจักรปวัตนสูตรเมตตาปารมีธรรมหลวงพ่อธรรมประครูสุนทรธรรมานุโยกวัดคงขาวอำเภอดอยหล่อหลวงพ่อเป็นผู้มีอายุการพรรษานัก80 ปลายนะญาติโยมวันนี้หลวงพ่อเมตตาจะแสดงธรรมกันธรรมจักรให้ญาติโยมสดับรับฟังหลังจากนั้นการที่สองจะเป็นการพุทธาพิเศษกโดยหลวงพ่อพระครูสังวรศิลาลักษณ์วัดสายมูลการที่สามการปฐมสมโพธิโดยท่านพระอธิการสมหมายชุตินทโรวัดโคตรเวรุวันการที่สี่แสดงพระธรรมเทศนาโดยท่านพระครูพุทธศาสตร์สุปดิษฐ์คือการตำนานพระบรมธาตุเจ้าจอมทองเมื่อฟังพระธรรมเทศนาทั้ง4การจบเรียบร้อยก็จะได้ฟังสวดเบิกโดยคณะสวดวัดศรีโสดาพระอารามหลวงจังหวัดเชียงใหม่เป็นลำดับไปแล้วเราจะพักสักครู่ก่อนจะได้ครูบาอาจารย์จะเดินทางมาถึงประมาณตี 4เราก็จะทำพิธีสูตรเบิกเป็นลำดับไปนี่แจ้งกำหนดการให้ศรัทธาญาติโยมได้รับทราบกันเบื้องต้นก่อนเนอเจริญพร
ศรัทธาเฮาไปฟังลูกไปไหนเนอมีเทศธรรมแถม สวดเบิกแถมปุณเนาะตีสามก็เลิกลากันไปผูกแรกได้นิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูสุนทรธรรมนุโยคได้มาเทศนาธรรมธรรมจักรปวัตนสูตรหลวงพ่อเสียงยังดีอยู่นะ ได้ก่อได้เนอกเดี๋ยวประกำกับก็ย้อนไปแล้วเดี๋ยว โลหนึ่งสองขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับเอาขโยมคนขับรถวัดสุเตียครูบาเซาะหาในศาลานี่ดื้อศาลาแม่สักเนี่ยวัดสุเตียจอมทองเจียงใหม่วัดสุเตียนะครับเข้ามาในศาลานี่กำดื้อตั้งหลังพระบรมธาตุนี่นะนี่อีกแล้วนะ นี่ปานองเยนะกะลองลอมมองเยนะก็สยองปดิโตตังโนมะกังอุติสิตุงธรรมังธรรมะมุตตะมังปัจจังอลาทนังกะโลมะขอถวายความเคารพท่านเจ้าคุณพร้อมกับโดยพระเถรานุเถระทุกรูปทุกตนทุกองค์ที่อยู่ในบริเวณนี้ก็กับผมจะได้เทศนาได้รับนิมนต์จากสมณภาพและสถาเจ้าภาพทุกคนทุกท่านขอฮือเทศธรรมมาจักกับปวัตนสูตรอันเป็นธรรมกันแรกจะเทศในโอกาสเมื่อคืนนี้ขอเชิญท่านทั้งหลายสดับพระธรรมเทศนาต่อไปเนอนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวะเมสุตังเอกังสมายังภะคะวะปะลานะสิยังวิหารติเจตวเนนะตาปินดิกัสสะละเมอสุตันเตตังอสุตังนิพพานังกะเมตนว่าเอวะเมสุตังหากเป็นคำแห่งวัจนะแห่งสูตรอันนี้อันมหาอนันตเทนเจ้าตนเป็นธรรมนาลิกะหากกล่าวแก่อรหันตา500 องค์อันมีมหากัสสัมปะเทนเจ้าเป็นเก้าก็เป็นประธานในเมื่อสังกายนาธรรมวันนั้นว่าพันเตกาแห่งอริยกัสสปะเทนเจ้าอิตังสุตังอันว่าธรรมจักรปวัตนาสูตรอันนี้อันนาธรรมจักรปวัตนาสูตรอันนี้นานกาจือว่าอนันตเทนเจ้าหากได้สดับและฟังแต่กะอุบแก้วคือว่าปากแห่งสัพพัญโญพระพุทธเจ้าโดยอาการดังจากวิสัชนาไปนานี้และเอกังสมายังมีในกาลกรรมหนึ่งก็
ตัสสะกาลภาวนาภะคะวานวาสัพพัญโยพระพุทธเจ้าตนมีภาคญะอันงามก็อยู่สำราญในป่าอิสิปตานามิกาตายาวันนั้นเป็นที่หืออภัยแก่เนื้อทั้งหลายอันมีที่ใกล้เวียงปลานาสีประมาณ500เช่นขาตนูก็มีแลทัตรังโคปะกวาปัญจวัคคีย์เยภิกขุอมันเตสิในกาลนั้นพระพุทธเจ้าก็จะซึ่งปัญจวัคคีย์ตนในป่าอิสิปตานามิกาตายาวันตินั้นโดยกรรมว่าเตเมตาภิกขเวดุลาภิกขุทั้งหลายอันทานอันโกถากสองประการนี้อันบัพปาจิตานักบวชบอกวันดีเสพแลโกถากสองอันนี้ได้แก่อันใดจาโยจายังกาเมสุกามาสุกันดิกานุโยโกกิญญาอันประกอบโดยสุขอันติดข้องในกามคุณทั้งหลายอันเป็นไปนาการในกิเลสกรรมและวัตถุกรรมทั้งหลายผูกเป็นลามกาตัวยอบอนาคมโมอันเป็นของแห่งเจ้าบ้านอันบอกว่าเป็นปุถุชนจะปุถุชนะอันบอกของโดยอาลิญะอันบอกฮือประโยชนะสักอันก็มีแลโยจะยังอัตตาติลามการะปะการเรื่องขีญาอานาประกอบไปด้วยเพียรอันกระทำทุกข์ยากลำบากแต่ตนนั้นนี้ได้เป็นดังอัญญาติติจิป่วยทั้งหลายในกาลเมื่อฤดูร้อนพ่อดังไฟไว้ในสีแจงสีทิศทั้งสี่คือว่าไปหน้าไปหลังข้างซ้ายข้างขวาแล้วส่วนตัวก็เข้าไปนั่งอยู่ไปในละแวกกองไฟทั้งหลายพวกนั้นแล้วไปบนก็หือร้อนโดยรัศมีพระอาทิตย์ปฏิบัติสนานเต้าหือลำบากแก่ตนอันนี้บ่เป็นกองปฏิบัติแห่งอริยเจ้าอันกระทำมือเป็นตุผลและบ่เป็นประโยชน์อันใดสักอันและเอเตภิกขเวอุโปอันเตอนุปากามามัชฌิมาปฏิปทาปัตถากตาละอาสิเลสัมมาสาละอาภิสัมมาสัมพุทธาจักขุกาลนิยานากาลนิอุปัสสมัญญะอภิญญาญาสัมโพธัญญานิพพานาญาสังวัตันติดุกัลลาภิกขุทั้งหลายปัตถากตาปฏิบัติเข้าไปสู่โกฏากสองอันคือว่านากานามาสุขันติกานุโยโกและอัตตากิลามาธานุโยโกนั่นแหละนาพัตตากตามปฏิบัติตั้งอยู่ในนาตานาท่ามกลางคือว่าบอกเข่งนักบ่ยานนักบ่ย่อนยานนักและจริงใดตลัดปัญญาสัพพัญโยตัญญานาอันหือแล้วนั้นก็เกิดยังตาคือว่าพญาอันเด้งหันยังทำตั้งหลายตั้งมวลพระญาอันรู้ยังทำตั้งหลายตั้งมวลนั้นแล้วก็เป็นไปเพื่อเหอระงับดับเสียยังกิเลสตัณหาตั้งมวลเพื่อเหอรู้ยิ่งนักและนาคือตระยิ่งนักเป็นกตาเป็นมือเพื่อกระทำตานี้ว่ายังนิพพานแจ้งนักพวงใดจาและอัตตนากาลิโยตังกิโกมะโกเอเตเตนัตยาติตังส่วนอันว่ามัชฌิมาปฏิปทานั้นคือว่าอัตถังกิกามักทั้ง8อันพวงนี้คือสิ่งเดียวและนาอริยาตังกิกามักทั้ง8อันพวกนี้และนาสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติ
สัมมาสมาธินั่นแหละสิ่งเดียวและนาอริยตังกิกามกตัง8พวกนี้ก็สัมมาทิฏฐิหนึ่งสัมมาสังกัปโปหนึ่งสัมมาวาจาหนึ่งสัมมากัมมันโตหนึ่งสัมมาชีโวหนึ่งสัมมาวายาโมหนึ่งสัมมาสติหนึ่งและสัมมาสมาธิหนึ่งคือปัญญาอันเล็งอันยังธรรมมาตั้งมวลเอ้ยบังเกิดอันยังโลสาภิกขเวกัสสิมาปฏิปทาดุปทาดุลาภิกขุทั้งหลายส่วนอันว่ามัชฌิมาปฏิปทาคืออริยตังกิกามกะทั้ง8 วงนี้อันนาบัตถากตะได้ตลาตุยังงาปัญญาญนะอันนี้คือบังเกิดยังตาคือว่าปัญญาอันนั้นยังตามตั้งมวลนะอันคือบังเกิดยังตาญาณะคือยังญาณะคือปัญญาอนุยังจะทำตั้งมวลก็เปลี่ยนไปเพื่อฮือหลังอับเสียยังกิเลสตัณหาทั้งมวลเพื่อฮือแจ้งยิ่งนักแลนาพระพุทธเจ้าได้เทศนาสำแดงอย่างมัชฌิมาปฏิปทาแล้วที่นี่ก็สำแดงอย่างอริยสัจธรรมทั้ง4จำพวกยิ่งจึงเทศนาวาอีตังโคปานาภิกขเวทุกขังอนิจจสัจจังจเตปิทุกขาจลาปิทุกขามรณะปิทุกขังอภิเยหิอปโยทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิจังนลปฏิตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัญจุปาทานากันตาทุกขาดังนี้เป็นต้นแล้วเวดุลาภิกขุทั้งหลายส่วนอันว่าทุกขะอริยสัจจานั้นนิจังโคปนาคือว่าธรรมจากคงได้พงนี้สิ่งเดียวและนาได้จติปิมิวนาจติญาติกำเนิดอันเกิดแก่งสัตว์ทั้งหลายก็เป็นทุกข์มากนักทั้งแลแต่สัตว์ทั้งหลายเอาปฏิสนธิกำเนิดมาในท้องแม่นาเกิดแม่ขีญาอันนาดาจักราภาษาตะยินดีก็หาบ่ได้สักน้อยและนาได้เสวยทุกข์มากนักบ่ขาดสายเป็นดังโลกันตลามานาโลกดันแลจะลาปิแมนว่าจะลาวิอันว่าเท่าคำสลาก็เป็นทุกข์มากนักและนาแม้นว่าปัญญาที่อันเกิดในตนตั้งมวลอันเป็นทุกข์มากนักก็แม้นว่าจะดีปัญญาอันจุติตายแตกแบ่งแห่งขันธ์ธาตุทั้ง5นั้นได้นาคิญาอันประกอบไปโดยผู้กันลาทั้งหลายอันจังตนตัวนี่นะก็เป็นทุกข์และนาคิญาอันใดปัดภาคจากผู้กันลาทั้งหลายอันหลักจำเริญใจแห่งตนก็เป็นทุกข์แน่นอนปรารถนาใครใดอันใดบ่ได้ตามใจมากแห่งตนนี่ก็เป็นทุกข์มากนักแลนาตั้งหลายทุกข์ตั้งหลายก็ไม่มีมากนักจะกล่าวเสียงต่อเจ้าตลาดคืนรุ่งนี้ก็บ่เสียงบ่มีอันใดแลนาเหตุดังอันพระพุทธเจ้าจึงเทศนาสำแดงยังทุกข์ทั้งมวลโดยอันโยอันแพร่แต่โดยสังกิเตนะปัญจุปทานาขันธาทุกขาตุดังนี้แหละโนว่าอันนะขีญาอันนะเกิดนะบังเกิดยังขันธาตังคือว่ารูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ทางก็เป็นทุกข์มากนักแล้วนะอิตังโคปนาภิกขเวทุกขาสมุทัยยังอริยสัจจังขวายังตนาโปโนปาวิกานันติลากาสหกตาตัลละตัลลาอภินันทานิเนสยติตังกามตัณหาภวตัณหาวิภาวตัณหาดุลาภิกขุทั้งหลายส่วนนั้นว่าทุกขสมุทัยสัจจะนั้นคือว่าธรรมชาติทั้งหลายตรงนี้สิ่งเดียวพงได้จาตาญายัง
ตัณหาว่าตัณหาใดโลเยโมภาวิการมีปกติบังเกิดอุปาปุณณภาวะเกวาวิบากกันตนโลภะกันบุปผากกอบโดยนันทิลากาสหกตนาว่าเตยินดีในภาวะที่เกิดนั้นที่ตังมากว่าอายังตนาอันว่านาตนานินาสยติตังกยาอามกาวาตาตาปุงได้จากามาตนาอันเป็นไปในกามคุณภาวะตนาก็ว่าตนาอันเป็นด้วยตัสสะทิฏฐิอสัสสตทิฏฐิและอันเดือเอาด้วยคำว่าโลกอันนี้มันเที่ยงมากนักแลนาวิภาวะตนาคือว่าตนาอันเป็นกับโดยอุเฉนทิฏฐิอันถือเอาโดยคำว่าโลกอันนี้บ่มีนั่นแลนาอิตังโภปนาภิกขเวดุลาภิกขุทั้งหลายอวิชชาสัจจังโยราโนยังตนาเยวาตนายาสัสเสดวิลากานิโลโตจักโคปติเนสโกโมติอนาลโยดุลาภิกขุทั้งหลายส่วนว่าทุกขานิโรธางอาริยสัจจังนั่นคือหากมาได้ธรรมจาพวกนี้สิ่งเดียวละนะส่วนนั้นว่าธรรมชาติอันบังเกิดอันใดระงับดับเสียยังลากาตนาอันอันนั้นสิ่งเดียวบ่เสร็จสลอก็ดีธรรมชาติอันใดอันเป็นเหตุคือได้สละเสียยังกิเลสตัณหาทั้งมวลก็ดีธรรมชาติอันเป็นเหตุโดยละวางเสียกันกิเลสตัณหาทั้งมวลก็ดีธรรมชาติอันเป็นเหตุได้พ้นจากเพศทั้งหลายทั้งมวลก็ดีธรรมชาติอันใดก็ตามบ่ฮืออะไรใจคล้องในตัณหาทั้งมวลก็ดีธรรมชาติอันนั้นได้เจอว่านิโรธาอริยสัจจะกล่าวคือว่านิพพานสิ่งเดียวละนะอีตังโคปนะภิกขเวทุกขานิโรธามินิปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยตังกิโกมะโกดุลาภิกขุทั้งหลายส่วนอันว่าส่วนอันว่านาสามาตินี้พระพุทธเจ้าจักสำแดงอย่างญาณพญานเป็นไปในสัจธรรมทั้งสี่นั้นแหละก็เป็นโดยไปโดยสามและสามคือว่าสัจญาณว่าอันก็เทศนายังอีตังทุกขังอากิญญาอริยสัจจันติเมภิกขเวดุลาโนมนุสเสติทุตัมมังจักขุงอุตตปฏิปัญญาอุตตปฏิวิจาอุตตปฏิอาโลโกภิกขเวดุลาภิกขุทั้งหลายจักขุงอันว่าตองอันว่าตาคือว่าปัญญาอันดับเสียยังธรรมทั้งมวลก็เกิดมีแก่ภาวะแห่งเทวดาและพรหมทั้งหลายแล้วก็ขึ้นมาก็ลงมาสู่ในโลกนี้แล้วโดยอนุภาวะแห่งพระพุทธเจ้าก็มีแลตาโกภะกวายมังทุตานังอุทานเนสีในกาลนั้นพระพุทธเจ้าก็นำเอามายังอุตานากถาวะอันนันติอันรัตโบโกตัญโยอัญญาติวัตโบโกตัญโยนี้ดังนี้โกตัญญาได้รู้แต่หนอว่าอันนาเหตุดังอันดันว่าโกตัญญาได้โกตัญญาได้รู้นะธรรมนี้ก็เป็นเหตุก็เป็นมีแต่คนดัญญาเตียนเจ้าโดยประการดังกล่าวมานี้แต่นาโดยมีแต่นาพระพุทธเจ้าทรงมวลกันว่าได้ตรัสรู้อย่างตามคำสอนคือตรัสรู้ดังธรรมทั้งหลายมีตนาญาณเป็นสัพพัญโยพระพุทธเจ้าแล้วก็ดือเตียนเตียนย่อมมาเทศนาธรรมจักกับปวัตนาสูตรอันนี้ก่อนทำทั้งหลายทั้งมวลชูพระองค์และนายดังอันพระโคตมะเจ้าได้ตรัสยังรับปัญโย
พระพุทธเจ้าแล้วและสหัมปฏิมหาพรหมก็ถือก็เสด็จลงมาขอซึ่งพระพุทธเจ้าเพื่อได้เทศนาธรรมและว่าอนัตตาในกาลนั้นพระพุทธเจ้าก็เทศนาธรรมจักกับปวัตนาสูตรอันนี้แก่ปัญจวัคคีย์ห้าตน ในอิสิปตนามิกาตายวันตินั้นในวันเดือนสิบอันเป็นวันขวสานั่นนาแลในเมื่อแล้วธรรมเทศนาอันชื่อว่าธรรมจักกับปวัตนาสูตรอันนี้ข้าลามวันจาวาคีห้าตนส่วนอันว่าโกณตัญญาได้รู้ได้เห็นเจ้าก็ได้ดวงตาอันวิเศษได้ถึงเกตุตาปฏิภลาแลแม้ว่ามหาพรหมมีพระมานว่าได้18 โกฏก็ได้ถึงโสตาปฏิภลาธรรมทั้งหลายเหตุใดฟังธรรมมายังธรรมจักกับปวัตนสูตรอันนี้อันพระพุทธเจ้าหากเทศนาก่อนธรรมทั้งมวลวันนั้นแล้วพานาการหนึ่งผู้ใดได้สั่งได้แต้มได้เขียนได้เรียฟังยังธรรมจักกับปวัตนสูตรอันนี้อันมีพระอานิสงส์อันกว้างขวางมากนักและนาธรรมจักกับปวัตนสูตรตังกีญาอันธรรมเทศนายิหลวงจือว่าธรรมจักกับปวัตนสูตรนิทิตาขอบังคมสมเด็จเสด็จ ธรรมยังสาธุกรังกะโลมาเสสาธุสาธุสาธุ ในลำดับพระธรรมเทศนากันชื่อว่าธรรมจักรกับปวัตนสูตรโปรดเมตตาแสดงพระธรรมเทศนาโดยหลวงพ่อท่านพระครูสุนทรธรรมานุโยควัดพระธาตุเจ้าคงขาวที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอไดรอโปรดเมตตาติเทศนาเป็นที่โบรมวลในโอกาสนี้ขอกราบนิมนต์หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีเจ้าวาดวัดพระธาตุเจ้าสรีจอมตองได้น้อมถวายปูจาอย่างพระธรรมเทศนากันชื่อว่าธรรมจักรกับปวัตนสูตรในโอกาสนี้เรียนเชิญศรัทธาพ่อแม่พี่น้องคณะศรัทธาทุกท่านได้ประนมมือน้อมอนุโมทนาบุญกินบุญทานทั้งหลายบูชาพระธรรมเทศนาโดยพร้อมกันนะครับสาธุครับในโอกาสนี้จะได้ตั้งใจรับปอนนะครับเนอะหลวงพ่อจะได้เมตตาปอนเป็นลำดับไปเอาขโยมพ่อหลวงพ่อพ่อช่วยเพิ่นด้วยให้อ่านพระรัตน์อ่านพอใครไม่อ่านภูมิกะพ่อหลวงพ่อเลย
เชิญรับผ่อนเนอเอวังหนตุสัมปติสามิกัมมกรรมอาธนาท่านมีด้วยประการสันใดสมินสันตุขอคือปันอุดมสมดังกัมมกรรมอาธนาจุเยี่ยงจุปการยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสากรังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิสิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมินสตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโดปนรโสยถามณิโชติรโสยถาจยสิทธิธานังลาปังโสติปะกะยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภกังบดิจยสวาสตวัสสาจะอายุจติวสิทธิภวันตุเตสะปีติโยมิวัสสันตุสัพพะโลกวินาศตุมาเตภวะตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายิโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลา สาธุในนามหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธี ในนามท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสทุกรูป ในนามพระภิกษุสามเณรวัดพระธาตุเจ้าสรีจอมตองจุตนจุองค์ ในนามคณะศรัทธาวัดพระธาตุเจ้าสรีจอมตองขอกราบขอบพระคุณในเมตตาหลวงพ่อท่านพระครูสุนทรธรรมานุโยคเจ้าวาดวัดพระธาตุคงขาวที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอไดหล่อปีนี้หลวงพ่อเจริญอายุวัฒนมงคลเต็ม82 ปีเมื่อวันที่2 เมษายนที่ผ่านมาและในปีนี้ย่างปีที่83นับระยะเวลาการมาเทศนาพระธรรมเทศนาที่วัดพระธาตุเจ้าสรีจอมตองนี้นับเป็นระยะเวลาหลายปีที่หลวงพ่อได้เมตตาถึงหลวงพ่อจะเมตตาเจริญอายุวัฒนมงคลถึง83 ย่างหลวงพ่อก็เมตตามาเทศนาพระธรรมเทศนาเหมือนเช่นกูปีแต่เดิมนั้นหลวงพ่อเป็นรองเจ้าคณะอำเภอจอมตองต่อมากิ่งอำเภอไดหล่อได้ตั้งเป็นอำเภอไดหล่อหลวงพ่อจึงได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะอำเภอไดหล่อการปกครองในสมัยนั้นนับเนื่องเข้าในอำเภอจอมตองเหมือนกันถือว่าหลวงพ่อได้เป็นพระมหาเถระแห่งรูปหนึ่งในเมืองเชียงใหม่หลวงพ่อท่านพระครูสุนทรธรรมานุโยคหลวงพ่อเทศพระธรรมเทศนามหาจาตุกันกุมารบันนี่เป็นตีละเมาเอาใจหากว่าย้อนไปเมื่อหลวงพ่ออายุสัก50นี่เข้าเสียงนี่เป็นที่1เนี่ยหลวงพ่อสายใต้นี่ถือว่าหลวงพ่อสายใต้คือนับตั้งแต่อำเภอสัมปะตองลงมาก็มีหลวงพ่อท่านพระครูสุนทรธรรมานุโยคนี่เสียงนี่ยังนกกาละเวกเสียงนี่นึกยังนกกาละเวกหลวงพ่อก็ถือว่าเป็นพระนักเทศนาที่หลวงพ่อเทศบ่อยก็จะเป็นกันกุมารบันและในโอกาสนี้จะได้รับเมตตาจากท่านพระครูสังวรศิราภิรักษ์วัดสายบุญจะโปรดเมตตาเทศนาพระธรรมเทศนากันชื่อว่าพุทธาภิเษกเมื่อวันศุกร์อาทิตย์ที่ผ่านมาหลวงพ่อได้เจริญอายุวัฒนมงคล60 ปีเต็มท่านพระครูพุทธศาสตร์สุปดิษฐ์ก็ได้ไปเอิ้นเข้าเอาขวัญหลวงพ่อวันนี้จะได้โปรดเมตตามาเทศนาธรรมกันชื่อว่าพุทธาภิเษกเป็นลำดับมา ศรัทธาเราได้เจิญได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนากันชื่อว่าพุทธาภิเษกในโอกาสลำดับต่อไปนะครับ
นิพพานังเยนะกะลังลัมมังเยนะกะสยังปันติโตตังโนมะกังโวติสิตุงธัมมังธัมแมมุตตะมังวัจจังละทะนังกะโลมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุอาสาธุอะหังวันตาสิลสสาพุทธังธัมมังสังฆังมังคลามุตตมังนะมามิรัตนัตยังสัพพะอันตรายโยวินาสันตุอาเสสะโตอะหังอันวาข้าวันตามีขอน้อมไว้พุทโธเศรษโธอันว่าพระพุทธเจ้าตนผาเสริฐลำเลิศยิ่งกว่าโลกทั้งสามกับตั้งนวโลกุตลธรรมเก้าประการและพระอริยสังฆเจ้าตนผาเสริฐอันเป็นที่เกิดแห่งเนื้อนาบนทักขินายโยอันควรรับเอาอย่างตานะตั้งหลายอันมนุษย์และเทวดาหากฮือปูจาสัพพะอนตรายตั้งหลายวินาสันตุจงรำงับดับหายไปอาเสสะโตด้วยอันมีแต่อย่าได้เศษสโลคุณนาติจนาด้วยติจะอันผู้ข้าตั้งหลายนบน้อมไว้ยังพระแก้วเก่นไทยตั้งสามประการขอคุณตั้งหลายมวลฝูงนี้จงรักษาอัมหากังอันผู้ข้าตั้งหลายอปายโกปุนเสียจากอบายตั้งสี่จุงจักมีเด็ดเตอโยพุทโธอันว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ใดปุเรตวาได้บำเพ็ญจริยาสามประการลำดับมาบอกขาดเต็มแล้วยังตัสสะจาตสะมาติงสะปารมิโยปนิธานโตปานิธานาตั้งไว้แล้วยังมโนปนิธานาภาธนาตั้งแรกแต่มาตุธารา กัดตำเปลี่ยนเอาแม่ออกจากน้ำตั้งแต่นั้นมาหากเป็นมโนปทานาจิตอาสงไขยเหมือนมากทัดนั้นไปเป็นวัจจีปัทะนาได้ออกปากสีอาสงไขยหากเตียนตันลัทธพยากระนังอันใดตำนายไว้แล้วว่าจักได้เป็นพระตนผันแผ่วโพธสตาจตุอาสงไขยสี่ลำดับตามได้ปั้มเป็นจริยาสามประการมาบอกขาดทลาบต่อเต้าได้เสวยชาติเป็นเวสสันตรราชก่อนใดฮือมหาตานมากวางบ่อาจอ้างจักกันนาได้ฮือยังปัญจมหาปริจากาหาสิ่งคืออาชาติกะตานยิ่งสองประการเป็นพานิหรากตานสิ่งอาทิวิริยะยิ่งเป็นมหาตานอันพาเสริฐกันว่าเสียงกำเนิดอันเป็นคนก็ได้เอาตัวเอาตนไปเกิดจันฟ้าตุสิดาเป็นติวราชาตนเลิศแล้วต่อเต้าได้2,000 ปีติบก็มีแล
กันว่ากาละถึงสมัยยากาลิตุกขามากไว้ฝูงเทพกันนานามวลหมู่ยาจิตตาก็ปากันรัตนาหนอพุทธาตนองค์อาจโดยบทบาทกถาวากาโลยันโตมหาเวราอุปชามาตุกุชิยังสเตวะเกกาลยันโตกุชิสมาอามาตังปะตังดังนี้ว่ามหาเวระดุราเจ้าตนมีเปลี่ยนอันมากกาลบัดนี้ก็หากเป็นกาละอันควรแล้วอันตนแก้วควรลงไปเกิดเอากำเนิดในเมืองโคนกาละยันโตเพื่อยกเอาสัตว์ทั้งหลายอันจมอยู่ในโลกพ้นจากโอคะสงสารได้ถึงนิพพานเมืองมิ่งแก้วอานปีนเมืองสุขเลิศแล้วอมตะมตังอมรนางมีเกิดแก่เจ็บตายยามนั้นหนอมุนีนายตนวิเศษรัตรู้แจ้งเหตุปัญจวิโลกนะแห่งตนก็รับเอานิมนต์ก็เสด็จลงมาเกิดในท้องนางผู้ผาเสดสรีมหามายาในเมืองกปิลวัตถุราชธานีตัสมาเสกัน10 เดือนครบไว้แล้วมหาปุริสเจ้าก็พาสูตรจากท้องแม่ที่ในป่าลุมพินีวานก็บังเกิดอัศจรรย์ยังสัพพนรังสี6 ประการยามเจ้ายกตีน7 บาทอย่างแล้วก็เล็งดูหมื่นโลกธาตุจักรวาลตั้งมวลก็เบ่งสิหานาฏว่าอโคมัสมิงโลกัสสติอะหังอันว่ากูนี้ก็หากหันนิมิตจักใดเป็นเปลี่ยนเป็นใหญ่กว่าโลกตั้ง3ดังพระคันธรจนาจารย์หากสำแดงไว้ส่วนพระที่ไว้กันพาสูตรออกต้องแม่ได้5 วันพาปิตาเจ้าก็เบิกบายรายสีใส่ชื่อว่าสิทธัตถกุมารตามโคตมัจจารกล่าวตามบทบาทบาลีว่าสำเร็จยิ่งเป็นธรากันหนอพุทธาจำเริญขึ้นใหญ่อายุใด16 วาสาก่อนใดเสวยครวาสเยาวเรือนตลาบต่อเต้าอายุ29 วาสาเอกติวาสังยังมีเจ้าแสดงนิมิต4 ประการคือหันยังคนแก่คนเฒ่าคำชราหันคนเปียทิโรกาเป็นพยาธิหันคนมรณาตวำวายหันคนนักบวชสมณะจีบเจ้าก็พิจารณาถึงความทุกข์ต่างๆเบื้องต้นว่าสัตตาทั้งหลายยอมบ่ล่วงพ้นไปจากความตายหนอมุนีนายตนผ่านแผ่วกึดเปรียบเตรียมแล้วถึงในองค์ก็ลวดปงยังกรรมสังเวชก็รู้แจ้งเจตที่ในใจก็ตัดอะไรยังสัมปติยุสิ่งกับตังลูกรักยิ่งและเทวีแล้วก็เสด็จหนีออกบวชแล้วก็ลวดเป็นปั้มเป่งธรรมที่ใกล้ฝั่งแม่น้ำอโนมากตำตุกกระกิริยาปั้มเป่งเปลี่ยนอย่างอันทุกยากนานาได้6 วาสาก็บ่สำเร็จใดยังบ่พ้นจากต่างทุกไม่คือปัญจมารยามนั้นหนอโพธิญาณก็รับเข้ามาทุปยาตอันนางสุจดาหากคือเป็นตาลในวันขึ้น15 ค่ำวันวิสาขะเจ้าเสวยเข้ามาทุปยาตแล้วบนฝั่งแม่น้ำเนรัญชราก็ตอดยังทะไหลคำลงสู่แม่น้ำเนรัญชรา
ยามนั้นก็มีพราหมณ์เอายาคามาถวายพระมุนีนายก็รับเอายาคาเป็ดกับมือก็เสด็จไปสู่ยังต้นไม้สะเลมหาโพธิ์อันเป็นใจมังกละก็เอายาคาปูแล้วเจ้าก็นั่งปับปันแนงเจิงเหนือต้นแก้วก็อธิษฐานตั้งตนใหม่พิจารณาควายตั้งใจรำเพิงไปว่าอันใจแห่งข้าก็จักปูนเสียจากอาสวะปาปะธรรมตั้งมวลกันว่ายังบ่ปูนกูก็บ่ม้างเสียยังปันลังการกูก็จักบ่ลุกไปเสียที่ไหนแล้วก็รำเพิงไปถึงปัจจัยาการยามนั้นยานตั้งสามก็พาโกดเกิดคือปุปปะอาปุเปนิวานุสติญาณดวงเลิศอันผ่องแผ้วละนึกถึงจาติเกิดแล้วก็ให้ไปหลังได้หันยังสภาวะธรรมหลายสิ่งเก่ากลุ่มแล้วจริงเป็นปัญจขันธ์แล้วล่ำเปิงหันยังสภาวะอันวิสภาพจิตจริงพ้นเสียจากความลังหลงอันเป็นเหตุหือฮักและแจงเจตในนามรูปนั้นได้ส่วนจตุปาปไตยญาณนั้นไส้คือหากมาได้ญาณอันตูนเจ้าหันสัตตโลกเวียนว่ายตายเกิดเอาปฏิสนธิกำเนิดตามยถากรรมอันหากกตามมือเป็นไปอันมีอวิชชาตัณหาอุปาทานอนุสัยให้เป็นเหตุรัดรู้แจ้งเจตแห่งสภาวะธรรมอันบังเกิดนำมาจุมนุมกันให้เป็นนามารูปแล้วปลายลุนก็กากัดแก้วอุนตรธานไปอันว่าญาณดวงใสนี้ยอมกำจัดเสียอย่างอนุสัยกิเลสอันอ่อนละเอียดสุขุมานเข้าใจผิดในอาการได้หลงไหลเป็นไปตามขันธวิบากนั่นแหละส่วนอาสวะวัคคยญาณทวนสามนั้นเล่าคือหากมาได้ตรัสรู้หันยังสภาวะอันหมดเสียงแห่งอวิชชาและตัณหาตามดังอัตถกถาจารย์เจ้าหากกล่าวไว้คือหากมาได้ขันธอายตนะธาตุเป็นดังสายโซ่คาดเกี่ยวจ้องอากองวันกันไปในยาหนึ่งดังสายใยอันหยาบยุ่งบ่หูเก้าและบ่หูปลายจริงโกฎหมายเรียกว่าปฏิจจสมุปทานนั่นแหละอิตังญาณังอันว่าญาณดวงพาเสดอันนั้นเป็นเหตุทรัสรู้ยังกิเลสล่วงพ้นขีดแห่งปัญจมารติแต่คือมาได้พระปัญญาญาณอันเลิศแล้วอันพระตนแก้วหากเล็งหันยังอริยสัจธรรมตั้งสี่ด้วยโสตาปฏิภลญาณด้วยปัจจเวคขณญาณทุกขสัจจะเป็นตนอันจักล่วงพ้นจากป่าปะธรรมเจ้าสิทธาตได้ปั๊มเป่งทุกขะกิริยากรรมเมินมากได้ทุกวาสาหากเตรียมตานจริงทรัตแห่งปัญญานั่งเต้นหลังกาแอบเก้าไม้สมหาโพธิญาณตนพาเสดปัญญาเกิดตัดยังป่าปะธรรมได้ชื่อว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธและนาโสภควาอันว่าพระพุทธเจ้าตนนานอรหังตนอันไกลจากกิเลสพ้นจากเขตโมหะธรรมได้เสวยวิมุตติอันประเสริฐ
คือสุขอันล้ำเลิศพ้นจากกิเลสสารสวรรค์เสียงวาระเวลา7 วันแล้วพระตนแก้วก็มาพิจารณาอย่างปฏิจจสมุปบาทก็ได้ปูนเสียจากบ่วงบาทแห่งตัณหาแล้วเปล่งวาจาอุทานกล่าวเป็นคาถาว่าอเนกจาติสังสารังด้วยญาณดวงใดผู้ข้าตั้งหลายขอโอกาสราธนายังญาณดวงนั้นจงเข้ามาตั้งอยู่ในพระพุทธารูปและพาตักขินะโมริทาเจ้าสลีจอมตองแห่งนี้ตราบต่อเต้า5,000 พวัสสาโสภควาอันว่าพระพุทธเจ้าตนนั้นสัมมาสัมพุทโธตนตรัสรู้ใหญ่ธรรม5 ประการคือว่าสังขารใหญ่ยะวิลาละใหญ่ยะลักขณะใหญ่ยะปัญญติใหญ่ยะนิพพานะใหญ่ยะด้วยตนโดยดีด้วยญาณดวงวิเศษใดตรัสรู้แจ้งจิตยังพระธรรมเป็นอนันตาจริงเปล่งยังวัจนะบทบาทว่าสัมมาสัมพุทโธคือหากมาได้สั่งอุปากะสังฆะเป็นบทหน้าพุทธธาตุเป็นไปทรัสรู้คือปัจจัยสาวิภัตตินำไปเป็นโอเป็นรูปโปเป็นสัมมาสัมพุทโธและนาอันว่าพระพุทธเจ้าตนทรัสรู้ก็ตรงอยู่ร่มไม้มหาโพธิ์ได้7 วันแล้วพระตนแก้วก็ได้ตั้งชื่อว่าจิตยาก็เสด็จหันไปสู่จังกะมังทราบต่อเต้าได้7 วันพระก็ไปสู่ยังรัตนครังเรือนแก้ว7 วันแล้วก็เสด็จไปสู่ยังสตหังอันใหม่ก็นั่งอยู่ใต้ร่มไม้อัจฉปรานิโคธาราได้เสวยและได้เทศนาผายโพธิ์ยังพรามอันมาทูลถามโดยจิตเจตพระก็ตรัสบอกเหตุที่เป็นสมณพราหมณ์กันว่าล่วงได้ยามวาระ7แล้วพระตนแก้วก็เสด็จไปสู่ยังที่อยู่จิกะมูรังใต้ล่มไม้อันมีจิมไก่มุจเรนอันตั้งอยู่ที่สาอาคันเนแห่งต้นไม้สรีมหาโพธิ์รุกขาพระก็มาพิจารณาถึงกองธรรมยามนั้นก็เกิดเป็นฝนหำมาตกมาบอกขาดที่นั้นพระยานาคราชอันอยู่ในสละมุจเรนก็มาเลิกปังปานปกงำบ่ฮือฝนมาตกถูกต้ององค์คำสิทธาเจ้าตลาบต่อเต้าได้7 วันพระตนแก้วก็เสด็จไปสู่ยังที่อยู่ร่มไม้พฤกษาจาตอันมีติสภาคตักกินาตนโพรุกขาก็เทศนาธรรมแก่ตปุสสะภัตริกพานิจโจแล้วพระพุทโธก็มาลำเพิงยังพระธรรมเทศนาอันเลิกแลบสุขุมานเป็นธรรมอัญญามักนากลัวจักบ่มีผู้จักมาหูและเข้าใจนั้นใดก็เตอาเตสตุงพระก็บอกให้จักแสดงธรรมโพธิตายามนั้นสหัมปฏิมหาพรหมหูเจตจริงเสด็จลงมาอาราธนาเทศนาธรรมโพธิโลกนำสัตคามโอคะสงสารพระกเทศนาพรหมวิหารธรรม4ได้กล่าวไว้คือหากมาได้เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสอนยังสัตตาหันแลโยธรรมโมอันว่าพระธรรมดวงใดอันพาเสริฐ
โสธรรมโมอันว่าพระธรรมดวงนั้นที่ท่านตุจุงมาตั้งอยู่ในพระพุทธรูปเจ้าและพระมหาจินนาถเจ้าตักขินะโมลีสลีจอมตองแห่งนี้ตราบต่อเต้า5,000ประวัติศาสตร์จุงจักมีได้เติบโสภกวาอันว่าพระพุทธเจ้าตนนั้นสุขโตตนเสด็จไปสู่ที่ดีคือพระนิพพานอันประเสริฐดับเสียยังจาดเกิดจราพยาธิมรณาภกวาอันว่าพระพุทธเจ้าตนมีพระยาองค์อาจมีรังสีโสโอภาส6ประการตนมีตรงญาณอันเลิศแล้วพระตนแก้วก็เทศนาธรรมจักกับปวัตนสูตรแก่ปัญจวัคคีย์ตั้ง5อันอยู่ในป่าอิสิปตนมฤคทายวานเป็นประถมเทศนาเยนะญาเนนะโดยญาณดวงใดตั้งญาณังอันว่าญาณดวงนั้นที่ทานตูจุงมาตั้งอยู่ในพระพุทธรูปเจ้าและพระมหาจินนาถเจ้าตักขินะโมลีสลีจอมตองแห่งนี้ตลาบต่อเต้า5,000ภาวาสาปีนที่ไว้และสักการะพุทธญาแก่คนและเทวดาทั้งหลายจุงจักมีเด็ดเติบโสภควาอันว่าพระพุทธเจ้าตนนั้นโลกวิทูตนทรัสรู้แจ้งแล้วซึ่งลูกทั้ง3คือว่าสังขารละโลกสัตตโลกโอกัสสโลกโดยญาณดวงวิเศษดังสัทธานิเทศแห่งบทบาทบาลีว่าสังขารปัจจัยเยหิรูปเปหิโลเกดังนี้โยสภาวอันว่าสภาวะธรรมอันใดอันบ่มั่นบ่เที่ยงรูปเปปิหากปิหากความเหี่ยงไปมาสังขารปัจจัยเยโดยปัจจัยทั้งหลายมาตกแต่งตามเก้าแห่งกองธรรมอิติตัสสมาเหตุดังอันโสสภาวอันว่าสภาวะธรรมอันนั้นโลโกจริงได้ชื่อว่าโลกและลูจะหากเป็นบทแน่วิตธาตุหากเป็นไปอัฏฐความตรัสรู้แจ้งปุปปะสะลันนะเยนังอุณหาติปิตะ7แห่งรุจจะธาตุแป่งเป็นโอเป็นกะเอาวิทะธาตุเป็นอูจริงได้รูปเป็นโลกะวิทูและนาโลกะวิทูอันว่าพระพุทธเจ้าตนตรัสรู้แจ้งซึ่งลูกทั้ง3ตรงสรีโสภากายะอันงามเรื่องโรดเทศนาโพธยังอนุปุพิกถายาสกุลาพุทธาลูกมหาเศรษฐีคือว่าวิมลาสาปาผู้ปุณนาจิกาวปาติกับตังสหายหือได้ถึงธรรมวิเศษมีพระเปตวิญญาณดวงใดตั้งญาณังอันว่าญาณดวงนั้นจงมาสถิตอยู่ยังใหญ่พระพุทธรูปเจ้าและพระมหาจินทัตเจ้าตักขินะโมลีสลีจอมตองแห่งนี้จุงมาตั้งอยู่ตลาบต่อเต้า5,000ภาวาสานั้นจุงจักมีเด็ดเติบโสภควาอันว่าพระพุทธเจ้าตนนั้นปุริสธรรมสารถีเป็นตนทรัสรู้ยังนายสารถีผู้ฉลาดสอนยังมาสินทุวราชหือหูเยื่องกองดีปุริสธรรมสารถีเป็นสัพพดีออกมาจากยังเก้ารากมาตธาตุวิกหะตามลัทธศาสตร์ว่าปุริสธรรมโมเตเสนโตพระองค์ก็เทศนาธรรม
มากระทำปั๊มเปงสั่งสอนยังชดินรศีสามพี่น้องอันอยู่ในแห่งห้องอุรุเวลาเสนานิคมพระพุทธโกดมรู้แจ้งเจตจริงสำแดงปฏิหารย์เป็นเหตุฮืออัศจรรย์ได้ปอปันป่าย503 บทเศษอันเป็นต้นเหตุเสียยังเป็ดรศีขอบวชในศาสนาพระมุนีตูนประเสริฐลวดบังเกิดอรหันตาเลิศเจียงการได้ถึงเนลปานเมืองมิ่งแก้วอ่านสิวิไลเยหิกุณเนหิด้วยตีจะนาคุณทั้งหลายฟุงใดเตลุนาอันว่าคุณทั้งหลายฟุงนั้นติทานตูจงมาตั้งอยู่ในพระพุทธรูปเจ้าและพระมหาจินนาธาตักกินาโมลีสลีจอมตองแห่งนี้ตลาบต่อเต้า5,000 ภวสารเด็ดเตอโสภกวาอันว่าพระพุทธเจ้าตนนั้นศรัทธาเทวามนุษย์สานังตนเป็นครูแก่คนและเทวดาทั้งหลายกัตถวาพระพุทธเจ้าตนเสด็จไปแล้วราชากหะปุรังยังเมืองราชากหนครเทศนาสั่งสอนเจ้ามคัทธราชด้วยกัลยาณบาทคถาอันงามเพื่อแก้คำถามปฏิญญาณด้วยติจญาณธรรมดวงใดวิเศษโสธรรมโมอันธรรมดวงนั้นติดทานตูจงมาตั้งอยู่ในพระพุทธรูปเจ้าและพระมหาจินนาธาตุจักขินะโมลีสลียอมตองแห่งนี้ตราบต่อเต้า5,000 ภวสารเด็ดเตอโสภควาอันว่าพระพุทธเจ้าตนนั้นพุทโธตนตรัสรู้ยังอริยสันทสัจธรรมทั้งสี่ตรัสรู้แจ้งทีแห่งความหลงละลังลงเหมือนดังปุกละปงหลับตื่นมีสติสัมปชัญญะจื่นอยู่จุวันยามและนาแรกแต่พระองค์ได้ตรัสพยาสัพปัญโยได้เป็นครูตนผ่านแผ่วเป็นพระนกแก้วสั่งสอนสัตตโลกเทศนาโพธิปาสตาได้45 วาสาเป็นขนาดพระองค์ได้ประกาศพุทธศาสนาเกเวในก่อนเป็นนิรันดรบ่ได้ขาดได้สั่งสอนปุริสัจญาตึงยิงตึงใจใดปฏิบัติธรรมเป็นอุปธรรมภกาอุปทะอันสูงโสดพระองค์ก็ได้อนุญาตให้บวชเป็นภิกขุและภิกขุณีแล้วตั้งวินัยมีบัญญัติไว้รักษายังกิริยามารยาทส่วนผู้อยู่ในคฤหัสถ์ก็คือปั๊มเปงรักษายังปัญจศีลา58โกดแกวดกระทำสุจริตกรรมบ่ฮือกระทำต่างบาปอันบ่สุภาพปริสุทธาก็เสด็จไปสู่เมืองกุสิลันใดชื่อว่าจตุปริสุทธาตั้งสี่หูแจ้งทีแห่งการกระทำบุญคือกุศลมูลมาเมินมากนับแต่หากได้45 ภวสาอันพระองค์ศรัทธาที่ไว้ก็จักได้เข้าสู่พระนิพพานก็เสด็จไปสู่เมืองกุสินารามบอกกว้างในระหว่างไม้รังตั้งกู้อันมีอยู่ส่วนอุทยานแห่งวงวานมลากษัตริย์ราชในวันวิสาขมาศปุณณมีในวาระดิถีการยามตุดเจ้าพระพุทธเจ้าได้อุตสามีพระกรุณาติเทศนาธรรมภายโพธิแก่สุภัททปริภาจกะแล้ว
อันพระนอกแก้วอนุญาตให้ได้บวชในศาสนาลวดได้ถึงอรหันตาตนวิเศษพระอัคคถาอัฏฐกถาจารย์กล่าวว่านิทิตไว้ในสุมังกลวิตาสินีอัฏฐกถาติฆนิกายเป็นอเนกจาปริยายหลายหลากกันพระองค์หากเสด็จเข้าสู่ดับขันธ์พระปรินิพพานอันวงวานมลกสัทธราพร้อมกันมากระตำเลิกซากทรงสการก็อันตรธานผายแผ่หากเหลือแต่สาลิริกธาตุอันพรหมณจาจืดโหนภามาแบ่งพระธาตุได้8 ทนายคำพันนานแล้วก็มาฮือแก่กษัตริย์ราในอาณารัฐาประเทศมีเจ้าจอมเกตองค์จาตสัทธรูเป็นเขาเป็นประธานกับตังปริวารเจ้าเมืองน้อยเมืองใหญ่ทั้งหลายได้เอาภาษาเรริกธาตุมาประดิษฐานไว้ฮือเป็นที่ไว้และสักการะบูชาแก่คนและเทวดาทั้งหลายธาตุวิธาริตาปายลุนนั้นพระธาตุพระบรมสารีริกธาตุเจ้าก็ได้ผายแผ่ไปรอดไปถึงประเทศราชไปไขว้กูติสาเขาตั้งหลายฝูงนั้นจริงปากันมาสร้างยังเจดียะไว้4 ประเภทคือพระธาตุเจดีย์ปริโภกเจดีย์ธรรมเจดีย์อุเทสิกะเจดีย์ตั้งภากฏธราบต่อเต้าในกรบัดนี้แลนาเยกุนาอันว่าคุณตั้งหลายฝูงใดติสังธาตุนังอันว่าคุณแห่งพระจินนาธาตุเจ้าฝูงนั้นติทันตุก็ขอโอกาสราธนามาตั้งอยู่ในพระพุทธรูปเจ้าและพระมหาจินนาธาตุเจ้าทักขินาโมลีสรีจอมตองแห่งนี้ตราบต่อเต้าเสียงอาปันภวัสสาโยมุนินโทอันว่าพระพุทธเจ้าตนเป็นใหญ่กว่านักปราชญ์อาจารย์เจ้าตั้งหลายพระก็ได้ปั๊มเป่งสมปานมาได้สาวอาสงขายเป็นขนาดได้พ้นเสียจากอำนาจแห่งปัญจมารได้ถึงยังตัสยาน10 สิ่งเวสารัชยานยิ่ง5 ประการยังสัพพญาณังอันว่าญาณตั้งหลายฝูงใดก็ดีตั้งสัพพญาณังอันว่าญาณตั้งหลายฝูงนั้นติทันตุขอจุงมาตั้งอยู่ในพระพุทธรูปเจ้าองค์งามและพระมหาจินนาธาตุเจ้าทักขินาโมลีสลีจอมตองแห่งนี้คือมีติจริกที่เรืองราบใจยาผาแป้หมู่มารตั้งหลายตั้งมวลเพื่อกันว่าคุณเมื่อพระพุทธเจ้ายังทรมานสำแดงปาฏิหาริย์จุงมาภายโพดคือผู้ข้าตั้งหลายได้สักการะบูชาธราบต่อเต้า5 ปันภวัสสานะโมนามุตตะธาตุขอรัตนายังคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธาตุเจ้าคุณพระพุทธบาทเจ้าอันมีตัวเต้าปืนแผ่นปัทวีกับทางอันมีบนฝักฟ้าจุรมณีสลีเกตแก้วผู้ข้าขอรัตนาจุองค์พุทโธปะตะนังจินาธาตุคุณามหันตาอันมีพระมารเต้าเม็ดถั่วขวางมีวันณะอันรัศมีสว่างดังจาดคำแดงนัดเป็นแข่งมีปอหาอันผู้ข้าทั้งหลายขอรัตนาตันดุลามัชชิมาแม่นใหญ่น้อยเต้าเม็ดข้าวสารหักทักขณะนาพี่ว่าเพียบดังแก้วประภากุตกาสโปเต้าเม็ดพันผักกาดมีวันนจาดหากขาวปอนผู้ข้าขอยก
นบน้อมไว้ปูจาอธิอุณสังอันว่ากระดูกเบื้องแห่งศิลสาอุปาอัคคกาอันว่ากระดูกดำมิดอันยังบ่ม้างริดตั้งอยู่สันดีจตุโรทันตาอันว่าเขี้ยวฝางมีปอสีผู้ข้าขอกราบกี้ไว้วันตาชักกะโสลสะ10 ประการกาแห่งพระจิตนามานทัดเจ้าอันมีมักตั้ง12,800 จุองค์องค์อันตรงไว้มี2 ตื้อโกดอันพระหากตาภายผลแก่สัตตาผู้กาตั้งหลายขอรัตยังคุณพระมหานาทัดเจ้าและพระมหาพามจุงมาสถิตตั้งอยู่ในพระพุทธรูปเจ้าและพระมหาจินนาทัตเจ้าตักขินะโมลีสลีจอมตองแห่งนี้ทลาบต่อเต้า5,000 ประวัติศาสตร์เด็ดเตอพุทโธสิทโธอันว่าพระพุทธเจ้าตนผาเสดล้ำเลิศกว่าโลกทั้ง3ได้เทศนาธรรมภายโพธิ์นำสัตคามโอคะสงสารได้ถึงนิพพานเวียงแก้วได้เป็นที่แล้วมโนนายเทโวอันว่าเทวบุตรเทวดาอินตาพรหมยมราชกับตังมนุษย์สัจจารักขันโตจุงมารักษายังพระพุทธรูปเจ้ากับตังพาธาตุจินาปะมหาจินนาทัตเจ้าตาคินะโมลีสลีจอมตองทัดเจ้าเจติยะและพระพุทธพระบาทเจ้าตั้งหลายตั้งมวลไว้เป็นที่ไว้และสักการะปูจาทลาบต่อเต้า5,000 ภาวสารเด็ดเตออะหังวันตามิสัพปตาอะหังวันตามิกุลโตอะหังวันตามิธาตุโยอะหังวันตามิสาปาโสนิทิตังกิอาสวันนาวิสิตจะห้องเหตุยังพระธรรมเทศนาพุทธาภิเษกเทศนาในงานพิธีอบรมสมโพธิเสกซ่อมยอมยกยังพระพุทธรูปเจ้าและพระมหาจินนาถาตุเจ้าตักขินะโมลีสลีจอมตองแห่งนี้ก็บางโคมสมเร็จหันธรรมยังสาธุกลังกะโลมาเสสาธุสาธุสาธุพระธรรมเทศนากันชื่อว่าพุทธาภิเษกแสดงพระธรรมเทศนาโดยท่านพระครูสังวรศิราภิรักษ์วัดสายมุนโปรดเมตตามาเทศนาธรรมจบเป็นตีเราเมาเอาใจศรัทธาพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายบัดนี้จะได้ยื่นยอปูจายังพระธรรมเทศนาขอกราบเมตตาในหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7ผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงวัดพระธาตุเจ้าสรีจอมตองจะได้น้อมถวายปูจาในนามคณะสงฆ์วัดพระธาตุเจ้าสรีจอมตองในนามคณะศรัทธาวัดพระธาตุเจ้าสรีจอมตองทุกหลังคาเฮือนศรัทธาเฮาจะได้ประนมมือเนอะน้อมถวายปูจาพระธรรมเทศนาในค่ำคืนนี้ในน้อมอนุโมทนาสาธุในค่ำคืนนี้พระธรรมเทศนาก็ยังแข่มสองกันถึงจะได้ปูจาอย่างพระตะกินะโมรีทัตเจ้าลำดับนี้เรียนเชิญทุกท่านได้รับพรเป็นลำดับไปยะถาวาริวหาบุราปริปุเรนติสาคลัง
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิสิตังปฏิตังตุมหังเกปะเมวะสมิสตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนรสโสยถามณิโชติลสโสยถาเอวังโหนตุสัมปันติสามิดีละอาจารย์ในวันนี้ก็หากเป็นวันดีสลีสุภมังคลาอันผาเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายบัดนี้หมายมีสมณะสตาและมุรสตาเราเจ้าทั้งหลายอันมีท่านพระเจ้าประเดชพระคุณท่านเจ้าคุณสุวรรณเมธีท่านประเดชพระคุณท่านเจ้าคุณศิลปจารย์ตลอดถึงพระภิกษุเจ้าทุกชนทุกองค์แต่ศรัทธาสาธุชนทุกท่านได้พร้อมใจกันน้อมนำเข้าตอกดอกไม้ลำเตียนมาปูจาฟังพระธรรมเทศนาพุทธาพิเศษกุกนึ่งบ่เต้าแต่นั่นก็ได้น้อมนำมาซึ่งจตุปัจจัยไตรวัตถุทานมาถวายเป็นการเทศน์การธรรมในค่ำคืนนี้เนื่องในงานพิธีอบรมสมโภชเสกซ่อมยำยกยังพระพุทธรูปองค์ใหม่องค์เก่าตลอดถึงพระพุทธทักขิณโมลีธาตุสลีจอมทองแห่งนี้บุญกุศลที่สมณศรัทธาและมุรศรัทธาเราเจ้าข้าทั้งหลายได้กระทำในกล่าวครั้งนี้ก็ขอจงเป็นพระวะปัจจัยแผ่ไปยังเทพบุตรเทวดาพ่อเกิดไม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรจุตรงตัวองค์ตลอดถึงญาติกาวงศาที่ได้ล่วงลับดับกันไปบุญกุศลแถมส่วนหนึ่งนั่นก็ขอจงเป็นพระวะปัจจัยก้ำจูตนโตแห่งสมณศรัทธาและมุรศรัทธาก็ขอได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขในพระบวรพุทธศาสนาก็ขอทุกท่านจงมีอายุวันนะสุขะภาละคิดปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปในทางชอบธรรมก็ขอสมดังคำคืดคำปรารถนาของสมณศรัทธาและมุรศรัทธาจุยิ่งจุภการนั่นจุงจักมีสมดังบาทบาลีว่าสปีติโยวิวัจจันตุสปะโลโกวินาสันตุมาเตภวะตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาตานาสิลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลา สาธุสาธุในนามท่านหลวงพ่อพระสุวรรณเจ้าวาดพระพระธาตุเจ้าสรีจอมตองในนามคณะศรัทธาวัดพระธาตุเจ้าสรีจอมตองทุกท่านทุกคนขอกราบขอบพระคุณในเมตตาท่านพระครูสังวรศิราภิรักษ์ที่ได้โปรดเมตตามาเทศนาพระธรรมเทศนาในค่ำคืนนี้ในโอกาสนี้ศรัทธาพ่อแม่พี่น้องเฮาก็เรียนเชิญเนอะได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนากันจนกระทั่งว่าได้สวดเบิกถึงในเวลาเจ้าแล้วก็จะได้พักสักระยะเวลาหนึ่งแล้วเราก็จะได้มาร่วมกันสมโพธิอย่างองค์พระมหาจินาถาเจ้าในช่วงเวลาเจ้าได้ถวายเข้ามาทุปปายาตในค่ำคืนนี้เมื่อมีโอกาสได้มาปฏิบัติถวายปูจาอย่างองค์พระมหาจินาถาเจ้าโดยการสดับรับฟังพระธรรมเทศนาเมื่อตินฟ้าบยกเฮาบเลิกลากันก็รับเมื่อวันเหมือนกันจูผู้ดังนั้นวันพวกเจ้าก็รับเมื่อค่ำคืนนี้คือได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาเจนครูบาอาจารย์เจนปูมอนปีตาถ้าลาบต่อเต้ามาถึงในสมัยในยุคพระเดชพระคุณพระพรหมมงคลหลวงปู่ครูบาทองหลวงปู่ก็มาฟังพระธรรมเทศนาเหมือนกับหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีที่ได้ประพฤติปฏิบัติศรัทธาสาธุชนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านก็ได้มาร่วมสดับรับฟังพระธรรมเทศนาขอกราบขอบพระคุณในเมตตาหลวงพ่อท่านพระครูสังวรศิราภิรักษ์เจ้าวาดวัดไซมุนในค่ำคืนนี้ครูบาอาจารย์พระมหาเถระจะได้โปรดเมตตาเทศนาพระธรรมเทศนากันชื่อว่าปฐมสมโพธิกถาซึ่งแสดงพระธรรมเทศนาโดยท่านพระอาจารย์พระอธิการสมหมายชุตินทโรวัดกุฎเวรุวันในค่ำคืนนี้ก็จะได้รับเมตตาครูบาอาจารย์พระมหาเถระหลายรูปได้โปรดเมตตามาเจริญพระพุทธมนต์วันพรุ่งนี้
ก็จะได้รับเหรียญที่ระลึกเหรียญที่ระลึกพระธาตุเจ้าหลังต้องส่งพระธาตุเจ้าเข้าวัดสาก่อนเนอะได้เข้าสู่ยังคูหาคัพเพเข้าสู่ยังโลหะปราสาทจะได้อาราธนาพระธาตุเจ้าในค่ำคืนนี้ก็โอกาสสักระยะเวลาหนึ่งเมื่อท่านพระอาจารย์ท่าธิการสมหมายชุตินทโรได้โปรดเมตตาเดินทางเทศนาปฐมเทศนากันชื่อว่าปฐมสมโพธิกถาได้พรรณนาเอายังพระพุทธเจ้าได้ปรารภตั้งใจไว้ในใจระลึกไว้ในใจว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าในโลกวันนั้นบัดนี้ท่านพระอาจารย์พระธิการสมหมายชุตินทโรโปรดเมตตามาถึงณมณฑลพิธี และก็จะได้ขึ้นสู่ธรรมาสน์จะได้โอกาสศรัทธาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนจะได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาเป็นลำดับไป เมื่อท่านพระอาจารย์ได้โปรดเมตตากับเฮาตั้นตั้งหลายขอเดินศรัทธาเฮาได้ตั้งโสตาภาษาทหูดาฟังระยังรสธรรมเทศนากันชื่อว่าปฐมสมโพธิกถาพระอาจารย์ได้ยังอีกสักกรรมหนึ่งศรัทธาก็ตั้งใจฟังว่าธรรมเทศนาในแต่การนั้นเอาวัดแห่งเมื่อได้ปรารภพระพุทธเจ้าว่าอังพุทโธโหมิเขาจะได้เป็นพระพุทธและได้บำเพ็ญอย่างทุกขละกิริยานานประมาณว่าสงฆ์กำไรมหากัปได้ทรัตบัดนี้ตาเขาได้ไปรับฟังพระธรรมเทศนานะครับ นิพพานังเยนากาลังลัมมังเยนากาสายังปันติโตตังโนมะกังโอเทเสตุงธรรมังธรรมุตตะมังปะชังอาลาตังโลมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะหังวันตาเมเสลาสะโปธาโกนังธรรมโกนังสัพโกนังมังกาลาโมตตามังเอโสโนสัทธาคาโตโลกาโนกัมปังอุปาตายาเอโสภะคะวาอันวาสัพพัญโยพระพุทธเจ้าตนพระเสริฐล้ำเลิศไปยิ่งกว่าโลกโลกาตนอันใดทาลาดพญาสัพพัญญูตัญญาณอันจะโคตแก่สัตตาโลกสงสารก็ได้ปั่มเปงมายังปาลมีมาได้30เตียวไปมาในวัฏสงสารทลาบต่อตาเทิงจัดอันใดเป็นพัญญาเวสันตารายังใดเฮมหาตานอันมากนักเกิดใดสาลาโลกและเมียตังเขาของราชาสัมปติตานแผ่นดินดันก็มาสนันวันไหวไปมาสามโมดกงกาความเขือกอย่าเยือกตีฟ้องควรนั่งหัวปองเป็นสายยองเก่าโหนปอลูกเจ้าก็หนีออกหวดปั๊มเป่งทำในป่าหิมมาปานกันว่าใด
เสียงอาโลกแห่งตนก็ได้เอาตนไปเกิดในจันทร์ฟ้าเลิศตาวาติงสาและนาตีนันเตวะบุตเทวดา อินตาพรหมโยมมาลาตังหลายอันตังโยเหมือนโลกาธาตุจากกวานก็มาพาสมจมนมกันอันมีเต้ามหาพรหมมาเป็นเก่าเป็นประธานก็ปาก่อนเข้าไปสู่เสตุวิมานธาศาสตร์แห่งมหาโพลิสัจเจ้า ก็ปาก่อนไว้โนบโบยำแล้วเก่ากรรมอาราธนาวาดังนี้สัมปติสังวิทาปาลามิโยเสสะโตตานาตาเนนาอัตตาโนสัมโพปาปุนาติสาติมัสโอริสัตเอาตนมีเปลี่ยนมากนักมีตานาปารมี 30 ตัดก็ได้ปั๊มเปงแล้ว1 เจ้าโกไก่เงอเป็นติจังติเปิงแก่โลกทั้ง3โภคาตั้งหลายขออาราธนา ลงไปเกิดในโลกไตสงสารได้ปกเป่าขันบอกเล่าสัตว์โลกหนุ่มเทาได้ตื่นได้มาดูดกินน้ำใจคันจื่นบ่รู้แก่เท้าบ่โลจาลาเกวามหาเนลปานก็ขอเจ้ากูจุงลงเมืองไปเกิดในเมืองคนแดดเติดเนอตีนันมหาตาปุลิสัจเจ้าก็มาพิจารณาเล่าเล่งยานยังอาการอันมีต่างๆที่จากลงมาเกิดว่าจากพาเสดเพียงใดมีตนว่าสัมปติสมฤทธิเป็นดีมีเขาของมีเงินคำคนตั้งหลายบ่โลผิดโลดอย่างกันผิดจากเวรกรรมตั้ง5 อัน 1จุมปูตีบก็มีฝนหลังตกลงมาจุ่มเย็นบ้านเมืองจำเริญไปด้วยข้าวน้ำโภชนาอาหารบ้านเมืองน้อยใหญ่ก็เต็มไปด้วยคนและแม่ไก่และเติงกันใดอัน 1ก็เล็งโดยยังขากูลพ่อแม่แห่งตนอันจากลงมาบังเกิดว่าจากบัวละมวลดีพระกอบไปด้วยสัมมาทิฏฐิพระการ1อายุของคนต่างหลายหากว่ายืนยาวตั้ง100 ปีถึง100,000 ปีดังอันพระพุทธเจ้าก็บ่ลงมาเกิดเตือนแลก็ด้วยเหตุอันใดจะผู้มีพญาเปิงลูกดังนี้เติดน้อยเมื่อคนเฮามีอายุยืนยาวมากนักดังอันป่าปะกรรมของคนทั้งหลายจากแน่นหนาแม่นว่าได้รู้สัจธรรมตั้งสี่แจงนาเขาก็บ่สะโลดสังเวชใจเต้ามัวเมาอยู่ด้วยกามากิเลสตัณหาเหตุว่าจาราพญาที่มรณะบ่ภากฏแก่คนตั้งหลายเตือเปืองอันแลแม่นว่าพระพุทธเจ้าจักสำแดงอย่างอริยสัจธรรมตั้งสี่ดังอันเขาก็บ่เข้าใจยังสงสัยว่างอันใดเป็นอนิจจังอันใดเป็นทุกขังอันใดเป็นอนัตตานันจะเหตุว่าของเขามันยืนยาวบ่รู้แก่เท่าจาลาตุกขังบ่มาภากฏแก่เขาสักเตือเปืองอันแลเหตุดังอันพระพุทธเจ้าจักลงมาบังเกิดจากเล็งดูอาการต่างๆและได้เล็งดูยังแม่แห่งตนกันว่าลงมาเอาปฏิสนกำเนิดได้10 เดือนบัวละมวลแล้วกันว่าผ่าสูตรออกมา
ได้7 วันผู้เป็นแมงแห่งตนก็จักไต่ไปดังอันนั้นแลพระพุทธเจ้าก็ได้ลูกอาการแม่ตนแล้วก็ได้รู้อย่างสภาวะของคนตั้งหลายดังนั้นแล้วเหตุดังอันจริงลงมาเกิดเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแลกันว่าพิจารณา และรู้ยังอาการต่างๆดังนี้แล้วจริงรับกรรมปฏิญญาณแห่งแต่ปะไทยทั้งหลายหันและตีนานแต่พระไทยทั้งหลายวูว่าเจ้ารับกรรมอาราธนาแล้วก็ปาก่อนอำลาคืนสู่ยังที่โยของไผ่มันนั้นแลตีนานมหาสัจจา ก็จุติจากจรฟ้าลงมาเกิดในโลกลาเมืองคนเอาปฏิโสนกำเนิดในตองนางผู้พาเสดสารีมหามายาอกาเตวี แห่งพญาสารีสุโธตนามหาราชาสาเตวิงอันวานางสารีมหามายาน้อยนาดก็ฟ้อนประหลาดว่าได้หันยังจางเผื่อแก้วกันนางได้ตาลงขับพาแล้วได้10 เดือนก็ได้พระสูตรบุตรตาในพานาป่าใหญ่ลุมพินีในวันวิสาขา เหตุว่าเป็นวันพุธเป็น15 ค่ำยามเมื่อมหาสัตว์เจ้าเกิดนั้นก็มีเทวบุตรเทวดาอินตาพรหมยมมาลาตั้งหลายก็มาไหวนบคบยามมาปูจาเฝ้ารักษาอยู่บ่ขาดตินันพญาสรีสุทโธทานาผู้เป็นป่อกอหือหมอโหราจารย์ใส่จื่อนามมหาสัจเจ้าวาสิทธัตถะกุมารและนาลำดับนั้นไปนานับอ่านว่าได้7 วันนางสรีมหามายาอันเป็นมันดาก็เข้าสู่มรณะก่อนว่านอพุทธา มีอายุได้16 ปีก็ได้เสวยราชาสัมปติเป็นพญาได้อุสราชาพิเศษกับนางยโสธารานันแลเอกาติวสังยังเม ในวันหนึ่งใส่พระติไวยสิทธัตถะกุมารเสด็จไปสู่สวนอุญญาณป่าไม้ก็ได้หันยังเทวทูตทั้ง4 อันมีติตามตั้งเตวคือคนแก่คนเจ็บคนกาตายและนักบวชกันบาไปสู่ตีแห่งตนแล้วกันว่ากลางคืนได้มาหลอดก็เกิดใจตอดไปมาพิจารณาทวนทีกองหันแม่นตีตามธรรมว่าคนเฮาเกิดมามีทุกข์ไม่เดือดเป็นไม่เกิดแก่เจ็บตายพัดพลากมันก็บ่พ้นจากสงสารพาตาโลกยานบุญใหญ่ก็สัมมาหันใสนางนาสนมอันนอนผ่ารมรับอยู่บองอาจโลคิงตนมีอาการต่างๆนานาก็มีความสังเวชใจพิจารณาไปได้ทวนทีกองหันเป็นตีกองตุกต่างมวลกองหันสมควรจักออกไปบวชปั่มเป่งธรรมจริงใครกำกับมายังฉันนาอามาตว่าเฮอได้แห่งมาก่อนหากกะก่อนว่าผาลบว่าจากไปบวชนั่นแลอาธาลัตติยาในกลางคืนนั้นมารดนางน้อยนาตโรธาราก็พาสูตรบุตตานอนเนามหาสัพโปลิสัจจะขอเกิดในใจว่ากูจักไปดูยังลูกโกดีกากะว่าบอดีดังอันขี่ยากันว่าโกไปหันยังนาลูกน้อยนางยอดซอยยะโสธาราก็เต่าเอาเชือกมาผูกคอเอาป้อมาผูกศอกดังเอาปอกมาซุบดินขี่ยาอันจากไปบวชนั้นก็หากว่าจากอยากนา
มาดังละหูมาก้องบังบนพระจันทร์อันแจงไปตัวโลกาและจากมืดไปและอุปมาเป็นดังอันกันว่ารัตติยาคอนลงเจ้าก็มงเคินขี่มาตวงอาจมีฉันนาอามาตอยไปเถิงนำสายเมฆวางอันมีจื่อเก่าวางว่าอาโนมานาตีก็ได้ปงพระโมลีถือพระหนวดเป็นละสีอยู่ป่าอารัญญานันแลอ้อนหนึ่งมหาสัตว์เจ้าก็ได้ฝันว่ายังมีนอนหัวดำเป็ดหมูมาไต่ตีนอยู่ญายุบญาฝันว่ามีนกพระผาบินมามีตังทิสาตังสีมาอยู่ตีจิมก้อยมานมน้อมไว้แล้วก็กลับหายเป็นข่าวไปเจ้าขานิ่งในใจยังกำฝันว่ากูมาบวชนี้จักได้เป็นพระแต่ลือบ่แต่นันจาตินันมหาสัตว์เจ้าก็ได้ปั๊มเปงยังตุกากิริยาได้6 วัสายามนั้นนานางสุเอามาอุปายาตมาเป็นออก15 คำเดือนวิสาขาเจ้าก็ได้ฉันยังเข้ามาอุปายาตแล้วอธิษฐานลอยตะลอยคำลงสู่ยังแม่น้ำเนรปางนี้กันว่าจากได้เป็นพระดังอันว่าถ้าไหลคำใบนี้จากได้ไหลขึ้นไปตามกระแสน้ำแดดเตอะบางอันแล้วก็งาตาเอลันจะไหลคำนั้นจะพูดถ้าเจ้าแต่ดังอันก็เสด็จไปสู่ยังที่อยู่ต้นไม้การงานมากนะไม้นั้นเทวาโบเทวดาอินตะโหมยมมาลาคุดหนักน้ำกลุ่มพันกันทัพาญาคาตังไลหนึ่งวันที่ก็ได้ยังอาเขวแล้วกองเอามาผูกก็ได้เฮมีได้กับได้8 ศอกออกมารับมหาสัตว์เจ้าแล้วมหาสัตว์เจ้าก็ได้นั่งไว้นาไปตั้งหนวันออกเจ้าก็มาพิจารณาถึงคนก็มีนั่นแหละตัสสะมิงขันเนน้อยขนาดนั้นนายังมีเสนาบาลผู้ใจแบบใบผู้หนึ่งมันอยู่บนอากาศกันมันหันมาหาสัตว์เจ้าได้ออกมาบวชมันก็ไม่โคดเครื่องผีก็ไขว่าตีเอิญกล่าวว่าดูแลเจ้าสิทธาตกุมารนะตัญญาได้ไปหัวเตอและแถม7 วันไปนาเจ้าก็จักได้เป็นเจ้าฟ้าจักกวัติราชแล้วแลที่นานมหาสัตว์เจ้าก็บ่รับเฮากรรมมันนั้นหาเหตุว่ายินดีเสิ่งอันจักไปบวชแต่สิ่งเดียวอันว่าพญามารผู้ใจบาปมันก็ได้ไป
โดยตามมหาสัจเจ้าอยู่ใจเมื่อมหาสัจเจ้ากระทำเปลี่ยนได้6 วัฏสาเสนามันอยู่เฝ้าเมินนานมันก็เบื่อก็นายก็หนีไปยังที่อยู่แห่งตนมันและนากันว่าพญามารหนีไปบทแห่งเต่าใดพันก็มีใจลำเพิงถึงมหาสัจเจ้า อันนี้ไปบวชว่าจากได้เป็นพระพุทธเจ้านันกูโกรธตามไป6 วัฏสานั้นพอเบื่อในบ่ได้ทันลาดพระญาสักเสือบันนี้จักเป็นฉันใดจากกันว่ามันข้านิ่งใจดังอันแล้วก็รีบแห่มายังพระพุทธเจ้ามันก็ได้หันยังแม่แห่สัจเจ้าให้ตรัสรู้แล้วนั่งอยู่เหนือแท่นแก้วปันหลังการเสนามันก็กล่าวว่าดูลาสิทธัตถะหันว่าแท่นแก้วอันนี้หากบอดใจเป็นของดีวิเศษแต่งอันใดตันจงหนีไปรีบเตอตันบอกวนมาลวงอำนาจแห่งตนโกและนาว่าแต่นแก้วอันนี้กองหากเปิงแก่พัญญาคูตนเดียวตันอย่ามานั่งเตอตินอนมหาสัจเจ้าก็บอปักหอจะเต้าทางอยู่ตามปกตินั่นแลตินอนเสนามันโพใจบับบายก็หินโคดไม่โกดหาก็สัญญาเป่าลองสะนานได้กอกหินนานหือแก่เสหามันมวนหมู่มาสู่โจมหนุมการอาวุธภัยมันอันมีเครื่องคาอันกว้างหึงสับดีกว่านั้นพญามันนำหน้าเสนากว่าตำลังเป็นขบวนยาวได้12 โยชนะอันมาข้านาบข้างก็ให้12 โยชนะมีขอกฟ้าจักรวาลเป็นแดนไปบนได้900,000 ไปต่างก็ไม่ปล่อยลบหาบเห็นขนาบเฮาแต่นแก้วปันหลังการแห่งพระตะลงยานตีไว้นาแลยำนั่นนาเทวาบุตรเทวดาตั้งหลายก็ได้ทำความเดือดร้อนมากนักก็เต้าว่ามีแต่มหาสัจเจ้าตนเดียวอันจักมาโหดได้ภาพหันตั้งหลายนั่นแลสเปยักขากุมพันธามาตามาเตตาตาในกาละยำนันเสนามันตั้งหลายมวลหมู่ก่อปาก่อนเนลมิตเธอเมหลุมอ่อนผางลายหมากทางมือถือหอกดาบหน้าไม้ปืนไฟและกองธนูปากรโหลองซาดนอนกองดินดานหมู่มันหมากเตาก็มาวงแวดเฝ้ามหาสัจเจ้าเพื่อจะกระทำลายมีปาการต่างๆนานาอันว่าสัตราอาวุธตั้งหลายบอกอาจมาถูกต้องมหาสัจเจ้าสักอันแลมาลาติปาติเมื่อนันนาหายามันต้นหยับหาก็ขีจังกาตัวใหญ่อันมีชื่อไววาติรันตุเมฆลาอันสูงได้640 โยชนาก็มาอยู่มายืนอยู่เหนือคอจางตัวพายามันสูงให้3 ปันวาแล้วเทระเมตมีมือได้10 มือเถิกอาวุธเครื่องหาพร้อมจุหันอันก็มาสู่ยังตีมหาสัจเจ้าเพื่อว่าไม่กระทำร้ายแก่นั่นแหละหาตั้งโปปันตะมหารานาอาสะหันตะโตหุปาริหาตังมาราวุธเคอันว่าเครื่องคาอาวุธตั้งหลายแห่งพญามารหากปุ่งซัดเข้ามานั้นไม่คือถูกพระพุทธเจ้าดังอันก็สามกับไก่เป็นดอกไม้มาปูจาพระพุทธเจ้าเสียงแรงอันว่าพญามารกับตัง
ปาลีวันตั้งหลายอันหยัดใหญ่ล้อมอยู่ก็เล็งหันพระพุทธเจ้านั่งกลางดอกบัวมีกองจักรแวดล้อมอุปมาเป็ดหังราชสีตัวอาจพระพุทธเจ้าบ่ได้แข่งคำเสนามันสักอันแลตินันนาพระพุทธเจ้าก็คานิ่งใจว่าดังนี้พิว่ากุบวชแล้วได้เป็นพระพุทธเจ้าก็ด้วยปารามีแต่ปังหลังโกบอกขาดเสียยังปารามี30ตัดและปังเมื่อก่อนก็ได้เป็นพญาเวสสันตาระก็คือตันมหาตันอันใหญ่คือว่าได้คือลูกเมียเป็นตันได้ปกเป่าเตือนเทวบุตรเทวดาอินตาพรหมนุโมตัสหาญาติน้ำไม่ตันวันนันแต่ดิลีบัดเนจงมาเป็นสักขีพิยามคือแก่เขาเติงอันว่าแต่นแก้วนี้ก็บ่ได้มาผ่าแปรพระโจรยังผู้ขาลาผู้ใดผู้หนึ่งก็บ่มีและแต่นแก้วพันนีนาหากเกิดมาด้วยบุญสมปานแห่งเราแต่และให้เมื่อพระพุทธเจ้าแผ่นดินก็พากฏเป็นดุจดังมีวิญญาณบ่ปอเมื่อนนานก็มีนางหนุ่มเนาผู้หนึ่งรูปอันงามมากนักกองหากบุกบุญแผ่นดินมานางผู้นั้นได้กล่าวว่าดักเฮโดราเจ้าตนมีบุญสมปานมากนักอันว่าน้ำหยาดอันเจ้าฮือตันวัตถุใดก็ดีเตียนย่อมตกมาถูกหัวผู้คาตกเหนือและพิและว่าใครรู้ดังอันคาจักสำแดงเฮโลและหันจัดแลนางธรณีก็สะปัดบิดยังหมวยผมแห่งตนดังอันตาธาในกาลายามนอนอัศจรรย์ก็เกิดมีมากนักคือว่าติไปผมนางนอนก็มีน้ำไหลออกมามากนักก็เป็นดังน้ำมหาสมุทรกงกาอ่อนกว้างใหญ่ก้อนหินใจสะพานเต่าปูดอยก็กิ่งลงมาตามน้ำขจัดปัดยางหมู่มันตั้งหลายได้เต่าลมกลมไงไตไปเสียงแรงอ่อนว่าจ้างผ่านยามันตัวนอนก็ไตงาซอบดินอยู่หันแลตีนอนผ่านยามานโพใจบาปก็สันทัดหาบกว่าไตมากนักหอมานมไว้พระพุทธเจ้าก็กล่าวว่านะโมเตปุริสัโอปุติเตปุติปุกกะเรเวโตวาสันหาตุวังมาราเพภมมันตุวังโอสาเยไสโยตินาติเรสิตาเจนติโพธิสัตโตปัสสยติดังนี้ว่าข้าแด่เจ้าตนอันมีบุญสมปานอันมากนักเจ้าในเป็นโคแก่โลกสงสารพ้นยังกิเลสสมานอันหยาบจะตั้งมวลมีตนว่ากิเลสสมานขันธมันสังขารามันเทวบุตตมันเทวดามันมัจจุราชามันสัพพมันตั้งมวลเจ้าก็ผ่าแปรแล้วดิลีเจ้าก็ได้คำล่วงโปนแม่น้ำอันใหญ่มีตนว่ากามาโลกโอคาติเทโอกาคาอวิจจาโอคาตั้งหลายเสียงจุงอันแลแล้วพญามันตั้งหลายพร้อมด้วยบริวารบาทก็ปาก่อนไว้กับนบขบยอมพระพุทธเจ้าของอำลาสู่ยังที่อยู่ภายมันและนาตาสามิงฆะเนไหนกาลายามนอนเล่ากันว่าพญามันแบบเศร้าที่ไปแล้วดังอ่อนลองสิโยงอันว่าลอสามีแห่งพระพุทธเจ้าก็ลุ่งเรืองงามมากนักเป็นดังกงจากแก้วมีวันนาอันแดงงามไปโลกใต้เมืองโคนลอดไปบนขอบฟ้าม่วงบาน
นถ้าหลาบได้7 วันแล้วจิกให้จือว่าสัตตะหาทวน7ก็มีแลในเมื่อพระพุทธเจ้าได้เป็นพระสัพพัญญูแล้วก็มายืนอยู่ที่เสียงสัตตะหา7ดังนี้และยังบ่ได้ฉันเข้าก็เตาวาสะเวยวิมุตติสุขสิ่งเดียวนั้นแลกันแบบมาหลอดสัตตะหาทวน8นั้นก็มีพญาอินตาหิราชเจ้าเอาน้ำสวยน้ำแล้วไม้สีฟันไฟเป็นทันนั้นก็มีเต่าจะโตโลกกับปาละตั้งสิ่งเอาปาแอวอันมี4 ลูกมาไทยเป็นตันพากออาติฐานเอาบา4 ลูกนั้นเธอได้เป็นบาดแก่นเดียวนั้นแลทัดนั้นไปก็มีปอกา2 คนก็ได้เอาสัตุกรและสัตุย่อยมาไว้เป็นตันตินันพญาอินเจ้าก็ซ้ำเอาแมกสมอติบมาไว้เป็นตันเพื่อจักได้ฉันก่อนเข้าตินันพระพุทธเจ้าจริงได้ฉันเข้าอันปอกาตั้ง2 หักนำมาไว้ตันและนาโสภาเกวาอันว่าพระพุทธเจ้าพูดไว้ปอกาสอบทำนี้หากตั้งในสารณหอมอันดีแล้วพาก็หิงเอามือลูบยังผมหัวแล้วได้เกษา8 เซนเอายืนเธอแก่ปอกาตั้ง2อันว่าปอกาตั้ง2กันว่าได้เกษาพระพุทธเจ้าก็ไว้หอมคมยำแล้วอำลาคืนหูยังติโยงแห่งตนนั้นแลสัทธาอันว่าพระพุทธเจ้าก่อนว่าได้พระหาสัพพัญญูตัญญันแล้วกันว่ายุกครบวันสัตตะหาทวน7 วันเจ้าก็มาลำเปิงโดยยังธรรมาจาริตแห่งพระพุทธเจ้าจุตนจุองมาก่อนก่อลูดไว้พระญาแห่งตนว่าควันไปเตสนายังธรรมาจากกับปวัตนาสูตรคือแก่อุตกาละสีแรงอาลาละสีเตะวางอันแล้วพาก็ได้ลูไปลุนวาลาสีตั้ง2ก็ได้ไต่ไปก่อนหน้านั้นแล้วก็ขานิ่งใจว่าเฮากวนไปเตสนาธรรมเพื่อแก่ปัญจวัคคีย์ตั้ง5 ตนนั้นเตอหันมีอัญญากลทัญญาพัทธิยะวัปปะมหานามาอัสสาชินันแลกันว่าพระกานิ่งใจสัตว์นั้นแล้วก็เสด็จไปสู่ยังปาเทศเขตพระตั้งหลายฝูงนั้นแลตีนันเจ้าภิกขุตั้งหลายฝูงนั้นว่าหันพระพุทธเจ้าแต่ไกลก็ปาก่อนเก่าว่าอาวุโสดูการาอาวุโสดูกาลาตานตั้งหลายเฮ้ยหนุ่มเทาอันว่าพระสมณะโคดมเจ้าได้กาตำเปลี่ยนว่าจากเถิงสัพพัญญูตัญญันบัดนี้ลอยว่าได้เถิงยังมากาภาลาอันใดอันหนึ่งสักอันก็ย่อมบ่มีเหตุนั้นเฮาตั้งหลายอย่าใดไปต้นไปรับเตอเฮาตั้งหลายก็จากได้โลเมื่อไปโลนั้นแลโสภาเกวาอันว่าพระพุทธเจ้ายัดฝากหากโลจุยังด้วยกำจาอันพาตั้งหลายอันกล่าวขีญาสานันแล้วพระกษัตริย์เห็นไปลอตินันอันว่าภิกขุจอมตั้งหลายฝูงนั้นก็ปากันไปไหวนบขอบยำแล้วก็จากกำทำถอยว่าดูแลอาวุโสเจ้าตนเมงอายุพัดต่างมักว่าสภาวะอ่อนจากหาตุกและหาญาติหันมีแก่เจ้าจะลือภาการหนึ่งวิริยังอันว่าความเปลี่ยนอันว่าเจ้า
ได้ปั่มเป่งมานันยังบัวละมวลแต่และฉันใดนั้นจะศรัทธาอันว่าสัพพัญโยพระพุทธเจ้าเก่าว่าดูแลตานตั้งหลายอย่าได้มากล่าวเสื่องเราเตอะบัดนี้เฮาตาหากคาตาก็หากได้เป็นพระพุทธเจ้าเป็นตีพระเสดขีญาอันบังเกิดปฏิโสนอันนี้เหตุว่าเฮาได้ป่อมเป่งมานานมีพามานว่าสีอสงไขยไปแสนมหากัปพลาเพิงจัดนี้เป็นปัจฉิมาภาวิกาอันเป็นปางสูตรปางซ้อยแก่เฮานั่นแลตีนันพระพุทธเจ้าก็นำเอาภิกขุสังฆาตั้งหลายฝงนั้นไปสู่ยังป่าอิสิปตนามิขาตายาวันอันมีในเขตเมืองปาลาณสีพระพุทธเจ้าก็สอนพระทั้งหลายเฮือนีจากบาดเวมกรรมโดยสู่พระนิพพานอันเป็นอมตารัมมณนิยายิ่งนักดับเสียยังตุกโตดตังมวลโดยจือว่านิโรธาสัจจะอันประกอบไปด้วยมกะหาลาและสัจธรรมสี่ภาตถาคตะก็ได้เป็นพระพุทธเจ้าอนุตตโลสุธรรมเมสุอันบ่ได้เรียนมาก่อนก็มีหันแลตีนานพระพุทธเจ้าได้เทศนาธรรมจักกปวัตนสูตรธรรมดับปรวัติตามีอาการ32เหมือนจากกวัตนสูตรเป็นเสมือนดังโลดล้อเกวียนเหตุดังอันได้ชื่อว่าธรรมจักกับปวัตนสูตรก็เพื่ออันแลปวัติเตจปนาภาคาวาตาธรรมจักเกภูมิมาเตวามนุสาเวสุงภาคาวาอันว่าพระพุทธเจ้าปวัติเตสนาหือเป็นไปเสียยังธรรมจักกปวัตนสูตรอันเนตินันเตวะโบเตวดาอินตาพรหมยมมาลาคุดหากนำปารามัยไอ้ส่วนพร้อมด้วยเจ้าภิกขุตั้งหลายอันมันมีอัญญากลทัญญาเป็นประธานก็มีใจบรรจมจืนปาการนบขาบไว้อันจุลีสาทุการดังมีกองก็เกิดมียามนั้นและบ่เต่าแต่นานอันว่าแผ่นดินอันนาสังขญาได้240,000 โยชน์จานาอันกะนานาก็ลองกองสะนันวันไหวไปมาแมนว่าเขาสิเนโลลาดและมหาสมุทรสากรก็ความเขือกอย่าเยือกตีฟองมากนักอันว่าโลกกาธาตุตั้งมวลก็สะนันไปโลดจุกรรมจุไปมีรัศมีอันแจ้งส่องลุ่งเลืองไปตัวโลกโลกาเสียงควายก็มีหันแลแมนอินตาแต่ว่าดาตั้งหลายหันว่าได้ฟังธรรมเทศนาแล้วก็ปากันได้ถึงยังทำวิเศษมีพระเป็ดวาโสตาสากิตากาอนาคาตามบุญสมปานตนอันได้หอมยับมาแต่ก่อนมีพามานว่าได้18 โกฏก็มีวันนั้นแลติทันอัญญากลทัญญาเห็นเจ้ากันว่าได้ฟังธรรมจักกับปวัตนสูตรแล้วในเดือนอาสาฬหะเป็งก็ได้หันยังทำวิเศษก็ให้บรรลุเป็นอรหันต์แต่กฎหมู่และนาทัดนั้นมาหลอดเดือนแรม1คำกันว่าเจ้าพัทธิยะเห็นวัปปะเห็นก็ให้บรรลุเป็นอรหันต์แต่ทัดนั้นมาก็มีมหานามะแรงอัศสิเห็นก็ได้หันยังทำวิเศษได้ถึงอรหันตาได้ชื่อว่าปัญจวัคคีย์ตั้ง5เป็นภิกขุเจ้าก็ได้ถึงภากฏก่อนหมู่และนากันว่าพระพุทธเจ้าได้เทศนา
ธรรมจักกับปวัตตนาสูตรกองหากอยู่จำพันสาติให้ป่าอิสิปตนามีคาตายาวานถ้าหลับเสียงฤดูฝน4 เดือนแล้วก็จะลีกไปสั่งสอนประกาศธรรมให้แก่เจ้าโลกได้รู้ตัวกันก็มีพระการดังกล่าวมานี่แหละเดสาตุจนะเลยตั้งหลายได้ฟังธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้าอันมีชื่อว่าพระสมสัมโพธิกถาอันพระพุทธเจ้าได้ปั๊มเปลงมาเป็นที่สุดที่ซอยและได้ทัดหามทลาดพระญาเป็นภาษาปัญญูตนพระเสริฐแก่โลกทั้ง3ในโลกสงสารให้ภาการต่างหลายได้ฟังแล้วจงจำจือไว้ในมโนตวันวิถีจิตนำไปพินิจพิจารณาได้กระทำปั๊มเปลงมาดังนี้แล้วปฏิบัติตามไปใจก็จะได้ถึงสุข3 ภาการมีพระนิพพานเป็นตีแล้วบ่อยากจะแลแม่นว่าปุขาละผู้ใดมีใจใส่หัดหาได้สร้างได้เต็มได้เขียนด้วยตนเองก็ดีได้จ้างต้านเขียนฮือก็ดีได้มาฟังก็ดีได้ไปเป็นตันไปหน้าก็ดีได้อุทิศส่วนบุญไปหาคนที่ตายไปหน้าก็ดีก็จากมีภาละอานิสงส์กว้างขวางมากนักกันว่าตายจากโลกกว้างเมืองโคนยอมเอาตนไปเกิดที่พระเสริฐเกษมสรีได้สุขสวัสดีจื่นจอยบ่ต่ำก้อยหันใดมูลสัตหามวลหมู่อันนั่งอยู่ฟังธรรม ของพระพุทธเจ้าจงเตียงเต้าตีคาฝงโลกาอย่าได้มาไกลเคาะถอยไหลจังไหลตั้งมันภัยอุบัติอย่ามาปัดในตนสะปะกังวลอ่อนไหลหลากจูงไขจากลานีสวัสดีจุทนคนแดเตอเนอนิทิตังขีญาสังวันนาวิเศษหาห้องเหตุผสมสัมโพธิกถาอันย่ออันแควบก็บังโคมสมเลศสะเด หันธรรมยังสาธุกรังกโรมาเสสาธุสาธุสาธุพระธรรมเทศนากันชื่อว่าปฐมสมโพธิกถาเมตตาแสดงพระธรรมเทศนาโดยท่านพระอาจารย์พระอธิการสมหมายชุตินทโรวัดวันจังหวัดละปุนจบเป็นที่บัวระมวลในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านปลัดวิทยวัฒน์บุตรในนามคณะข้าราชการศรัทธาประชาชนในอำเภอเมืองจอมตองในน้อมถวายบูชาพระธรรมเทศนากันชื่อว่าปฐมโพธิกถาในโอกาสนี้มือโมทนาบุญกินบุญทานด้วยกันนะครับสาธุครับในค่ำคืนนี้ศรัทธาเฮาได้อยู่ด้วยกันได้บุญกินบุญทานที่เฮาตั้นตั้งหลายได้สั่งสมสร้างอบรมร่วมกันมาศาสนาแห่งองค์สรีสัพพัญญาพระพุทธเจ้าและจะได้รับพรเป็นลำดับไปยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปะทิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาระโสยถามณิโจติ ระโสยถาเอวังหนตุสัมปติชามิอิมินาอคิทุปะบุพาลจะตาเนธรรมกะทิกาเตสนาตาเนตายวัตถุตาเนสะปริวารตาเนนะอาเพจจาอาสาธาลานะสัพพะโลกิญะโลกุตตะละสัมมาสัมปตินังนิพพานะปัจจโยโหตุโวกัมมะกัมภาธนาของท่านเจ้ามหาสมณสัทธาและมหามูลสัทธามีด้วยภาการชันใดหือโสมดังกัมมักกัมพานันจุงจักมีแต่งแต่ดีลีโสยติธรรมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะปูชาจะกาตาอุลาลาภาลันจะภิกขุนมนุปปทินังตุมเหหิปุญญังปะสุตังอนัปปกันติจยสิทธิทะนังลาพังโสธิภะขยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโพคังวุจยะสวาสตวัสสัจจะอายุติหิภวันตุเตสะพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีธิคายุโกภวะอภิวาทนะสิลิสะนิจจังวุธาปัจจายโตจัตตธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะ สาธุครับในนามของท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์พระภิกษุสามเณรเจ้าจุตนจุองค์วัดพระธาตุเจ้าสรีจอมตองคณะศรัทธาวัดพระธาตุเจ้าสรีจอมตองทุกคนทุกท่านขอกราบขอบพระคุณในเมตตาท่านพระอาจารย์พระอธิการสมหมายชุตินทโรวัดคุดเวรุวันจังหวัดระปูนเมตตามาติเตศนาพระธรรมเทศนากันปฐมสมโพธิกถาเนื่องในท่านพระอาจารย์พระอธิการสมหมายท่านเป็นนักเทศน์เนื้อมหาจารย์เวสสันดรจาดกโดยเฉพาะกันมหาราชเป็นที่ระเมาเอาใจหลังคาวิหารนิสั่นแทบเวลาท่านพระอาจารย์ได้เมตตาขึ้นพระธรรมเทศนาในค่ำคืนนี้ได้โปรดเมตตามาเทศนาธรรมก็ขอกราบขอบพระคุณในเมตตาได้สมโพธิฉลองยังองค์พระตักขินะโมรีธาตุเจ้าอันเป็นประเพณีเก่าเงาแต่โบราณที่เมืองจอมตองเฮานั้นได้สมโพธิยังองค์พระธาตุเจ้าประพฤติปฏิบัติสืบกันมาในค่ำคืนนี้ก็ขออนุโมทนาในบุญกินบุญทานทุกคนทุกท่านและในลำดับสืบไปนั้นเราจะได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนากันชื่อว่าตำนานพระตักขินะโมรีธาตุเจ้าซึ่งแสดงพระธรรมเทศนาโดยท่านพระครูพุทธศาสตร์สุปดิษฐ์ท่านพระครูพิจิตรสรการหรือว่าท่านพระมหาประเสริฐสิริปุญโญพระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีสินธมหาวชิราลงกรณ์มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสมบูรณ์ดุลยเดชสยามินทราธิราชทิเบศราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระบรมชยเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานตั้งพระครูสัญญาบัตรให้ท่านพระครูพิจิตรสรการประเสริฐสิริปัญโยไปเรียนธรรม4ประโยคผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุเจ้าสรีจอมตองเป็นพระครูสัญญาบัตรผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงจันเอกที่ในราชทินานามที่พระครูพุทธศาสตร์สุปดิษฐ์ในวันที่วันศุกร์ที่27มิถุนายนพุทธศักราช2568ณวัดทิวันรัฐทิวันขอนตาลว่าขอนตาลอำเภอแม่ริมวันที่27ได้น้อมถวายมุทิตาสักการะในค่ำคืนนี้ศรัทธาพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายจะได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนา
กันชื่อว่าตำนานพระธาตุเจ้าสรีจอมตองสืบไปนะการะบัดนี้ ทิปานังเยนากาลัมมังเยนากาสายังปันดิโตตังโนมะกังโวเทเสตงธัมมังธัมมามุตตะมังปาชังอาลาธานังกะโลมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะนามามิติโลกโมลิงโลหะกุณเตปฏิติตังโพจิตังสัพพันโลเกหิกิติมันตังมโนหะรังอะหังอันวะคานะมามีกอมไว้นบกลมโดยตวันตั้งสามติโลกโมลิติโลภคัสสะภะกังวะโตทักขินาโมลิยังทัดจอมหัวกำกว่าแห่งพระพุทธเจ้าตนประเสริฐล้ำเลิศกว่าโลกตั้งสามแล ทักกินาโมลิดานันปฏิติตังมักวาภกังวะโตอติตานาปะเรติตังอันตังอยู่โดยกำลังอธิตานแห่งพระพุทธเจ้า โลหังกุลเตมุนดานีเหนือน้อยจอมตองอังการลาเทงันมีในเมืองอังกาลาตนครกิติมันตังอันลือจาปรากฏมากนักมโนหลังอันนาดนำมาใจใส่สันดายินดีเปติปะโมติโลกานังแห่งโลกตั้งสามสัพพันโลเกหิปูจิตังอันโลกตั้งมวลนักควรปุจญามิสัมพุจจาปันติปฏิวาเสนาด้วยสามันตระแห่งอามิสาปุจจาสัพพตาในกาลทุกเมื่อแลโดกาลันสัพปุลิสันตั้งหลายเหล่านี้ชื่อว่าติสามหาเทนันเป็นศิษาแห่งบางอาโมกกันลีบุติสาเด่นเจ้าตนนั้นหากเป็นศิษาโนนศิษาปัลลัมปัลลาสืบมาแต่มังอากัสสะปะตินเจ้าเป็นตนมาแลที่นี่เราจะกล่าวยังอาจาลิญญาติสาธานาสันธานแลมปานเตสะแห่งดอยจอมตองด้วยสังเขปในยะอันยองอันแควปิวัจจะกล่าวดอยเวทารานัยยะอันกว้างแต่เมื่อโพธิสัตว์เจ้าได้เป็นพระญามหาตุตสนาในเมืองกุสาวาทีราชธานีได้ลาบดึงกาละอันบัวละมวลแห่งพุทธศาสนาดังอันพิว่าจังเอาใส่ในพุทธกาคือว่าใบล้านดังอันตำแนนนันนี้จักมีประมาณเต้ากัมปีสมันตาปัสสาติกาวินัยยาปกลนาเดลิจัลเลนาที่นี่เราจังกล่าวยังสิ่งมีตนว่าติสาก่อนแลนด้อยจอมตองอันดังตั้งอยู่ในปุริมาติสาหุ่นวันออกแห่งเมืองกุสินาลายเกยประมาณวันใดสาวจิตอยู่จันนาธานาตินยังมีบางอันหนึ่งชื่อว่ามาแห่งอังกลาตานากรเป็นที่สุดแห่งหุ่นวันออกแห่งเมืองกุสาวาทีราชาดาเนเป็นที่อยู่มาแห่ตุตันสนา
จานันแลดอยจอมตองอันนั้นสูงกว่าอยู่ต่อดอยจอมตองอยู่ไปหอรันดีแห่งเมืองมาแห่งอังกลาตะนันไก่พระมานวันได้500 ว่ายังมีแม่น้ำอันหนึ่งชื่อว่าละมิงกานันติไหลมาแต่อุตราติสะหุนเนื้อมากายตินดอยจอมตองหุนวันออกไก่พระมาน75 ว่าก็ไหลไปสู่ทิศาหนใต้ถึงมางานสมุทรปุนแหลนนายังมีแม่น้ำอันหนึ่งเล่าชื่อว่าสักการนาติไหลมาแต่ดอยอันหนึ่งชื่อว่าอังกาสักการะอันมีหุนวันตุกแห่งเมืองมาแห่งอังกลาดานากรตินนานมากายตินดอยจอมตองหุนวันตุกไก่พระมานวันได้300 ว่าไหลไปประสบหุนไตไก่แม่น้ำลำมิงหุนไตไก่ตินดอยจอมตองพระมานวันได้2,000 ว่าและดอยจอมตองอันนั้นตั้งอยู่ในราวป่างอันหนึ่งเป็นตีนเดินเตสันดีแห่งพระพุทธเจ้าตั้งหลายงานเกิดมาในโลกนี้จุตนดิลีจะแลนาสันธานแห่งดอยจอมตองอันนั้นมีทรงสันดานเป็นดังหลังเต่าคำสูงลำดับดีงามนับไปบนระเบียงเลียงงามดุจยันดังหินบรรดุกัมปลาศิลาบาทนันเป็นทิพปังอาสนาแห่งพระญาแลนาดอยจอมตองอันนั้นสูงกว่าพื้นบานพื้นนาพระมานวันได้5 ว่าแลพญาอังกลาตาตุนสาววยราชสัมปติในเมืองอังกาลาตานากรตีนันก็มีงามนาติจะมากนักอยู่รักษาคนต่างหลายอยู่ในเฮือนเป็นโยธาแห่งตนอันอยู่สองทราบคำน้ำแม่ลำมิงและแม่น้ำสักการนาตีนั่นแลบ้าน80,000ข้าคุณตินันติสากถาสมันตาเป็นตุนแต่นี้ไปนาเราจะกล่าวยังธรรมนาการแห่งพระพุทธเจ้าแห่งเล่าก่อนจะแลนาพระญามาแห่งอังกาลาดานาลาจาตุนันอยู่สาวยราชสัมปติประมาณดังบรรดาริกาลาจาพระญาตุนันประกอบไปด้วยบุญสมปานกตาธิการมากนักเตียนยอมตั้งหูฟังข่าวสารอันดีมีตนว่าพุทโธอุปปันโนเทพกาตั้งหลายงานใดไปและใดมาเตียนยอมทำบอกขาดสายยังมีในกาลปางหนึ่งพระญาได้ยินข้าวสารแห่งปอกาตั้งหลายงานมาจากเมืองราชกังอนากรว่าพระพุทธเจ้าเกิดมาในโลกนี้ว่างานแลเมื่อนั้นพญาก็มีใจจมชื่นยินดีมากนางกองหือเสื้อผ้าเครื่องผัดดับผัดดาแก่ปอกาต่างหลายมากนางแล้วพญาก็มีใจยินดีประกอบไปด้วยปิติจมชื่นกันนิ่งใจจาติพระพุทธเจ้าต่างหลายเตียนย่อมเอาสัตว์ขามปูนจากโอคาสงสารแต่จริงแลปัญญาอธิษฐานเอาศีล5แล้วก็เลิกอันจุลีตั้งขมอมไหวนาสปอติสะหนเนือกล่าวอัญญาจาลาดานาวันดังนี้ข้าแห่งพระพุทธเจ้าตนประกอบไปโดยมาแห่กรุณางานมากในวันผูกบาเจ้านี้ข้าไก่เงือตานแก่ภิกขุสังฆาทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานแต่จริงแลขอพระพุทธเจ้าตนประกอบไปโดย
มหาการุณาจุงมาสั่งกังอาแก่ผู้คาเพื่อเฮือได้ปั้มเป่งปาลามีเพื่องเป็นพระใจแก่สัพพัญญูแก่ข้าแด่เตอพระญาวาสันนั้นแล้วในคืนนั้นจากไก่ลุงพระพุทธเจ้าก็มีมหากรุณาสัมมาบัติออกจากฌานสัมมาบัติแล้วก็เล็งดูเวไนยสัตว์โดยพุทธจักขุญาณแห่งอังคาตาลาจาพระไปด้วยศรัทธามักไข่หือตานแก่ปีคูสังฆาต่างหลายดังอันกันคืนนั้นลุงแล้วพอเวลากาลังอันกวนนั้นจักเอาเข้าบินเดบาดดังอันพระพุทธเจ้าก็งานัดมาแงมุกกัลลานาตินเจ้ากับโดยงาลาหันตาเจ้าตั้งสี่ตนตั้งมวลเป็น5 ตนแล้วก็ไปสังกังปัญญามาแห่งอังกลาตาลาจาหันแหลนาในร้อยที่คืนนั้นยังไกลลุงปัญญามาแห่งอังกลาตาลาจาก็ฟันหันวราชาองค์คำมาตัวมินมาโดยหลวงอากาศแล้วก็ลงในสนามควงหลวงแห่งพญาตินันพญาสะดุ้งตื่นแล้วก็มีใจจมชื่นยินดีมากนักขันนิ่งใจในตนว่าวันพูกแม่นเจอดังหรือจากรดีพระพุทธเจ้าก็จักมาสั่งกังกูจะแหลนากันคืนนั้นลุ่งแล้วพระญาก็บอกข่าวสารแก่เจ้าบ้านเจ้าเมืองต่างหลายฮือรีบตกแต่งดายังเข้าน้ำผู้จะแนงอาหารไว้ท่าส่วนตนประญาก็มีอังกาสลีลาแล้วอันปราดาผ่านดาไปโดยเครื่องอลังการตั้งมวลนั้นแล้วก็นั่งอยู่ในสลีโมฆะลุงหลวงอ้อยนาสะพอกกองต่างอันจักมาแห่งพระพุทธเจ้าอันแลนาในกาลาเมื่อนั้นพระญายังพงเล็งดูดังอันแล้วอรหันตาเจ้าตั้งตนมีประมาณโมกกัลลานาเด่นเจ้าเป็นประธานถึงเอาบาทโดยมือถึงเอาปาโดยเต็นตนเองแล้วก็สันเด็ดลงมาโดยลวงอากาศแล้วก็ลงในสนามขวางลวงแห่งปัญญาอันแลนาพระญาอันยังบางมุกกัลลานาตินเจ้าบรรลุใส่ใจว่าเป็นพระพุทธเจ้าพญายินดีมากนักก็ลงไปต้อนไปรับเอาแล้วกุมกับแทบปัตตาเฮงมาโมกกัลลานาตินเจ้ากล่าวว่าดังนี้พันเตกันแด่พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ามาสั่งกาหาแก่ผู้คาสันนีเป็นอันดีมากนักว่าอันแล้วมานั้นพระมหาโมกกัลลานาตินเจ้ากล่าวว่าดุรามหาลาญะเหล่านี้บ่ถ้าเจ้าพญากล่าวว่าเจ้ากูบ่ใจพระพุทธเจ้าดังอันเจ้ากูชื่อดังหรือจาเมื่อนานพระญาได้ทำยังมาแห่มุกกัลลานาตินเจ้าเมื่อนั้นพระมาแห่มุกกัลลานาตินเจ้าจริงกล่าวว่าดุรามาแห่ลาจาเหล่านี้เป็นสาวกาคือว่าสาวกแห่งพระพุทธเจ้าก่อนได้เหล่านี้ชื่อว่าโมกกัลลานะดังนี้วันนี้พระพุทธเจ้าคือเราตั้งหลายมาสั่งกังมาแห่ลาจากก่อนได้เมื่อนั้นพระญาได้ยินกรรมมันนั้นแล้วก็มีใจยินดีมากนักหนาแล้วจริงนิมนต์ขึ้นสู่ยังสลีโมฆะลุงหลวงดังอังกาศลาดนายังอรหันตาเจ้าตั้งตุนหึงอิ่มด้วยข้าวน้ำผู้จันแดงแห่งนั้นประณีตแล้วพระญาก็สมาทานเอาศีล8แล้วก็ขอฟังธรรมพระขอฟังธรรมดังอันพระมามุกกัลลานาตินเจ้ากล่าวกระทำ
เจ้าก็กระทำพัตตางอนุโมทนาพัตตากินแล้วจริงกระทำพัตตางอนุโมทนาสัตดายังตัสสวิทาราชธรรมสิบประการอาจารย์ทำสิประการดังอันแล้วส่วนพระญาแล้วก็สั่งสอนพระญาโดยสมรณาโวหารวสุขโหทะมหาลาจะจุงมีสุตวะแล้วก็ปอากาศกับโดยหันตาเจ้าตั้งสี่ตุนแล้วก็ลุกอยู่เดือดดอยงานหนึ่งชื่อว่างังกาสักกาลานด้วยเหตุว่าดอยงานนั้นเป็นที่พระญาปุจจาหุนวันตกเวียงมาหังกลาดนาคันตินันแล้วเมื่อแห่โมกาลานาดินเจ้าก็เล็งแลแผ่พอไปดูประเทศเขตบ้านเมืองแห่งปรัญญามาแห่งอังกลาทลาจาพระมหาโมกขลานาดินเจ้าจริงเจียนจากรรมโดยงานละหันตาเจ้าตั้งสี่ตนว่าดังนี้ดูกรางอาวุสูเจ้าตันทั้งหลายเอ้ยบ้านเมืองอันนี้เป็นที่สุขการเสมสำลานจื่นเจยบานมากนักหนาคนทั้งหลายฝูงใดอยู่ในประเทศเขตบ้านเมืองนี้มีป่าประกรรมมันหยาบจ้าตาลวนมากนักหนาคนต่างหลายฝูงนั้นอยู่ในดินนี้บองห่อนจับจำเลินด้วยเข้ากองแหกเข้ากองแหกสิบหายไปปันมากนักป่าประกรรมมันเข้านั้นแหกปรากฏแก่คนต่างหลายเทวดาต่างหลายเตียนย่อมกระทำตามป่าประกรรมแห่งตนเขาจะแลนแนงอันนี้ก็เป็นจารีตแห่งบ้านแห่งเมืองอันนี้มาแต่ปัทมกับหัวตีนั่นแลกาละเมื่อนี้ไปเมื่อนายังได้จุ่มเย็นสุขการเสมสำลานจื่นจยบานโดยเขากาของปูของหวานของเกี้ยวแห่งคนต่างหลายบอกขาดสายหมื่นจะแลนนาประการหนึ่งปฏิติเนก็ยังจักได้ลุ่งเรืองด้วยเจ้าสมณพราหมณ์คนต่างหลายฝูงมีบุญสมปานอยู่กัดตั้มยังสมณธรรมก็หากจักสบายโดยจตุปัจจัยญาตั้งสี่ประการก็มีเงินแลนามังโมกขลานาดินเจ้าเก่าเท่านั้นแล้วก็เอาละหันตาเจ้าตั้งสี่ตนขึ้นเมื่อสู่ยังราเมืองราจากางนากรไปถึงเวลุวันนางอาลามไว้พระพุทธเจ้าเก่าเหตุอันตนได้สอนพระญามาแห่งกาลจาดังหันแล้วพระพุทธเจ้าโจประการและนาลำดับแต่นั้นไปนาลำดับแต่นั้นไปพระญามาแห่งอังกาลาตาลาจาก็ตั้งอยู่ในตาสาราชธรรมสิประการอยู่มาบ่หมื่นนานเท่าใดพญามักไขหันพระพุทธเจ้าดังอันมีในวันหนึ่งยังบ่ถึงอุโบสถเดือนวิสาขะคือว่า8 เพ็งพุ่นวันหนึ่งพระญาก็จำลาเนื้อตนเดิมบริสุทธิ์แล้วกระทำผ้าสัมใบไว้ในกำหนึ่งแล้วกองฮือแต่งยังเข้าตอกดอกไม้เครื่องร้อยลาตาแล้วก็ไปผายไปในติดสร้างหุ่นเนื้อเลิกอันจุลีตั้งขมอมแล้วก็งากล่าวอัญญาจราธนา
ว่าดังนี้พันติการแด่พระพุทธเจ้าตนประกอบไปด้วยมหากรุณาอันมากข้ามาใครตานแก่พระพุทธเจ้า และอาลาหันตาเจ้าภิกขุสังฆาต่างหลายดานดีลีจะแลนขอเจ้ามีมหากรุณามาสั่งกังยังผู้กานามาเจ้าแด่เตอกันพระพุทธเจ้ามาสั่งกังหาแก่ผู้กาดังอันผู้กายังได้ปั้มเป่งยังตาณปาลมีเพื่อคือเป็นปัจจัยกำจูแก่สัพพัญญูตัญญาแห่งข้าในอนาคตการอันจักมาไปนาเสมอเหมือนดังพระพุทธเจ้ามีเจริญนาในร้อยที่คืนนั้นจะไกลลุ่งแล้วพระญามาแห่งอังกาลธาลาจาก็ฟันหันยังจ้างเผือกตัวหนึ่งอันประกอบไปด้วยลักษณะเงินเป็นมาแห่มังกาลอันงามมีจ้างต่างหลายได้500 ตัวเป็นบริวารกันมาก็มาลุกแต่อุตตลาติสาหุ่นเนื้อโดยลวงอากาศแล้วก็ลงมายืนอยู่ในเนื้อขมอมจอมดอยจอมต้องไปบนหัวดีวันนั้นแลนากันฝันหันว่าเจ้าเมืองต่างหลายมีมือถือยังเครื่องสักการะปูจามากนักก็ปูจายังจ้างเผือกตัวนั้นมากนักนาพระญาสะดุ้งตื่นแล้วก็อาจลูนด้วยปราญาปัญในวันก่อนพันวราชาองค์คำมาตัวบินมาโดยลวงอากาศแล้วลงมาในสนามควงหลวงแห่งกูกันว่าลุ่งเจ้าแล้วอรหันตาเจ้าตั้งอาตุนก็มาแต่จริงแลนาในคืนนี้กูฝันหันว่าจ้างเผือกตัวนั้นเล่าบัดนี้เล่าส่วนว่าจ้างตัวนั้นก็คือตนพระพุทธเจ้าตนนึกก็คือว่าพระพุทธเจ้าแต่จริงแลนากูก็จะกลับมากับด้วยอรหันตเจ้าต่างหลายพระมารวันแดง500 ตุนก็จักยืนอยู่ยอดดอยจอมตองเดินที่ไปบุญบ่อยาจะแลนาสันทานติบอกว่าแก่พระพุทธเจ้าแต่จริงแลนากันว่าคืนนั้นจะไกลลุ่งแล้วพระญาก็ตีกองนันตะเปเลปกเป่าเจ้าเมืองตั้งหลายเฮือนเป็นอำนาจเดชะแห่งตนว่าดังนี้ดูราเพื่อนต่างหลายเฮยในวันพรุ่งนี้พระพุทธเจ้าจักมาสั่งกังหาเราจะแลนาต้านต่างหลายจุงคงควายงานยังเครื่องตานต่างหลายมีต้นว่าข้าวน้ำปูจันแดงอาหารต่างหลายข้าวตอกดอกไม้เครื่องสักการะปูจาตามกำลังแห่งตนแล้วก็ต้านต่างหลายจุงไปจุมนุมกันอยู่เตอว่างอันส่วนว่ามังแห่งอังกลาดาลาจาก็แต่งอย่างเครื่องสักการะปูจางานควรจาพระพุทธเจ้ามากอันแลนาในวันอุโบสถสื่อคือว่าเดือนวิสาขเปงกันว่าลุ่งแล้วปัญญาก็จำลาเนื้อตนดังกาสลีลาเฮิมบัวลิสุดแล้วก็บังคับยังเจ้าปอกว่าน้อยแห่งตนเฮิมมีมือถือยังข้าวน้ำปูจานะอาหารตั้งมวลดันควรแก่การเนื้อทานพระพุทธเจ้าแล้วก็ไปยืนอันแห่งดอยจอมตองอันแลนาพระญาก็จริงไปจากเวียงมาแห่อังกลาธานั่นแล้วตั้งอยู่ในทิศหุ่นจุยไตอีสานหน่อยหนึ่งตัวแห่งดอยจอมตองอันแลนาตาหน้าตินันยังมีไม้ขัดยาวต้นหนึ่งไม้มากามหนุ่งต้นหนึ่งพญา
ก็ตั้งอยู่ในลมไม้ตั้งสองตนนั้นแล้วก็ฮือแต่งยังอาที่พระพุทธเจ้าจักมายืนอยู่รับเอาเขาบินเดบาตตัดสองนางแห่งตนแล้วฮือจุมนุมมายังคนตั้งหลายตั้งมวลหมู่หนึ่งหมู่เดียวพร้อมกันแล้วญาก็เล็งดูขีญาอาการนั้นจักมาแห่งพระพุทธเจ้าอันแลในลุงปรัญญาก็เข้าพุทธเจ้าก็เข้าสานสัมมาบัติออกจากสานสัมมาบัติแล้วก็เล็งดูเวไนยศาสตร์ด้วยพุทธาจักขุญาณก็งานปรัญญามาแห่งอังกาลาจาตั้งอยู่ปานิธานนั้นตั้งกรรมพัฒนาเพื่อจักหือเป็นพระพุทธเจ้าตนหนึ่งในวันหนึ่งไปนาเป็นพระพุทธเจ้าตนหนึ่งพระพุทธเจ้ามักให้ช่วยสมปานแห่งปรัญญาคือแก่กากันว่าคืนนั้นลุ่งแล้วพระพุทธเจ้าก็เอาอรหันตเจ้าต่างหลายมีประมาณบันได500 ตนพระพุทธเจ้าก็ถึงเอาบาทด้วยมือถึงเอาผ้าด้วยตนเองแล้วพระพุทธเจ้ารู้ว่าดอยจอมตองที่นี่เป็นนางกาธานางอันวิเศษหญิงนักเป็นที่มายังมาจอดแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายเฮินเกิดมาในโลกนี้จุตนดังอันพระพุทธเจ้าก่อนสันเดชจากเวลุวันนางตามด้วยหลวงอากาศกับด้วยอรหันต์ตั้ง500 ตนแล้วก็ลงยืนอยู่ที่ต่ำกลางดอยจอมตองอันแลอรหันตเจ้าตั้งหลายตั้ง500 ตนก็แวดล้อมยืนอยู่เป็นปริวารว่าพระพุทธเจ้าอันแลนาน้อยขนาดนั้นปรัญญามาแห่งอังกาลาจาและสินางอแมดกังบอนดีสิทธิพระข่าวเจ้าบ้านเจ้าเมืองต่างหลายก็แล่นไปตอนไปรับพระพุทธเจ้ามากนักลาต่างตนต่างคนก็ก้มกับไหวพระพุทธเจ้าโดยติเต่าแห่งหันแลนาส่วนตนปรัญญามาแห่งอังกาลาจาก็คูยังบุญทุนเขาราชนาพระพุทธเจ้าเพื่อให้รับเอาเขาบินดิบาตแห่งตุนหันและนาในกาลนั้นพระพุทธเจ้าจับซักสืนยุกยอยังฐานาที่นี้ได้แก่พญาดังอันก็เทศนาว่าดังนี้ดูการะมังลาจสันทานตินีเป็นที่วิเศษมากนักเป็นมังอังมังกลฐานาที่นีเป็นที่มายังมาจอดแห่งพระพุทธเจ้าต่างหลายงานเกิดมาในโลกนี้จุตุนดิเลเอาปาตินีหากเป็นหนทางเตียวแห่งพระพุทธเจ้าต่างหลายงานเดินเทสันเทไปหาสั่งสอนบรรดาสัตว์ต่างหลายแต่เมืองมหาสมุทรลาบถึงวิเตงาปุญจแลนาฐานาที่นี้ก็เป็นที่สุขสิมสำลานนาจาลิญญาจำเลินสวัสดีเท้าปัญญาสินางอำมาตย์เจ้าบ้านเจ้าเมืองต่างหลายสมณพราหมณ์คนตั้งหลายฝูงมีบุญสมปานกตาที่การมาแต่ตอนแท้จริงแหละนาพระพุทธเจ้าเจียนจากับโดยอรหันตเจ้าทั้งหลายแล้วก็เทศนาเกี่ยงอรหันตเจ้าตั้ง500 ตนว่าดังนี้ภิกขเวดุราภิกขุทั้งหลายเมื่อพระตถาคตนิพพานไปแล้วธาตุจอมหัวกำกวางแห่งพระพุทธเจ้าคือว่าเกสาโมลีแห่งพระตถาคตนาน
องค์หนึ่งใหญ่มีประมาณเต้ากระดูกหมากกระตันภายในลูกแวนน้อยจักจะเตรียมด้วยกหปันนามีประมาณเต้าสุวรรณาปินทูคือว่าตอมน้ำคำอันนักใน30นันนะครับด้วยธาตุดูกดำมีกรรมกว่าติดต่อกันหันแหกสะเด็นตกไปหน่อยหนึ่งเป็น3แจ่งจะแลกับธาตุย่อยตั้งแห่งองค์ตั้งมวลเป็น7องค์จักมาตั้งอยู่ในสันดานที่นี้จะแลนาดูการาเบโกตั้งหลายธาตุมูลีกรรมกว่าแห่งพระพุทธเจ้าฝูงอันล่วงแล้วธาตุย่อยตั้งแห่งองค์กับด้วยธาตุดูกดำมีกรรมกว่าติดต่อกันหันแล้วก็ย่อมมาตั้งอยู่ในตานาติเนจุตนจะแลนาดูกาลาเบโกทั้งหลายในกาลเมื่อพัตถาคตนิพพานไปแล้วจากไว้ศาสนาแก่ท่านตั้งหลายหมื่นจะแลนาตานาติเนก่อนจักลุ่งเรืองมากนักตัวจุมปูตรีบตั้งมวลมีในกาละอันจักมี7 คาบมื่นจะแลนาเต้าพญาฝูงได้มีบุญสมปานกตาติการมีอำนาจติจามากนักภาพยังสักการะจมปูตรีบจักได้มาเลิกซากศาสนาวัตถาคตาในตานาติเนเฮือลุ่งเรืองมากนักหมื่นจะแลนาตั้งแต่พระตถาคตนิพพานไปแล้วใน218 ปีจักมีพระญาตุหนึ่งชื่อว่าสาลีธรรมาสุกราชาจักเป็นธรรมิกาลาจาภาพเต้าพญาต่างหลายในสักการะจุมปูติบตั้งมวลจักมาแปลงอุมังกาพื้นดอยตินนีเลิกพมานฮือแล้วด้วยคำตั้งมวลฐานาตินนีเป็นนังกาตานาพระญางโสกาธรรมิกาลาจาแห่ง10,000จะแลนาแลกแต่พระตถาคตนิพพานไปแล้วในปันปลายปีจักลุ่งเรืองหันตี1ได้2ปันปลายปีจักลุ่งเรืองหันตี1ได้4ปันปลายปีจักลุ่งเรืองหันตี1ได้4ปันปลาย500ปีจักลุ่งเรืองหันตี1ได้4ปันปลาย700ปีก็จักลุ่งเรืองอันตี1ได้4ปันปลาย750ปีก็จักลุ่งเรืองอันตี10,000จะแลนาฐานะที่นี้จากลงเรืองประมาณวันใด7 คาบโดยประการดังพระตถาคตเทศนากล่าวมามื่นจะแลนาเรื่องติดใดงันจักเรื่องติดใดงันจักใดทลาบสัวสักการาจมปูตรีบตั้งมวลพระญาตุนใดมีเตจาลิเทอนุภาวามากนักภาพยังสักการะจุมปูตรีบในติเนจักได้มาเลิกศาสนาในตานาติเนเงลุ่งเรืองจุ่มเย็น10,000จะแลนาในนาเมืองพระพุทธเจ้ายังพงตำหน่วยตวายยังชื่อเต้าพัญญาเสนาอัมมาเจ้าสมณพราหมณ์ต่างหลายฝูงมีบุญสมปานเงินจักช่วยกันโจตกาศาสนาในตานาตินีหือลุ่งเรืองในอนาคตการนั้นจักมาไปนานด้วยวิธารในยางอันกว้างมากนักแลนายังมีเทวันดา2 ตนหนึ่งชื่อว่ากุรุปิตาโลตนหนึ่งชื่อว่ากุรุมาตาเทวันดาอยู่รักษา
จอมต้องที่นี่กับด้วยพญานาคตั้งสองตนตนหนึ่งชื่อว่ากาตันตนาคาราชาตนหนึ่งชื่อว่านาคสภาสานาคราชาเฮือนอยู่รักษาอย่างดอยจอมตองที่ในปลายปืนดอยที่เนต่างตนต่างออกมาพร้อมกับด้วยญาติสะปริวารทั้งหลายมากนักหนาเขาก็เข้ามาขอสรณกุมจิมพระพุทธเจ้าแล้วขออนุญาตพระพุทธเจ้าเพื่อรักษายังฐานาตินีว่าตุกาทั้งหลายขอรักษายังฐานาตินีบอกเฮือเป็นที่สาธารณะแก่สัตว์ทั้งหลายฟูใจบาปหยาบช้ามาลาวีเบียดเบียนก็ทำในฐานาตินีหมื่นจันแลนาในฐานาตินันพระพุทธเจ้าของฮึงอนุญาตโอกาสแก่เทวันดาและพญานาคภูนานคือรักษาอย่างฐานาตินีเมื่อนั้นพระญามาแห่งอังกะราจาก่อนนิมนต์พระพุทธเจ้าเพื่อให้รับเอาเข้าบิณฑบาตแก่ตนหันแลเจ้ากับ100 ตนก็อังกาศไปจากดอยจอมตองไปสู่อุตราติสหนเหนือไก่ยอดดอยงันนั้นประมาณว่าเตียวเล็ดดูบาทมักว่าสัตว์เช่นสัตว์ก่อนดินไปส่องตีกันว่าพระพุทธเจ้าไปสู่ที่นั่นพระญาอังกาลานฮืบแต่งแปลงยังตัดสองนาทีแห่งตนนั้นพระพุทธเจ้าก็ยืนอยู่ที่นั้นกับด้วยงาลังหันตาตั้ง100 ตนกับด้วยงารับเอาเข้าบิณฑบาตแก่เจ้าเมืองต่างหลายมีพระญามแห่งอังคราชาเป็นประธานนั่นแลในฐานะที่นั้นเป็นที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายหากเกิดมาในโลกนี้จุตนเดลีมายืนอยู่รับเอาเข้าบิณฑบาตแห่งเต้าพญาทั้งหลายแต่จริงแลพระพุทธเจ้าก็อังกาศจากที่นั้นก็กล้าจากที่เอาเข้าบิณฑบาตนั้นก็ขึ้นมาสู่ยอดดอยจอมตองเล่าจะแลนาก็เล็งดูยังอันจักสันเข้าในที่นันหุ่นวันตกจุยเหนือแห่งยอดดอยจอมตองอันตนมาลงยืนอยู่วัดที่ในประมาณว่า3 จิ้นไม่สาวก็สันเข้าในฐานาที่นันกับตังอรหันตเจ้าตัง100 ตนหันแลฐานาที่นั้นเป็นที่สันเข้าแห่งพระพุทธเจ้าตั้งหลายงานเกิดมาในโลกนี้จุตนเดลีจะแลนากันแล้วกิจจางอันสันเข้าแล้วพระพุทธเจ้าฮือรัสธรรมเทศนาแก่เจ้าภิกขุสังฆาทั้งหลายโดยในยะบาลีมีตนว่างอปมาตาโหตาภิกขเวดังนี้ในกาลนั้นพระญามาแงอังกาลาจากับด้วยศีลนางอมาตกับเจ้าบ้านเจ้าเมืองต่างหลายก็ฟังอย่างรัศธรรมเทศนาแห่งพระพุทธเจ้าก็ยินดีมากนักก็ราธนาว่าดังนี้แรงแต่งการลานี้ไปเมื่อนาตุคาทั้งหลายขอพระพุทธเจ้าปันมาสั่งกังตุคาทั้งหลายแด่เตอ
ในกาลนั้นพระพุทธเจ้าก่อนเสด็จขึ้นมาสู่อากาศกับโดยงารังอันตาเจ้าตัง100 ตนก่อนได้ไปลงอยู่เหนือยอดดอยอังกาสักกาลางันแลพระพุทธเจ้าก็แผ่นาเบญพระเนตรตอดเล็งดูยังคงเขตเมืองบางแห่งอังกาลาจาตั้งมวลแล้วก็จำเลินซึ่งอรหันตเจ้าตั้ง100 ตนว่าดังนี้ดูกาลาเจ้าภิกขุตั้งหลายจะนาบุติเนสุขสิมสำลานชื่นเจยบานโดยของปลูกของหวานของเกี้ยวของกินต่างหลายแง่งบรรณาสัตว์ต่างหลายมากนักแลในกานาคตการนั้นจักมาไปนาก็จากสุขสิมสำลานชื่นจุยบานแห่ภัยญาอุนตรลายบ่อนใดแก่คนต่างหลายหมื่นจะแลคนทั้งหลายฝูงใดมีใจงันหยาบจ้าตาลุนมากนางงันในกาธานาตินีบ่ห่อนจำเลินโดยงันปรากฏหากโดยปาปกรรมแม่งเก่าและคนทั้งหลายฝูงใดอยู่ในประเทศเขตบ้านเมืองติดเนประกอบไปโดยศีล5 ศีล8นั้นประกอบไปโดยกุศลธรรมมันดีมีดังอันคนต่างหลายฝูงนั้นเตียนย่อมมีความบุตรที่จำเลินมากนักนาหากอันนี้ก็เป็นจารีตประเวณีแห่งบ้านแห่งเมืองบางแห่งอังกาลาจาอังกาลาธานกรตินีจะแลนาพระพุทธเจ้ากล่าวเท่านั้นแล้วก็สานเดชขึ้นไปสู่เมืองราชกังนากรกำด้วยอรหันตเจ้าตั้ง100 ตนวันนั้นในกาณกาลบานันเทวดาอันอยู่รักษาโดยอังกาสการะตินันได้ยินคำพระพุทธเจ้ากล่าววจนะบุตรที่นิ่งหาภัยญาอุนตรายบ่อนใดว่างอันเทวดาจริงลงมาบอกแก่คนทั้งหลายฝูงอันอยู่ที่ละแวกตินดอยว่าดังนี้ดูกาลาเจ้าเมืองพระพุทธเจ้าโคตมาเฮาแห่งลาวยันจากกรรมด้วยงานละหันตาเจ้าแห่งตนว่าบ้านเมืองเหล่านี้จากสุขสิมสำลานดีมากนักแน่หาภัยญาอุนตรายบ่ใดว่างันดีลีจะแลนาในกาลาเมื่อนั้นคนต่างหลายฝูงใดอยู่ในที่ละแวกตินดอยเจาตินดอยที่นั้นจริงใส่ชื่อว่าจะนำโบสที่นั้นแล้วเป็นที่มาตลาบถึงกาลามบัดนี้จะแลนาเจ้าเมืองต่างหลายมีพระญามาแห่งอังกาลาจาเป็นประธานก็มีใจจุ่มชื่นยินดีมากนักกว่าเก่าเอาการเล็งดูที่ดอยจอมตองที่นันหันมีดีสลีงามดียิ่งนักแล้วรุ่งเรืองด้วยรัศมีเตจาแห่งพระพุทธเจ้าและอลังอันตาเจ้าตั้ง500 ตนนั้นแล้วเข้าจริงได้ใส่ชื่อดอยจอมตองอันนี้ดังนี้แลกแต่ไปเมื่อนาจูตันต่างลายจุงว่าเรียกว่าสลีจอมตองเตอว่าอันแล้วแลกแต่กาลานั้นดอยจอมตองตินนั้นจริงใดชื่อว่าสลีจอมตองมาเถิงทาลาบกาลาบัดนี้เมื่อนานปรัญญามาแห่งอังกาลาจาจริงคือแปแห่งคือว่าที่ยอดดอยสลีจอมตองอันพระพุทธเจ้ายืนอยู่หัวตีตินอันพระพุทธเจ้ายืนรับเอาเข้าบินดิมบาทตีหนึ่งที่
แห่งตีหนึ่งเป็นสามแห่งแลนาเป็นต้นแต่กาลานี้ไปเมื่อแน่พญามาแห่งอังกาลาจาจริงใดบังคับเจ้าปอกควรน้อยแห่งตนปุ้น50 ขกรเฮือแต่งแปลงยังพัตตาสาลาติแต่งแปลงยังข้าวน้ำโพจานะแห่งแหนเฮือตั้งบ้านอยู่รักษาพิจารณาดูเมื่อใดพระพุทธเจ้าสาเด็จมาในฐานะสันธานที่เนลำดับแต่กาลนั้นนานมาบ้านเมืองอันนั้นจริงได้ชื่อว่าภัตตากาลคามตามโบราณกล่าวไว้มันป่อขัวมาถลาบถึงกาลามบัดนี้แหละนาเป็นต้นแต่กาลานั้นไปพระพุทธเจ้าเล็งดูอาการอันควรอันบอกอาการอันควรแล้วก็สาสู่ยอดดอยสลีจอมตองเพื่อสั่งกาหาคุณนาแก่บรรดาสัตว์ทั้งหลายมีพระญามหาปิดประทานในกาลางานควรบ่ขาดสายล่างข้าพระพุทธเจ้ากว่าสารเด็ดมาเดินติดสันติในจุมปูทวีปโดยปาตะบาดยางตินแล้วก็แม้สู่ยอดดอยสาลีจอมตองตินนีล้างวันที่ล้างข้าบก็มาแต่เมืองราชกังนากรล้างข้าบก็มาแต่เมืองลังกาเมืองหงสาวัตถีมาลอดมาถึงยอดดอยสาลีจอมตองติมนี้ก็มีกาลวันนั้นแหละนาทรมนากันดังสมันต่างจ้าด้วยกาลทรมนาการแห่งพระพุทธเจ้าก่อนสันเด็จแล้วห้องหนึ่งก่อนแลนาที่นี้เราจะกล่าวยังเมื่อพระนิพพานแห่งพระพุทธเจ้าแล้วเอาธาตุมาทาปันนาตั้งไว้ในดอยสาลีจอมตองที่นี้จะแลนาโดกาลาสัพปุลินสาตั้งหลายในเมื่อกาลอันพระญามาแห่งอังกาลาจานิมนต์พระพุทธเจ้ามาฮือตานเข้าบินดิบาทแลนสักการะปุจจาวิเศษต่างหลายต่างๆแล้วยินดีมากนักจริงแปลงจิตติญาหลังนึ่งแล้วด้วยคำปราดับด้วยแก้ว7 ประการแล้วจริงตั้งไว้ใหญ่โกดแก้วกินดันนินดวงหนึ่งควันก้างันใดแสนคำในยอดจิตติญาคำมันหลังนั้นในดอยสาลีจอมตองติดนั้นแล้วก็อธิษฐานว่าดังนี้ปันแล้วโมเลธาจอมหัวกำควาแห่งพระพุทธเจ้าจุงมาตั้งอยู่ในกุดแก้วกินดันนินดันตั้งอยู่ในยอดจิตติญาคำติเนเตวางันแล้วพระญาก็สังกาลปูจาในเจติญาคำด้วยเครื่องสังกาลปูจาแล้วก็แบ่งแปลงยังลงหลังหนึ่งในติดสาหุนวันออกแห่งเจติญาคำนั้นแล้วก็ยังป่อคัวตั้งยังป่อคัว50 ขกุลบังคับว่าสู่ด้านต่างลายจงรักษาเจติญาคำโดยดีจงปูจาด้วยเครื่องผัดติบดอกไม้เครื่องไล่ลาตาจูคืนวันแด่เติมเมื่อใดพระพุทธเจ้าเสด็จมาในฐานะที่นี้ด้านต่างลายจุงแต่งแปลงยังข้าวน้ำผูจันแดงอาหารฮือตานแก่ปีกูสังฆาต่างหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานแด่เติมพระญามาแห่งอังกาลาจาก่าวเท่านั้นแล้วก็มีจตุรังกาสินากับปริวารแห่งตนก็มือสู่เมืองแห่งตน
โยสเวยราชสัมปติประมาณดังจักรวติราจาก็ตั้งอยู่ทลาบต่อเต้าแง่โยแห่งตอนเมียนแล้วก็ได้ไปเกิดในสวรรค์เทวโลกก็มีวันนั้นแลนาในกาลเมื่อพระพุทธเจ้านิพพานไปแล้วในเมืองกุสินาลายวันนั้นโตนะพรามปันธาตุพระพุทธเจ้าแก่เต้าพระญาตั้ง16เมืองดังอันตักหินโมเลธาตุก็ตกอยู่ในส่วนแห่งเมืองกุสินาลายวันนั้นเมื่อนั้นกัสสปะหินเจ้าเป็นประธานในด้านที่นั้นจริงกล่าวกับเจ้าสุขิกุสินารายวันดังนี้ดูกาลาเจ้าท่านต่างหลายตักหินแต่เจ้าแห่งธาตุแห่งต่างหลายยังมีในวันนั้นพระพุทธเจ้าแห่งลาวก็ไปรับเอาเข้าบินเดบาทแห่งปัญญาตนนึกจึงลาจางอันอยู่ตังกาลาตาทาจากล่าวว่าดังนี้ยังมาจอดแห่งกินะโมเลธาตุแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายอันเกิดมาในโลกนี้จุตนดีเลและนาส่วนตักขินาโมเลธาตุแห่งพระตถาคตก็จักมาตั้งอยู่ในดอยที่นี้วันนั้นแลนาว่ากันแล้วพระพุทธเจ้าก็เมื่อสู่เวลุวันนางอารามวันนั้นและนาเมื่อพระญามหาอังคลาจาได้ยินคำสอนแห่งพระพุทธเจ้าก็มีความยินดีมากนักก็สร้างแปลงจิตติญะหลังหนึ่งสูงได้18 ศอกไว้ในดอยที่นั้นวันนั้นเหตุดังอันต้านตั้งหลายจงเอาตักขินาโมลิธาตุแห่งพระพุทธเจ้ามาฮือแก่เราแด่เตือนในกาลเมื่อนานเต้าพญาเจ้ากุสินาลายต่างหลายก็กล่าวว่าเจ้ากูจุงเอาไปแด่เตอว่างันฮือตักขินะโมลีธาตุแก่มางากาสปะถิ่นเจ้างันแล พระมังกาสปะถิ่นเจ้าก็เอาธาตุแห่งพระพุทธเจ้าตั้งไว้ในฝ่ามือกองไหวนาสะเพาะซึ่งเมืองมหาอังคลธนากรแล้วก็ราธนาว่าดังนี้ว่าข้าขอพระมหาธาตุเจ้าองค์ประเสริฐล้ำเลิศมากนักหนาจุงสาเนตมาตั้งอยู่ในจิตติญะคำมันตั้งอยู่ในยอดดอยสลีจอมตองอันตั้งอยู่ในกรุงเมืองอังคลันธนครโดยกำลังอธิษฐานแห่งพระพุทธเจ้าแด่เตอในกาลเมื่อนั้นส่วนวัตตักขินาโมลิธาตุแห่งพระพุทธเจ้าก่อนเสด็จขึ้นสู่อากาศโดยอนุภาวะอธิษฐานแห่งพระพุทธเจ้าแล้วกวมบิ่งลัศมีข่าวบริสุทธิ์มุจจะดังบันดาราปจันนั้นเป่งเต็มไปด้วยบัวละมวลงามมากนักแน่ก็ขึ้นสู่พื้นอากาศเมื่อสานเดโสธิการ
ตัวดิสาตังมวลด้วยก็มาด้วยอากาศกะตำยังปาฏิหาริญญางอาจาลิญญาหมากนางก็ตั้งอยู่ในกูดแก้วอินดันอินนันตังใหญ่ยอดจอยจิติยาคาในยอดดอยสาลีจอมตองอันมีในคู่คงเมืองมาแห่งอังกาลตานากรวันนานแม้นแผ่นดินก็มาไหวมาพร้อมติดตามอยู่แห่งมหาธาตุเจ้าก็มีแลนาแห่ฝุ่นดอกไม้ทิพย์ก็ตกลงมาต่างกะตำตุกำตุกไปปูจาอย่างมังอาธาตุเจ้าก็มีวันนั้นแลนาตุลิญาดนทีทิพย์ก็ตั้งลายก็ร้องก็ดังในอากาศมากนักเมฆอันว่าเมฆมากเมฆตั้งลายแล้วตกลงมามากนักหนาลมอันอ่อนก็มาปัดกินกันถ้าอันหอมสายฟ้าก็มาแมบมาเมืองเลืองหลอดอยู่กำอยู่ไปมากนักเทวดาก่อนสาธุการมากนักรัศมีพระพุทธเจ้างันประเสริฐข่าวเป่าบุริสุนดุลจันดังรัศมีพระจันทร์นั้นปรากฏในอากาศตัวติสะตังมวลก็มีวันนั้นแหละนาดูกาลานสัมโพลิสัตทั้งหลายแลกแต่กาลางันนิพพานไปแล้วแห่งพระพุทธเจ้าใน218 ปีพระญาตนหนึ่งชื่อว่าสลีงาโสกธรรมิกาลาจาตนประกอบไปโดยธรรมิกาลาจาพราบสักการลานจมปูรีบตั้งมวลเป็นประธานก่อนจักแม่สู่ยอดดอยสลีจอมตองโดยงานุภาวะแห่งพระญาอินตาและเทวดาทั้งหลายหน่วยงานุภาวะแห่งอรหันตเจ้าต่างหลายวันนั้นแลนาพญาอินพญาพรหมพญาวิพระพรหมพญาอินและวิสุกรรมเทวบุตรพญานาคอรหันตเจ้าทั้งหลายเราพญาต่างหลายมากนางก็พร้อมกันแปลงยังกูแห่ในพื้นดอยสาลีจอมตองเป็นติดดอยเป็นที่มาจังมายังมาจอดแห่งพระพุทธทั้งหลายพระพุทธเจ้าทั้งหลายงานจักมาในโลกนี้เป็นอุมังกะงานแล้วด้วยคำตั้งมวลเลิกในพระมารนั้นแล้วหือเลิกมากนักแนงอุมังกะอันนี้ใหญ่พระมารว่าตังคันทกุติแห่งพระพุทธเจ้าเราในป่าเจตวันนางแอลามนอนแลนาแล้วก็วิสุกรรมเทวบุตรเนลมิตรสัตถูกคามอันหนึ่งอันมีทรงสันทานเป็นดังเขางานสูงได้6 ศอกตั้งไว้ในถ้ำกลางกูหาคำนั้นแล้วเต้าพระญาอรหันตเจ้าตั้งหลายจริงแปลงพุทธรูปเจ้าตั้งหลายงานแล้วด้วยเงินและด้วยคำด้วยตองตั้งหลายมีประการตามใจมักแห่งตนแล้วก็ตั้งไว้เวสสันถูกคำที่นันพระยืนเจ้า2 ตนแล้วด้วยคำตองทิพตั้งมวลตนนักในแสนตองตนหนึ่งตั้งหุ่นเหนือไหวแนเมืองหุ่นเหนือตนหนึ่งตั้งหุ่นใต้ไหวแนเมืองหุ่นใต้รูปพันนังเจ้า
สองตนนั้นแล้วด้วยคำมันนักในแสนคำตนหนึ่งต่างไว้หุ่นวันออกไหวแนมเมืองหุ่นวันออกตนหนึ่งต่างไว้หุ่นวันตกไหวนาเมืองหุ่นวันตกทัดแต่นันแต้วพัญญาต่างลายนากาลาจาต่างลายตาตอนต่างคนก็แปลงยังตุริยาดนตรีมีต้นว่ากองปาดปินนาจามอนแต่สั่งบันดาว่าจ้อน้อยตุงใจพร้อมตุกกำตุกไปด้วยคำแล้วเครื่องประดับผ่านดาเมโจประการตั้งไว้สี่ตั้งสี่ด้านแห่งสัตถูกคำมันดันเต้าพญาตั้งลายก็ฮือหล่อรูปแห่งตนและรูปตุลิญาณดนตรีรูปนางคับรูปนางฟ้อนรูปคนต่างหลายอยู่รักษาอยู่งานนั้นแล้วย้อมด้วยคำแหลนด้วยเงินตั้งวันต่างๆแล้วก็หล่อยังรูปยักษ์8 ตนมีมือถือสลีกันใจสี่ตนมียักษ์ฝูงนั้นอยู่เฝ้าสี่แจงสี่คนรักษาปากประตูหันแลนาเมื่อพระญาณโสกาดำมีกาลาจาจิงเอาข้าอุกแก้ววัดชิลาเปกแล้วด้วยก้างันนักได้ปันแนมมาตั้งไว้เนื้ออาสนะแล้วเทพยดาพญานาคเต้าพญางอลังอันตาเจ้าตั้งหลายเจ้าสมณพราหมณ์ตั้งหลายกันใดวันนักขัตฤกษ์อันเป็นงานงามดีใจยะมังกลาแล้วก็จะลองขาอุบไตว่าเบิกพระเนตรว่างานแล้วก็จะลองสุวรรณสัตถูกคำปูจาสักการะปะบางแหสาลีลิกธาตุแห่งพระพุทธเจ้าเป็นบุญอันมังหูสโลมากนักอุดมมากนักได้7 วัน7 คืนก็กตามมาทิฏฐานหือท่าจอมหัวกำกวางแห่งพระพุทธเจ้าอันใหญ่เต้าขาดูกมาขาตันลูกไปในพระมารนั้นไปในลูกหน่อยหนึ่งประการหนึ่งว่าเต้าลูกถั่วเตดประการหนึ่งเต้ากะหาปันนาปินทุกคือว่าต่อมน้ำคำมันนักใน30อันนันแหกฮือมางาสาลีลิกธาตุเจ้าเขาอยู่ในกาอุบแก้ววัดชิลาแล้วก็งาติทานหัวดูกดำมีดกำกว่ามีพระมารตาวเม็ดเขาสารหักมีเป็น3 แจงอันดำหน่อยหนึ่งเต้าเม็ดพันพักกาดติดอยู่ทาปู่จางฮือเจ้ากูเข้ามาอยู่ในวัดศิลาแล้วก็งาติทานทาตเจ้าตั้ง7 พระองค์เข้ามาอยู่ในขาอุบแก้ววัดชิลาก็งาติฐานเอาขาอุบแก้ววัดชิลาดวงนั้นเธอเข้าไปอยู่ในเสื้อทูปคำนั้นแล้วเต้าพญาเตปยานดาตั้งหลายพญานาครันตาเจ้าตั้งหลายพร้อมกันจริงนิมนต์ยังมางาสาลีลิกธาตุเจ้าว่าดังนี้ข้าแห่งพระมหาสาลีลิกธาตุเจ้าพระพุทธเจ้าเมื่อยังทรมานวันนั้นก็มางาทิฐานเจ้ากูไว้ในฐานะที่นี้แต่จริงแลในอนาคตการนั้นจักมาไปนานีแม้นว่าคนและเทวดานาคุดผู้ใดผู้หนึ่งจักเอาเจ้ากูไปในฐานะตินใดตินหนึ่งดังอันก็ดีตุกขาทั้งหลาย
ขอพระมังหาธาตุเจ้าจุงอย่าได้ไปแดดเตือกันวานใดไปแล้วจุงกลับขึ้นมาอยู่ยังฐานะติเนตลาบงันบัวละมวนแห่งพุทธศาสนาปันภาวาสาหือเป็นติไวยสกาละปุจจาไวนบภพยำแก่คนและเทวดาเต้าพญาเสนาอัมมาสมณพราหมณ์คนตั้งหลายแดดเตอส่วนพระญาณโสกาดัมเมงกาลาจากองอธิษฐานว่าดังเนคาแห่งประมาณสาลีลิกาธาตุยาวในอนาคตการนั้นจักมาไปนาเต้าพระญาตุนได้ก็ดีมากตัมสักกาลาปุจจายังมหาสาลีลิกาธาตุเจ้าในดอยสลีจอมตองติเนดังอันจุงคือเต้าพระญาตุนนั้นมีเตจะอนุภาวาเสมอดังคาตนชื่อว่าสุกาธรรมิการาจานิแดเตกาแห่งพระมหาสาลีลิกธาตุเจ้ากาลเมื่อเท้าพญาตนเสวยราชสัมปติในเมืองที่นี้มีบุญสมปานเสมอเหมือนดังคาชื่อว่าอโศกธรรมิกาลาจาติเนเจ้าสมณพราหมณ์ต่างหลายฝูงเป็นสุปฏิปันโนในพุทธศาสนาดังอันก่อนดีมีเมื่อใดดังอันตุฆาทั้งหลายขอนิมนต์พระมหาสาลีลิกธาตุเจ้าเสด็จออกมาจากสถูปคำมันนีสำแดงฤทธิงานุภาวางันมาแก่คุณและเทวดาต่างหลายสมณพราหมณ์ต่างหลายเป็นอาจารย์ลิญญาในพุทธศาสนาดังอันเพื่อฮือศาสนาพระพุทธเจ้าลุ่งเรืองต่อเต้า5 ปันวาสาแด่เตอในกาลเมื่อใด ในกาลเมื่อใดเต้าพระญาตุนเสวยราชการในบ้านในเมืองตินีประกอบไปโดยตุปฏิปันนาบ่ประกอบไปด้วยแก้วต่าง3 เต้าประกอบไปด้วยกุศลธรรมอันหยาบจ้าตาลุนในสันตราแห่งตุนดังอันจักมีตุกาทั้งหลายขอลาธนาพระมหาสาลีลิกธาตุเจ้าอยู่ในสุวรรณสถูปคำแห่งตุคาอย่าได้ออกมาสำแดงแก่ผู้ใดผู้หนึ่งในกาลนาแห่งพระมหาสาลีลิกธาตุเจ้าแม้นว่าศาสนาพระโคตมเจ้าตั้งอยู่ทลาบต่อเต้า5 ปันวาสาบัวละมวลแล้วธาตุแห่งพระพุทธเจ้าไปรวมแต่งหนึ่งแต่งเดียวนิพพานไปวันนั้นก่อนดีสุวรรณสถูปคำกับเครื่องขีญาปุญญาตั้งหลายทั้งมวลพรุ่งนี้จุงอย่าได้10 หายเสียสังอันแด่เตอสุวรรณสถูปคำมันเนจงเฮือตาทลาบถึงการลางานเกิดมาแห่งพระพุทธเจ้าในงานนาคตการนั้นจักมาไปนาแห่งพระอาลิญญาเมตไตรโพธิสัตว์เจ้าแด่เตอจงยกยังสุวรรณสัตว์แห่งทางออกแดงแก่คนวันดาต่างหลาย
เฮือนใดก็ตามสักกาลาปูจาพระมารวันใด7 วันเสมอดังคาเมื่อพระพุทธเจ้ายังทรมานยกเอายังสุวรรณจิติญะพระพุทธเจ้ากัสสปะออกสำแดงแก่คนทั้งหลายและเทวดาทั้งหลายกะตำสักการะปูจานานประมาณ7 วันนั้นแล้วแม้นว่าคนและเทวดาทั้งหลายเต้าพญาอันดับละสิทธิปัญญาตอนคนต่างหลายฝูงใดฝูงหนึ่งจังมารีดมาแมงเสียดังอันกว่านี้จุงอย่างหืนใดกะตำแด่เตอกันว่าโสเทธรรมิกราชาอธิษฐานแล้วโดยประการดังกล่าวมาแล้วเทวดานาคุตอรังอันตาเจ้าทั้งหลายต่างตนต่างก็ไปเงาว่าหินในป่าไม้หิมมาปานปุ่นในมางาสมุทรปุ่นมาตั้งแวดล้อมยังสุวรรณสัตถุคำในยอดดอยสาลีจอมตองตีนีได้จิตยานเพื่อรักษาบ่องฮือสัตว์ต่างลายกะตำอุนตรายเบียดเบียนกะตำลายได้แล้วก็สัมมาคาพร้อมเพียงกันแล้วก็บังคับเทวันดา2 ตนนาคราชา2 ตนนั้นพระพุทธเจ้าเมื่อยังทรมานนาแหกหึงอนุญาตนั้นแล้วให้เขาอยู่รักษาเป็นประธานในติสางุนวันออกงานแล้วจึงเรียกเอาเทวบุตรทั้ง3 ตนแถมเล่าตนหนึ่งชื่อว่ารักขิโตตนหนึ่งชื่อว่ากามปาโลตนหนึ่งชื่อว่าใจญะภูมิโมเทวบุตร3 ตนเนเมติริติเตจางานุภาวาญัสสะปาลิวานมากแต่จริงแลนาลำเทวบุตรทั้ง3 ตนนี้เทวบุตรตนชื่อว่าสุรักขิโตคืออยู่รักษาจิตสาหุนไตงานอัตเทวบุตรตนชื่อว่ากามปาโลงานรักษายังติสาหุนวันตกอนัตเทวบุตรตนชื่อว่าใจญะภูมิโมเฮืออยู่รักษาอย่างติดสร้างหุ่นเนืองแห่งสุวรรณสัตว์ถูกอันนั้นเฮือก็เฮือโอกาสกำสอนวัดดังนี้วัดดุราเพื่อนตั้งหลายจุงสมกาสมุตตมานาพร้อมเพียงกันญาใดวิสุทธาพิษอย่างกันแด่เธอจุงรักษาอย่างพระมังหาสาลีลิกธาตุเจ้าแห่งเราทลาบถึงอันใด5 ปันวาสาแด่เธออย่างเฮือเป็นอุนตรายอย่าใดพระมาทสังอันแด่เธอในอนาคตการนั้นจักมาไปนาเนด้านต่างลายจุงเล็งดูอย่างยุตตายุติอันควรแหลมบอกควรประการหนึ่งจุงดูเต้าพญาเสนางอำมาตย์เจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้าสมณพราหมณ์ต่างหลายฝูงประกอบไปด้วยบุญสมปานสุปฏิปันโนดีลีในกาละเมื่อใดเต้าพญาตุนสาวลาจักการในบ้านเมืองตีเนประกอบไปด้วยบุญสมปานเมเตลิติเตจางอนุภาวาประกอบไปด้วยกุศลอันดีรู้จักคุณแห่งรัตนาทลายเมเมื่อใดท่านต่างหลายจุงกับเข้าหัวใจแห่งปันดาสัตต่างหลายเฮือรู้ว่าพระมางาสาเลเลกธาตุเจ้ามีในฐานะตินีในกาละเมื่อนั้นควรจะแลนาเมื่อใดเจ้าสมณพราหมณ์ต่างหลายประกอบไปโดย
สุปฏิปันนาดังอันต้านต่างหลายจงกับเข้าหัวใจคนต่างหลายให้ลุ่งเรืองในกาละนั้นควรจะแลเพียว่าเจ้าสมณะพราหมณ์ต่างหลายยังประกอบไปโดยตุปฏิปันโนดังอันก่อนดีเต้าพญาเสนาอำมาตย์เจ้าบ้านเจ้าเมืองบ่ประกอบไปโดยกุศลธรรมกรรมบ่ดีดังอันต้านต่างหลายจงอย่าสำแดง ยังพระมหาสาลีลิกาธาตุเจ้าแก่ปุกลาผู้ใดผู้หนึ่งอย่างเฮอปรากฏในฐานะที่นี้จริงควรแลนาดแลกแต่กาลานั้นไปเทพยดานาคุดพุงอันอยู่รักษาพระมหาสาลีลิกาธาตุเจ้ากันหันอาการประมาทประกอบไปด้วยตุปฏิปันโนในพุทธศาสนา ดังนั้นก็ดีเจ้าบ้านเจ้าเมืองสมณพราหมณ์และเต้าพญาเสนาอำมาตย์เจ้าบ้านเจ้าเมืองในกาลเมื่อใดมีดังอันเทพดาทั้งหลายพระญานาครักษาพระญานาครักษาเตียนย่อมนิมนต์ยังพระมหาสาลีลิกาธาตุเจ้าตั้งจิตพระองค์ลงไว้ในสุวรรณสถูปกรรมมันตั้งอยู่ในโกหกรรมมันปืนดอยสลีจอมตองบองฮือพระโกฏหันนานพระมารวันใด7 วันก็มีแลได้8 วันหลังข้าบองฮือปรากฏหันประมาณว่า3 เดือนก็มีบองฮือปรากฏหันนานวัด2 วันษา3 วันษา4 วันษา5 วันษา6 วันษา7 วันษาตามกรรมกาลงันพระมาทแห่งคุณบุคคลาต่างหลายถลาบต่อเต่ามาถึงกาลบัดนี้จริงมีเจรณาเมื่อใดบุคคลาคุณต่างหลายไปในพุทธศาสนา ไปนอกบุญดานศาสนาดังอันนะแห่พระมาทบ่ใดย่อมประกอบไปโดยสุปฏิปันนางานงามในพุทธศาสนามีดังอันเทพยดานาคุดพุงอยู่รักษายังบางอาสาลีลิกาธาตุเจ้านิมนต์ยังพระมหาสาลีลิกาธาตุเจ้าออกมาจากสุวรรณสถูปคำตั้งไว้ภายนอกคือคนทั้งหลายและเทวดาทั้งหลายได้ไหวนบภูมิยำสักการะบูชาในกาลนั้นทัดแต่นานเท้าพญาต่างหลายบังคับว่าดังนี้เราเมื่อได้ฐานาตินดีได้ชื่อว่าสลีจอมตองก็จักหายไปเสียตานตั้งหลายจุงเรียกว่าสลีจอมตองติโลกโมลีเพื่ออันเตอในขณะนั้นเทวดานาคุดฝุ่งได้งานรักษายังกำสอนแห่งอรหันตเจ้าเต้าพญาต่างหลายมีงาสุธรรมิกาลาจาเป็นประธานด้วยกรรมวาสาธุดีแล้วตุกาต่างหลายควรจักรักษายังพระมหาสาลีลิกาธาตุเจ้าในฐานะที่นี้ตามคำสอนแห่งเจ้ากูต่างหลายฝูงมีบุญสุมปาน
อันมากนักแน่ทลาบเหตุอาเขตอายุแห่งตุกาต่างหลายดีลีจะแลนาเมื่อใดคนหลายต่างหลายฝงได้งั้นมากระดำมานาตาระเบียดเบียนอิงสาลาวีในตานาติเนดังอันตุคาต่างหลายกองหากจักกะตำฮือปรากฏตามกรรมแมงคนตั้งหลายงานแบบตั้งหลายฝูงนั้นดีเลเตปยดานาคุดตั้งหลายเทพยาดาพระญาณตั้งหลายฝูงนั้นกะตำตามเต้านั้นแล้วต่างตนต่างคนก็ไปรักษาในฐานะอันเป็นที่อยู่แห่งตนก็มีวันนั้นแลนาแลกแต่กาลนั้นไปเมื่อนาเทพยาดาพญานาคฝูงเป็นอยู่รักษาพระมหาสาลีลิกาธาตุเจ้าก็ย่อมกระทำให้เป็นอุนตรายแก่คนตั้งหลายฝูงไปกระทำนันตาลาเบียดเบียนกระทำหลายในฐานะที่นั้นประการหนึ่งคนตั้งหลายฝูงได้บ่เชื่อบ่ใส่ในมหาสาลีลิกาธาตุเจ้าดังอันเขาก็จักกระทำเมื่อเป็นอุนทลายแก่คนทั้งหลายฝูงอันบ่นบบ่ยำยังพระมหาสาลีลิกาธาตุเจ้ามาถึงกาลบัดนี้แท้จริงแลเมื่อนานเต้าพัญญาต่างลายมีงาโศกาดำมีการาชาเป็นประธานต่างตนต่างฝั่งยางมังอาเนติคุมคำใหญ่ในฐานะตินีตินในทิศต่าง8 แห่งแวดล้อมอ้อมดอยสาลีจอมตองตุกคำตุกไปไก่ประมาณวันได้50 วา200 วา300 วา400 วา500 วาพันวามหาเนตที่คุมคำอันใหญ่มีประมาณว่าได้101คุมขุตกาเนตที่คุมคำมันย่อยงานของแต้วพญาเจ้าบ้านนั้นเมืองงานใหญ่งานน้อยเสนางอำมาตย์กังบอนดีเศรษฐีปาขาวนักบุญต่างหลายบ่งอาจจะขนาดนับได้ก็ล้วนทวนในฐานาตินีมากนักแลนาเต้าพญาตั้งหลายการฟังอย่างเด็ดที่ต่างหลายในฐานาตินั้นแล้วก็งาทิฐานบันดังนี้ในอนาคตการนั้นจักแม้ไปนานี้เต้าพญาตนใดมีบุญสมปานเป็นดำเมกาลาจามเป็นมังกลาในจุมปุตรีบตังเมือนเสมอดังคาชื่อว่างอสุกาธรรมิการาชานีดังอันจุงเอาอย่างดิที่ตั้งหลายฝูงนี้ออกมาด้วยลำดับอันมาออกด้วยมหาเนตที่คุมคำมันใหญ่อันคุมคำมันน้อยก่อนแล้วจุงเอายังพุทธกาเนตที่ออกเลิกศาสนาประมางาสาลีลิกาธาตุเจ้าในดอยสาลีจอมตองติโลกะโมเลติเนเตมานนันเต้าพญาตั้งหลายจักเอาอย่างนิดที่ออกแล้วก็จุงเอาออกสร้างกาลางันลุ่งจังจุดที่ตามมันประหากตามน้อยต่อยไว้นันจูประการกันว่าเต้าพญาตั้งหลายกล่าวกรรมเต้านั้นแล้วด้วยกรรมมีดังนี้ก็กรรมสักการะปูจาไว้นบคมยำตามใจมักแห่งตนแล้วตั้งตนตั้งคนก็ไปเอาเป็นแบวให้ก็ตั้งตนตั้งคนก
ก็ไว้คนนั้นเป็นบ่าวแห่งตนเธอเป็นนาราลิกาอยู่อุปถากรักษายังประมางาสาเลลิกาธาตุเจ้าตักหินาโมลีเจ้ามากนักหนาต่างตนต่างก็เมืองสู่บ้านสู่เมืองแห่งตนวันนันนรันตาเจ้าทั้งหลายงานอยู่ในเมืองใดก็เมื่อสู่เมืองที่นั้นก็เมื่อสู่ที่อยู่แห่งตนวันนั้นแลเทพยดาพญานาคต่างหลายมีอินตาธิราชเจ้าเป็นประธานก็เมื่อสู่เทวโลกอันเป็นที่อยู่แห่งตนก็มีวันนั้นแลนาตามนั้นจารีตแห่งพระมางาสาเลลิกาธาตุเจ้าทักขินะโมลีรันมีนายยอดดอยสาลีจอมตองตีนีเราตุนเจอวาติสาเทนนั้นเป็นศิษานุศิษาแห่งบางแอมุกกันเลมบูธเห็นเจ้าหากแปลงแต่งไว้ออกด้วยสังเขตในยักอันยอโดยพระดังนี้แลนาพิว่าจักจะโดยวิธาระในอย่างอันกว้างจูประการแต่เมื่อโพธิสัตว์เจ้าเป็นพระญาบางตุตัสนาจักรวัตินั้นมาดังอันเมืองมแห่งอังกลธนากรตินีเป็นที่สุดแห่งเมืองกุสาวัตถีราชธานีเป็นที่ตั้งแห่งพระมังหาพญามังหาสัมพญามังหาตุตัสนาจักรวัติราชและนาตำนานจารีตพิว่าจักสำแดงโดยงานติดต่อโดยฤทธิและสำแดงยังชื่อจามนามมัญญติวงศาแห่งเต้าพญาสินมาดกังบอนดีเศรษฐีปาขาวนักบุญฝูงมีบุญอยากมาจุกันจูตะกะหือลุ่งเรืองในศาสนาพระมางาสาลีลิกาธาตุเจ้าทักขินะโมลีเจ้าในดอยสาลีจอมตองติโลกโมลีนั้นบ่ฮือสิสลอดังอันตำนานอันนี้จักย่อยพระมานเต้ากัมปีสมันตาปัสสาธิกะวินัยยปกรณาเตดิลิจะแลทีนี้เราจะกล่าวโดยสังเขปในยักอันยองอันแควบก็มีโดยพระการดังกล่าวมานี้แต่จริงแลอิติสิลิโลหะกตาปภาตติโลกโมลิธาตุกถาสมันตาคริยาอันจายังตำนานจาลิตักขินะโมลีอันบินายยอดดอยสักจอมตองติโลกโมลีกอมบังกมสมเลสาเนต หันธรรมยังสาธุกรังกโรมาเสสาธุสาธุสาธุพระธรรมเทศนากันชื่อว่าตำนานพระธาตุเจ้าสรีจอมตองแสดงโดยท่านพระครูพุทธศาสตร์สุปดิษฐ์
ท่านพระมหาประเสริฐสิริปุญโญผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุเจ้าสรีจอมตอง ได้โปรดเมตตาเทศนาเป็นที่เราเมาเอาใจศรัทธาในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญศรัทธาผู้ปฏิบัติธรรมผู้ถือศีล8ได้เป็นตัวแทนนะครับเนอะได้ถวายขออนุญาตได้ถวายเป็นตัวแทนศรัทธาเฮาตั้นทั้งหลายศรัทธาที่ได้มาถือศีล8ประจำวัดพระธาตุเจ้าสรีจอมตองขอตัวแทน1 ท่านนะครับ2 ท่านก็ได้นะครับเพราะว่าสังฆทานจะได้ถวายสังฆทานด้วยกันนะครับอุบาสกอุบาสิกาได้ร่วมกินร่วมทานวันนี้เขาจะได้น้อมถวายทัปนาถวายเฮือเป็นทานได้ยกยอนะครับศรัทธาปนมมือเนอะอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุนะครับใครจะร่วมทำบุญกินทานแม่รัตดาได้ถวายปัจจัยเพิ่มเติมนะครับได้อนุโมทนาปูจาเสียงท่านพระครูพุทธศาสตร์สุประดิษฐ์ตั้งใจฮับปอนเป็นลำดับไปนะครับเรียนเชิญท่านแม่ครูได้ถวายนะครับ ยัตถาวาลิวหาปุราบาลิปุเรนติสาคลังเอวเมวัยโตทินังเปตนังอุปกปปติจิตังปจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสพเพปุเรนตุสังคปาจันโทโชติละโสยัตถาบัดนี้ใหม่มีเจ้าสมณสัทธาประเดชพระพ่อท่านเจ้าคุณพระวันนำเป็นเก้าเป็นกรรมโดยท่านศรีศิรปาจารย์ภิกขุสามเณรเจ้าจุองค์โดยเจ้าตั้งวันตกวันออกขอกใต้หนเหนือท่านทั้งหลายมนต์องค์นี้ได้สนงโคงควายตกแต่งพร้อมน้อมนำมายังมัทุพาลาจาดงดอกข้าวตอกดอกไม้ขีลานปัจจัยไตรยวัตถุทานทั้งหลายมนต์ฝูงนี้ปูจาพระธรรมเทศนาจิวตำนานพระบรมธาตุเจ้าอโมลีพระราชเจ้าสีจอมตองได้อบรมสมโภชยังองค์พระบรมธาตุเจ้าขอกุศลส่วนบุญทานที่เจ้าสมณศรัทธามูลศรัทธาท่านทั้งหลายได้กระทำแล้วขอพายแผ่ไปหายังอตีตาเจ้าจุตนจุองค์แต่ภาษาลิบุตะเถระเจ้าพระปัญโยหิมะปัญโยถลาบมาถึงท่านครูบาอาจารย์เจ้างันมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระพรหมมงคลเป็นปริญโยสารและพายแผ่กุศลส่วนบุญทานนี้ไปหายังป่อพญาอังคารทะอันใดนิมนต์อังการราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านาถาตั้งไว้ในยอดเจติยคำสรีจอมตองตัตตินีและเตวุตเทวดาอันพุทธเจ้าได้อานัตปกปักรักษายังศาสนาแห่งพระมหาสารีริกธาตุเจ้าในฐานะที่นี้แล้วขอจุงอุทิศกุศลยังเตพุทธเทวดาจุตนจุองค์ตั้งประตูใหญ่ประตูน้อยวันตกวันออกขอกไตหนเนื้อเจ้าลังกาอันรักษายังปราสาทจมพูและพายแผ่กุศลส่วนบุญตานันนี่ไปหายังปู่ป้าลุงอาญาติกาผีได้เจียนขอบคุณเป็นขนาดขอกุศลส่วนบุญตานันนี้คือสเปาคำลำประเสริฐนำไปเกิดเมืองสวรรค์พ้นบุญพันหันตอนนาไม่ว่าอยู่ไกลสุดวิสัยไปบลอดคอนเจิญเตบใต้มเหสิกาตนไม่ลิดนำกุศลส่วนบุญทานไปจูจอดรอดบุญลาเป็นข้าวทิพย์น้ำทิพย์10 ประการเครื่องอลังการกับตัวนั้นจุงจังมีเตี้ยงแต่ดิลีสปีติโยวิวัตจันตุสัพพโลโกวินาสตุมาเตววัตวันตรายโยส
สุขีติกายุโกภวะพิวาตนาสิริสนิจังวุธาปจายโนยะตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง โอครับในนามของท่านหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปจารย์พระสงฆ์สามเณรพระพุทธเจ้าสรีจำตองคณะสัทธาอุปาสกะอุปาสิกาวัดพระธาตุเจ้าสรีจำตองกราบขอบพระคุณท่านพระครูพุทธศาสตร์สุประดิษฐ์พระมหาประเสริฐสิริปุญโญที่ได้โปรดเมตตาเทศนาธรรมตำนานพระบรมธาตุเจ้าจำตองในวันศุกร์ที่27มิถุนายนพุทธศักราช2568ท่านพระครูจะเข้ารับพิธีพระราชทานในการตั้งสมณศักดิ์พระยศที่วัดรัตถิวันขอนตานแม่ริมในเวลา 13 นาฬิกาในเดือนนี้นะครับและศรัทธากับเจิญศรัทธาจะได้ร่วมมุทถวายมุทิตาสักการะสืบไปในค่ำคืนนี้จะได้รับสดับรับฟังสวดเบิกซึ่งจะได้เบิกถวายปูจายังองค์พระบรมธาตุพระทักขิณโมรีธาตุเจ้าสืบไปนะครับซึ่งได้รับเมตตาจากหลวงพ่อท่านพระครูมนูนกิจจานุกิจผู้ช่วยเจ้าวาดวัดศรีโสดาพระอารามหลวงพร้อมกับคณะสงฆ์สามเณรวัดศรีโสดาศรัทธาเขาก็เปลี่ยนอิริยาบถสักกรรมหนึ่งเนอะแล้วก็จะได้มาร่วมสดับรับฟังสวดเบิกสืบไปซึ่งก็ถือว่าเป็นรายการสุดท้ายในค่ำคืนนี้ศรัทธาพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายได้มาร่วมสร้างยังปารมีได้มาสร้างบุญสร้างปารมีสร้างบุญกุศลร่วมกันนะครับในค่ำคืนนี้เขาได้มาสร้างความสามัคคีได้มาสร้างความดีไว้กับตนเป็นมงคลชีวิตและก็ได้ดำรงชีวิตด้วยความบ่ประมาทด้วยการถวายปฏิบัติประพฤติปฏิบัติถวายเป็นพุทธบูชาในค่ำคืนนี้ในหลายๆภาคส่วนตั้งในคณะตั้งอำเภอก็ดีตั้งในส่วนคณะกรรมการหลายท่านหลายคนก็จะได้ร่วมด้วยช่วยกันในโอกาสนี้ได้มาแสดงความสามัคคีถวายปูจายังองค์พระทักขิณโมรีธาตุเจ้าถ้าลาบต่อเต้าเขาได้รักษายังหีดหอยสืบสารหีดหอยยังประเพณีบ้านเฮาเดือนเก้าเป่งกุปีที่ได้ประพฤติปฏิบัติมาก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาในขณะนี้หลวงพ่อท่านพระครูมนุนกิจจานุกิจผู้ช่วยเจ้าวาดวัดศรีโสดาพระอารามหลวงได้โปรดเมตตาเดินทางมาแล้วนะครับศรัทธาเขาเมื่อได้พักสักกรรมแล้วก็ขอเรียนเชิญนะเรียนเชิญได้เข้ามาสู่มณฑลศาลาซึ่งหลวงพ่อก็จะได้เมตตานำพระสงฆ์สามเณรสวดเบิกซึ่งขณะนี้หลวงพ่อได้เดินทางมาถึงแล้วก็จัดสถานที่เตรียมสักครู่หนึ่งนะครับศรัทธาเขาก็ได้เปลี่ยนอิริยาบถสัก5 นาทีสัก5 นาที10 นาทีแล้วก็ขอเรียนเชิญนะได้เข้ามาห่วมจะรับฟังสวดเบิกด้วยกันแห่งครั้งหนึ่งนะครับซึ่งถือว่าในค่ำคืนนี้กับปิดรายการแล้วก็วันพุธวันเจ้าก็เขาจะได้มาสวดสมโพธิพระธาตุเจ้าถวายข้าวทุกผูกเอาแหมรอบหนึ่งแล้วก็จะได้อาราธนาองค์พระทักษิณโมรีธาตุเจ้าเข้าสู่คุมไปในโอกาสนี้หลวงพ่อจะได้สวดเบิกสืบไปนะครับ
ฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะ
นาละละมามิพุทธาโดกัมปะโอปัฏฐายาปานิธานาโตปัฏฐายาสัมมาติสัพพะระเมโยปุเรตวะยาวะเวสัตตาราตาภาวตาโวกาโตตัฏฐานทัตวะปาระเมโกราธากาเหตวะตาโตปัจจาวิตวะโตสิตาภาวะเนนะเนปฏิตวะสะเนปฏิเตนะสะสะหัสสะจักกะวาระวะสิหิเตเวหิกาโลยันเตมหาวิราติเอติกะอาสะสิอาสะสิสะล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 ะอาสิสะละละสะอาเมเตคาปะสะสิปัสสะสิสะละสิสะละละสะเมราสะสะสิอาสะสิสะละ
ละละละอาสีสาละละสาอาหะอาหะอาหะมิเอราสาปะสะสีปัสสะสีสาลาสีสาลาลาสาอาหะอาหะอาหะมิสัพพะกายาปรติสังเวทิอาสาสีอาสาสีสาลาลาลาอาสีสาลาลาสาอาหะอาหะอาหะมิปัสสะปัญญากายาสังขาราปัสสะสีปัสสะสีสาลาสีสาลาลาสาอาหะอาหะอาหะเมเปเตปารเตสังเวทิอาสาสีอาสาสีสาลาสีสาลาลาสาอาหะอาหะเมโสขะปารติสังเวทิปัสสะสีปัสสะสีสาลาสีสาลาลาสาอาหะอาหะอาหะเมเตเอเอเตเตัสสะเยวะระเตยะมัจฉิเมชิเมยามิสัมมาอิเตจิเตละปะริสุทเทปาริโยปาริโยตาเตอานังนาละละนังกาละละละเนวิเปกะโตปะกิเลเสโมโตละโมโตปุเตกัมมานิเยลานิเยติเตอะเนจะปะเตสัตตานังละจุโตปะปะตัญญารานังยาจิตังละอภินินนานานินานานินาเมนโตอะโหอภินินนานานินานานินาเมนโตโอโหโอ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 โอโอโอโหโอโอโหโอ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 อิเมวะปานาลวตาปุนโตสัตตากายาลสุจาริเตนะสัมมานาสัมมานา
จิสุจาริเตนะสัมมานาละละสัมมานา กาตามโนสุจาริเตนะสัมมานาละละสัมมานา กาตาอาเรนาโอปาวะพาทากามิจาติทิกามิจาติทิกามปัสสะมานาละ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 นาเตกายาสัพเพละสัพเพเปละตาปารามะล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 ะนาอาปายาโตกาติเทเวเนปาตาเนเรยังละอุปาโนโรมัญญาละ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 นาตาตานาตานัลตาละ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 ตาตานานันละละนันตานันตานันตาละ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 ยานาตาตานาตานัลตาละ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 ตานานันละละนันตานันตาละละละสักกายาเทเทวิจิกิจาศิลาปาตาปารามะชายโยชนะนาปาริโยโสตาปาเตมายาละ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 นาตาตานาตานันตาละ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 ตาตานานันละละละนันตานันตานันตาละละละโสตาปาติภาลัญญาละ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 นาตาตานันตานันตานันนันตาละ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 
สาเกตาคาเมมากัญญาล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 านาตาตานาตานัลตาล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 าตาตานานันนาลาลานันตาตานันตาลาลาลาสาเกตาคาเมพาลายาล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 านาตาตานาตานัลตาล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 าตาตานานันนาลาลานันตานันตานันตาลาลาลาอานาคาเมมากัญญาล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 านาตาตานาตานัลตาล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 าตาตานานันนาลาลานันตานันตานันตาลาลาลาอานาคาเมพาลายาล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 านาตาตานัลตานันตานันนันตาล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 าระหันตาเมมากัญญาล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 านาตาตานาตานันตาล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 าตาตานานันนาลาลานันตานันตานันตาลาลาลาอาระหันตาเมพาลายาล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 านาตาตานาตานันตาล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 าตาตานานันนาลาลานันตานันตานันตาลาลาลาสัพพัญโยตัญญานังสังฆาตาวาปัจจาเวคานัญญาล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 านาเปโตอิตังละอิตังตุปาอาเนโรนิลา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 โอนิลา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 นิโลโล
ทากาเมนิปาลเตปัตตาอาริยสัจจตาขอปานิตาพังอเนโรนิโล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 โอ้ยนิโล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 โอ้ยโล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 โอ้ยโลโลโลทากาเมนิปาลเตปัตตาอาริยสัจจภาเวตาอันติเอวิจาเตเสวิราโอ้ยนิโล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 โลลาลาโลลาโลสังขาราลนานิโลโดโอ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 สังขาราลนานิโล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 โอ้ยนิโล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 ละนิโลนิโลโลละละโลละโลทาวิญญาลนานิโลโทโอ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 วิญญาลนานิโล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 โอ้ยนิโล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 ละนิโลนิโลโลละละโลละโลทาโอปานิโลโทโอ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 นามาโรโอปานิโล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 โอนิโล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 ละนิโลนิโลโลละละโลละโลทาสารา ตานาลันนานิโลโทโหโอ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 โหสาลายาตานาลันนานิโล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 นิโลนิโล
นิโลนิโลละนิโลนิโลโลละละโลละโลทาปัสสะละนานิโลโทโอโหโอโหโอโอโหโอโหโอโหปัสสะนิโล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 นิโลนิโลนิโลละนิโลนิโลโลละละโลละโลทาเวตานาละนานิโลโทโหโอโหโอโหโอโอโหโอโหโอโหเวตานาละนานิโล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 นิโลโทโหโอโหโอโหโอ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 โหตัณหานิโลโลโลนิโลโลนิโลนิโลละนิโลนิโลโลละโลทาโอปาตาละนานิโลโทโหโอโหโอโหโอโอโหโอโหโอโหโอปาตาละนานิโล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 นิโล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 ละนิโลนิโลโลละละโลละโลทาภาวะละนานิโลโทโหโอโหโอโหโอโอโหโอโหโอโหภาวะนิโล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 ทาจตินิโลโทโหโอโหโอโหโอโอโหโอโหโอโหจตินิโลโลโลนิโลนิโลนิโลละนิโลนิโลโลละละโลละโลทาชารามารานังโสกาปาลิเตวตุกขาโตมานาโสปายาสานิโรจาลติเอ
โลโทโหโอโหโอโหโอโอโหโอโหโอโหติเอเอเนนาเนเนอเนกาจาติสาสาราสัตตเวสานิปิสากาลังละกะเวสันโตโอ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 ตุกาจาติปุณณปุณณกาลังละกติละละโทโอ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 สิปุณณเกหังนากาสิสัพพะเตภาสุขะภาคากะหะโกโกลละทาเวสังคาตาเวสังขารกตังจิตตังตันหานังกายามัจจกะจักติเอเสียงเสือหองกองนา
กองนะกองนะกองกองแสกองนะเลี้ยวเลี้ยวโอ้นะเลี้ยวเลี้ยวโอ้เลี้ยวละละเลี้ยวเลี้ยวแสเสียงกองกองแน่ตาละกองสื่อเสียงเอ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 ไรเอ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 เสียงกองนะกองเสียงซื้อซื้อเสียงเสียงนะเสียงนะเสียงนะเสียงเสียงแสกองนะเลี้ยวเลี้ยวโอ้นะเลี้ยวเลี้ยวโอ้เลี้ยวละละเลี้ยวเลี้ยวแสเสียงกองแน่ตาละกองสื่อเสียงเอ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 ไรเอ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 ฮอน้องสายนาให้น้องสองกองละกองเสียงกลองเสียงแสกองละกองเสียงกลองเสียงแสกองนากองสื่อมาสื่อกองเสียงเสียงสื่อมาสื่อกองเสียงน่าเสียงน้ำไปบนละโอละแม่ไปบนกัลละปนกัลละแม่ไปบนละโดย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 เอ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 มังกิลอยดังนี้มังกะจีงดงามเร็วฟังเร็วฟังละมังเงียงหูฟังเร็วฟังละมังเงียงหูละมันนาคุณปาดิยาคุณปาดิยาละคุณปาดินาอันแล้ววังกาเจิญฟังสวดเบิกวาสีโซดาไปเนอเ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 อแรงแต่เริ่มเดิมที่แรงแต่เริ่มเดิมที่องค์พระมุนีอยู่ในประเทศอินเดียเอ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 ละมานาคุณปานิยาคุณปานิยาละคุณปาดีนาอันแล้ววังกาพุทธศาสนาได้เข้าสู่เมืองไทยเอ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 แรงแต่เริ่มเดิมที่แรงแต่เริ่มเดิมที่มีพระโสนาเถระพระอุตรเถระอรหันตานำพุทธศาสนาเข้าสู่เมืองไทยเอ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 พุทธศาสนาพุทธศาสนา
เป็นศาสนาประจำชาติไทยเอเอเฮเอเอเอเฮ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 เอเอเอขอให้พ่อแม่พี่น้องตั้งหลายขอให้พ่อแม่พี่น้องตั้งหลายช่วยรักษาพุทธศาสนาเอเอเฮเอเอเอเฮเอเฮเอเอเฮเอเอเฮเอเอเฮขอให้พ่อแม่พี่น้องตั้งหลายขอให้พ่อแม่พี่น้องตั้งหลายอยู่สุขสบายจูผู้จูคนเอเอเฮเอเอเอเฮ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 เอเอเอสุตวาหานัญญาณาวามานิมาเฮสีมานิมาเอสีเอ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 ละเอเอเฮเอเอเอเฮเอเอเฮเอเฮเอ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 ละเอเอเอโสวันสันติเกยังจัตุวิจลาลาลาตินังจัตนารังชาตินตินละนานาเออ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 ละเออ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 ละเออเออเออพุทธานะโมเทโสลัมเปโสละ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 ลัมเปเอเฮเอเฮเอเอเอเฮเอเฮเอละเอเอเฮเอเอเอเฮเอเฮเอเฮเอเอเฮเอเฮเอเฮเอละเอเอเอปารามาราตังกาเอโตจะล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 ันโตละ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 ลันลันละละลันละลันโตโอโหโอโหโอโอโอโหโอโหโอละโอโอโอโหโอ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 ละโอโอโอยะตาปิเวสันตาระปุมินปะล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 ะโลโซโลละละละโลโลละละโลละละโซโอโหโอโหโอโอโอโหโอโหโอละโอโอโอโหโอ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 โหโอโหโอโอโหโอละโอโอโอตาตาเดกังอาตาตาจะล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 ะตินังตินานานานังตินละละตินานานังเออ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 
เออเออละเออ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 ละเออเออเออตาสะตาวะราวาอาโนโมจละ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 ลันโตละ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 ลันลันละละลันละลันโตโอโหโอโหโอโอโอโหโออาโหโอละโอโอโอโหโอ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 ้โหโอ้โอ้โอ้โหโอ้ละโอ้โอ้โอ้พระมาลาพระมาลาอันว่าแม่เพิและแม่ปู่เป็นพระผู้ละจมดูจมไก่ซ้อนดอกปูดปูวางเบนสอดกลายตอมดอกไม้พระโพธิเบนวนเสียงเฮงเฮงออกเอาเมื่อสิทธาจะเอานั่งภาวนาพระมหาลาพระมาเลนามาเปว่าปาคีพายเสียงสามนี้วันวิ่งกองบินร่อนรองส่งเสียงยายตอมดูวางพระโพชาละอายสนสอดเสวเป็นลอดเกวแอวปายมาพระมาลาโอ้โอ้โอ้พระมาลาเกิดว่าแม่เพิงและแม่ปู่เป็นพระผู้ละเป็นบนจมกลิ่นโรสอดเวหอนอากาศก็เสียงตื่นต้องตัวอาณาเป็นร่ำร้องปูจาพระพุทธเจ้าเอาอย่าเมื่อพระนั่งแทบกาวพระโพนะตามนี้มันนี้นะ
นิมิตอันนี้นะหากมีมาแต่เก่าป่าเมื่อพระพุทธเจ้าเอาดาราชพยาสัพพัญญูอวิชชาสิงสัตถุตัดขาดแล้วสถิตนั่งเหนือแท่นแก้วปัลลังกาลยามนั้นนะยามนั้นนะมาลาธิราอ่านคุณใจหานเกียรติกล้าเทียนจากฟ้ายัวยวดโลมาคำลามพระสัทธาตนผ่านแผ่วว่าเต้นแก่แห่งกุนะหากเป็น ขอเรามาแต่เดิม มาแต่เก่าว่าตั้นจะเอาจงหนีไปว่าเต้นแก่เราเป็น ขอแห่มันอยู่แต่ใจใจ ไอ้ลวดปิดพางเอาทายใจปอนว่าเจ้าสิธาตุนี้นว่าเจ้าสิธาตุนี้นอต้านกาตามบ่อจอมบ่อพระกอมตามทาลาว่าเต้นแก้วอันนี้นะว่าเต้นแก้วอันนี้นะหากเป็นของเรามันเตี้ยงตั้งใครรู้เสียถามดูยามนั้นนาลิพลวางเสียงกองต่าง โกตาเรา ว่าเป็นเต้นแก้วพญามานเป็นสักเขและปีญารองสาสูฝูงหมู่อินตาพรหมบ่อยู่ลวดป้ายปางนี้ละแต่สมเด็จพระมุนีตนพาเสออากาวะเลิศอยู่องค์เดียวพัดแผ่เลวก็บ่หันไผอยู่กายเปียวอกปาติวายเวงวอนใจและนาในขณะบัดนั้นบ่มีกายยังสกุณาการเถื่อนทองแสงร่ำรองแอวปายมาว่าอดก่อนเตือนนาว่าอด ก็เตินาเจ้าสาเบอร์เนอพระเจ้างาวจะพาโจรปารามีเป็นโมคมดักแก้วพาโจรแป้แล้วหมู่มาลายามน้ำยามน้
โนตาลายก็มารอเสียสานกตัวโดพระโนตาลายก็มารอมีตาโนโพโตและก็เฮยก็มารอเสียสานกตัวโดพายมันนี้นามันนี้นาไก่ผู้แจแก้วก็มาคาเสียสานันกองตัวโดพายกันเอ่ยนากันเอ่ยมาเจยไก่ไก่ผู้จงตัวใหญ่ก็มาคา เสียสานังกตัวโดพายมันนี้นามันนี้นาพระจนแพ้แล้วพระปานแพ้ปามาลาได้ชื่อว่าสัทธาเป็นครูไตรโลกนำสัตว์ข้ามปนจากโอคาสงสารเข้าสู่นิพพานเสียงโสนก็อาลัยสัตตโลกอเนกาจริงตั้งศาสนาปันพระวาสานิวายเพื่อเป็นไม่ตายสองต่างไปก็ยังรุ่งเรืองราสายบ่อสาวเรื่องเรือราวเลิศจียงจีนควรเราหือตาแล้วรักษาศีลเมตตาภาวนาไปใจก็เตียงว่าจักปานได้รอดเวียงแก้วย้อนมมา หาปานและเด
สังฆมาทะเมวันตามิธัมมังสัมพังเมโทสังฆมาทะเมพันเตวันตามิสังฆังสัพพังสังฆามาทะเมพันเตวันตามิคารุอุปัชฌายจาริเยสัมพังเมโทมาทะเมพันเตวันตามิกัมมัฏฐานังสัมพังเมโทสังฆามาทะเมพันเตมิอาราเมปัตตสีมายังสัมพังเมโทสังฆามาทะเมพันเตวันตามิเจติยังสัพพังทาเนสุปฏิทิตาสาริราธาตุมหาโพธิงพุทธรูปังลังสัทธานาคะโลเกเทวะโลเกพรหมโลเกจัมบูทิเปลังกาทิเปสาริราธาตุโยธาตุโยอาระอันตาธาตุโยเจติยังคันทะกุติงจตุรสีหาเสธรรมคันเทสัพเพสังปาทะเจติยังอหังวันตามิสัพพะโสวันตามิพันเตสัพพังอปะราทังคัมมะทะเมพันเตมยากตังสามินาอนุโมทิทัพพังสามินากตังยังไม่ห่างทาตาพังสาธุสาธุอนุโมทามิสาธุ นะครับในโอกาสนี้หลวงพ่อท่านพระครูมนุนกิจจานุกิจพร้อมคณะสงฆ์สมณเณรวัดศรีโสดาพระอารามหลวงได้ทำพิธีสวดเบิกเป็นที่เรียบร้อยในโอกาสนี้จะได้น้อมถวายทายธรรมก็ขออนุญาตเรียนเชิญคณะศรัทธาอุบาสกอุบาสิกานอนวัดนะครับได้ถวายทายธรรมนะครับได้ถวายทายธรรมตัวแทน5ท่านนะครับเรียนเชิญผู้หลวงปองด้วยเนอะผู้หลวงปองคณะศรัทธาได้ร่วมถวายด้วยกันนะครับวันนี้ได้เป็นเจ้าภาพเหมือนกันเจ้าผู้ในคนวันนี้ได้เป็นเจ้าภาพเรียนเชิญท่านกำนันอั๋นแล้วก็เรียนเชิญนะครับเนอะปหลวงปองข้าราชการตัวแทนอุปาสกอุปาสิกาวันนี้สมมุติเธอเป็นเจ้าภาพเหมือนกันทุกคนวันนี้ได้ร่วมบุญกินตาลหยาดน้ำเดี๋ยวเขานั่งพร้อมๆกันเนอะเขาจะได้ประเคนพร้อมๆกันนะครับนั่งเดี๋ยวรอกรรมนะครับได้ประเคนศรัทธาเขาก็จะได้ประนมมือเนอะเอาบุญเหมือนกันจู้ผู้ในคนนะครับวันนี้เดี๋ยวแม่เข้าถวายที่หลวงพ่อเนอะเข้าถวายที่หลวงพ่อถวายเพิ่มเติมวันนี้เขาว่าจะเจ้าละ นับ1 ถึง 3 1 2 3สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิครับถอยออกกำเนอแล้วก็เขาจะได้กลับที่นั่งรับรองเดิม
แล้วก็เรียนเชิญแม่ได้ถวายเพิ่มเติมนะครับเนอะได้อนุโมทนาสาธุไปต้องฟังนะแม่เนอะใจเย็นๆก็ได้เดี๋ยวก่อนรอกรรมรอกันหากรรมนะครับได้ฮับปอนจากหลวงพ่อสืบไปนะครับ ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาวิวาจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันโยสุขิธิกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจจังวุฒายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏฐันติอายุวันโนสุขังภะลังรัตนตยานุภาเวนรัตนัตยเตชะสาธุข้าพยาเวราโสกาสัตตุจุปัตตวาอเนกาอันยาปิวินาสันตุอาเสโตชัยสิทธิธานังลาภังโสติภาคยาพลังสิริอายุจวันโอจขังบุตรใจยสวาสวัสสาจะอายจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัมตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสตภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัมวตาสัมภธรรมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังรักขันตุสัพพเทวตาสัมปสังฆานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต หันธรรมยังสาธุกังกโรมาเสสาธุสาธุสาธุครับเรียนเชิญทุกท่านได้เจริญจิตตภาวนาสักระยะเวลาหนึ่งนะครับเพื่อได้ประมวลเอาทานามัยศีลมัยที่เฮาท่านทั้งหลายได้กระทำมาตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงณการะบัดนี้ขออนุญาตเรียนเชิญได้เจริญจิตตภาวนาครับผมพอสมควรแก่เวลาเขาจะแผ่เมตตาวันพุกเมื่อเจ้าเนึกเขาจะวันตาหลวงวันตาน้อยหาก่อนในโอกาสนี้นะครับ วันตามีพุทธังปังเมโตสังฆามาทะเมพันเตวันตามีธรรมังสัพปังเมโตสังมาทะเมพันเตวันจาริเยสัพปังเมสังฆามาทะเมพันเตวันตามิมัฏฐานาสัพปังเมโตสังฆามาทะเมพันเตวันตามิ
อาเมปัตตาสีมายังสัพปังเมโตสังคามาเมพันเตวันตาเมติยังสัพปังสัพปัฏฐานิสุปฏิทิตาสลิลาทาโอหาโปทิงปุเตวะโลเกพัมมะโลเกจัมปูทิเปกาติเปสาลิลาธาตุโยเกสาธาตุโยระหันธาธาตุโยเจติยังกันธาติงจตุราสิติสหัสเสธรรมัคขันเทสพเปปาตาเจติยังอะหังวันตามิสัพปะโสวันตาน้อยครูบาอาจารย์พระมหาเถระนะครับ วันตามิพันเตสัพปังอาปะทังคามาทะเมพันเตมะยาตังปุญญังไมหังตาตัปปังทุสาธุอนุโมทามิสาธุสาธุสาธุในนามของท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปจันทร์ท่านพระครูพุทธศาสตร์สุปดิษฐ์พระภิกษุสามเณรเจ้าจุตนจุองค์ขอกราบขอบพระคุณในเมตตาหลวงพ่อท่านพระครูมนุนกิจจานุกิจและพระสงฆ์สามเณรวัดศรีโสดาพระอารามหลวงที่ได้โปรดเมตตาเดินทางมาสวดเบิกอันเป็นการสืบสารสืบหิตสานหอยได้พอกอยยังประเพณีแห่งล้านนาเป็นอริยะแบบเบ้าของเมืองจอมตองอังกฤษนครวันพุกเมื่อเจ้าก้อยมาปะกันที่นี่เวลาตีสี่นะครับวันพุกเมื่อเจ้าตีสี่เนี่ยก็ขอเรียนเชิญได้มาร่วมสวดถวายเข้ามาทุปายาตวันนี้มาคำมาเจ้านี่นะฮะเจ้าแล้วนะรับดีฝันดีเหมือนกันจูผู้ในคนเนอะท่านก็ปิกไปรับไปนอนกันเปลี่ยนอิริยาบถเราพวกมาเจ้าตีสี่จะได้เบิกได้ถวาย